ใจเต้ามีใจจองหอยลักนางอ่อนน้อยบนภายก่อนนำกัญญาหลายมวลมาก16,000ปานนางหากเป็นปาลิวานเฮินนางนงคานแว่นฟ้าเป็นใหญ่กว่านางตั้งหลายก็เมหันและนาอันหานสังโกในกาลยามนั้นเราพระอินตาเจ้าขุนสวรรค์ลำเบิงพานบ่แล้วว่านางแว่นแก้วพ้นจะได้รับปอนสีผาเสดเสียมประการเลิศนั้นเล่าย่อมเป็นแก่เจ้ากัญญาส่วนปอนอันขอปนตาลูกแก้วยังไปแล้วสันใดกันเต้าคันนิ่งใจนั้นแล้วก็กาดแกล้วไปสู่ในที่อยู่ดุสิตาแล้วใครจางกล่าวถอยซึ่งเจ้ายอดซอยหนอโพธิญาณว่าโพบารินสะดังนี้เป็นเก้าบางการแด่เจ้าผู้หาทุกบทได้บัดนี้โลกใดจมโปมีนางบนโจน้อยนาเตเวเต้าลาสันใจก็มีใจใครใดซึ่งลูกไทยแต่เมืองใดลุ่งเรืองสืบต่อกวนเจ้าน้อยหน่อโยดโยดลงไปโพนสันตาได้หันลัดหันยาเลี้ยวปันกันกุลสวรรค์กล่าวแล้วก็กาดแกล้วขึ้นสู่ในที่อยู่เวใจโยนผ่านศาสตร์นั้นเป็นเต็มพระอาจแห่งตนก็มีหันและนาเมื่อนั้นมหาสันเจ้าตนลงอาจการรับกรรมราชนาแห่งตนเดินตาเมียนแล้วก็กราดแกล้วภายพันจากสวรรค์เตต้องลงสู่ห้องเมืองคนเอาปฏิสนกำเนิดน้อยต้องแห่งนางโบผ่านเสดบนสัตว์เดส่วนเทวบุตรเมหลายหลาก60,000 ตนหากจอมกันก็ภายผ่านก้อยกาจากภาษาเวใจโยนลงสู่เมืองคนโลกใดพร้อมนาควายกันมาเอากำเนิดน้อยต้องปริญญาอามาตย์บ่เว้นขาด60,000 ตนจันแลในเมื่อมหาสัจเจ้าลงมาเกิดในต้องนางผู้ผ่านเสดบนสัตเดความบาดาลนามีมักไว้อันนางมักใครสร้างเตตานางก็มีใจบานบ่แล้วใครสร้างศาลาแก้วเป็นตาล6 หลังเกิดแต่ประตูวังตั้งสี่ก็เมแลเมื่อนั้นเต้าสัญจรต้นหงอาจก่อเฮือพระมนาจาตหมอดไว้มาตำนายบอกเหตุเฮือแจ้งเจตไขการพระมนาจารย์ผู้เฒ่าก้องกงเก่าวันตาว่าการแด่มหาราชเจ้าอันว่านางนอนเนาพ้นสันเดนลงความภาพเมต้องใหญ่ลอยมีสัตว์ตัวหนึ่งใส่วิเศษบอดใจสันประเภทสามารถนางจริงใครหือตานจัดใจตอนเต้าไทยสันใจได้ยินพระมาไขบอกกล่าวเฮือก็มีใจจื่นยาวเจยบานจริงเมราชองค์การ
ผลกล่าวสร้างศาลาเล่าเลี้ยงลายโดยปริยายดังกล่าวแล้วนั่นแลส่วนนั้นว่านางพุทธแสดงกับพาไม่ต้องใหญ่ทวน10 เดือนควายบัวละมวนแล้วก็มีใจใครแอวพุทธเลจริงไขว่าเตบอกกล่าวซึ่งต้านเต้าพวกวันเต้าหอจันตนองอาจก็ฮืออามบาตังตาปดับปดาเวียงแก้วหึงงามเลิศแล้วดังจันฟ้าแล้วนางนอลาพุทธเดกอทะลงร้อนใส่สีพานเสดเมโยธาเลิศแวดล้อมแห่แหนอ้อมเป็นปริวารไปด้วยราชญาณวิเศษเพื่อดูเหตุเวียงใจเหมือนนางไปสู่ลอดตั้งสี่เส้นจอดสุ่มกันอันเป็นตั้งพันพ่อกาลมกับบ้านเจ้าวาดกราหันแรงก็มาแฝงนางนาตนเต้าราชสันใจก่อนจะไขบอกเล่าฮืออามาตเก้าและเสนาแบ่งแก่หาหลังผ่านเสดอันจักเหินนางเกิดมาหาสันเจ้านั้นแลเมื่อนั้นนางพรสเดชโบเมสริบอนเจ้าก็พาสูตรมาหาสันเจ้าพุทธามบ่เมทุกขาอันใดเลือดยางใครบ่ออกบ่เกี่ยวต้องบอกในตนยามเมื่อนอทานสะพลผ่านแผ่วออกจากต้องแบกแก้วเทวีก็มีตนบริสุทธิ์เดวิเศษเจ้าก็ไขพระเนตรมื่นตาแล้วเหยียดมือขวาไปหน้าปากก็ว่าอัมมาการแด่แม่เจ้าข้าลูกเต่าไข่ตานโดยใจบานแต่เดลีอันว่าเขาของแม่ยังปอมีสันน้อยจะเลือจะเมื่อนั้นนางวันสันเดได้ยินว่าเดลูกเต่าบ้านหามเล่าปูนจานางก่อนจะตอบถอยซึ่งเจ้ายอดซอยตะลงยานว่าลูกจงหือตานอย่าขาดแล้วนางน้อยนาดบนสะเดก็เอาธงคำเมกาใหญ่วางตีไกลพุทธาแล้วนางก็จะทำว่าอันจำปาเดนั้นเล่ามีมากลูกจงบริจาคเดตานสร้างสมปานแผ่กว้างแต่เดินทัดแต่นั้นไปบอจาตนเจ้าฟ้าเป็นตาดังมันดานอนเนาพี่น้องเผ่าวงใหญ่ต่างพร้อมใจมาสู่ในที่อยู่ลงก่อนเพื่อจักใส่เจอปันนอพระเจ้าก็เอาเนมิตเก้าเป็นเหตุอันเจ้าเกิดที่เขตมักกะอันคนไปมาเตียวใจจริงใส่เจอไว้ว่าเวสสันดรว่าอันหันและนาในวันนอโพธิญาณมาเกิดก็มีจ้างตัวผาเสือสีขาวมาแต่กลางหาวอากาศนำโลกจ้างตัวอาจงาสว่างมาสู่ที่โรงจ้างเต้าพูดเลแล้วแม่จ้างตัวงามดีผ่องแผ้วก็ลวดกราดแกล้วหายไปเสนาน้อย
อามาจริงใส่เจอจ้างตัวอาจงาข่าวใส่ว่าจ้างปัญจัยยะนาเขนวานก็มีแหละนาอันว่าตนเต้าพญาสันใจหากลักลูกใจใจหยอดซอยก็หาแม่นมบอดน้อย64 คนมาปั๊มเลินหนอทานสะปนลูกเต้าอันว่าหนอพระเจ้าที่ไว้จำเลินใหญ่เจยบานโดยบริวาร60,000 คนแวดล้อมตนไปมาหนอพุทธาบุญใหญ่กันอายุไกว4 ขวบเขาก็มีใจบ่เจ้าใครเตตานยังเครื่องอลังการนุ่งยองเจ้าก็ปลอดไปออกจากห้องตัวตนยกยอตานแม่นมจุคนบอกขาดเดนั้นเขาก็บอกเต้าราชสันใจเต้าก็ใครกล่าวถอยว่าการเจ้ายอดซอยเตตานสู่จงเมใจบานผ่องแผ้วรับเมาของตาลลูกแก้วตามใจเมื่อเขารับตาลไปเสียงไกวไปลุนก็เต้าไหวคืนใหม่หืนหนอพระเจ้าคืนเฮอเป็นดังเก่าเดิมมอนพระเวสสันดรก็บ่รับเอาและนาเมื่อมหาสันเจ้าที่ไว้อายุได้8 ปียังนอนดีในพันษาเจ้าก็คันเน่งขวาดในใจว่าของใดไปนอกโกจักจกออกตานไปแต่ยังของไปในนั้นใส่ยังบ่หอนใดเตตานแม่นคนใดบาขานขอแล้วจักมีใจพองแผ่วเย็นดีหุตานเมโยสิงบอกคอนขิงอันใดสุดแต่หัวใจเลือดสายบ่เว้นไว้สักอันขาจักฟันเถื่อแทกเก่าจินแยกเตตานแถมประการ1 เล่า2 ตาเล่าเจ้ามีอยู่จักควักสู่ตานไปแม่นเบผู้ใดใครใดเอาเป็นข้าใจทาสีจักยินดีบ่จ้าจักจอมกว่าโดยไปและนาในเมื่อมหาสัจเจ้าบนเรื่องเกิดลำเปิงนั้นใส่อันจักใครตานไว้นาแผ่นดินนางโสดทาน200,000 40,000 โยชน์ขนาดนาก่อมบังเกิดมาไหววันฟ้าร้องลั่นนันเนืองสายฟ้าแมบเลืองบ่ขาดฝนตกหยาดเลือไหลน้ำสมุทรกายความเขือกยาวญาเยือกตีฟองไหลหลังนองเต็มฟังไหลละหลังไกลกราพญาอินตาเจ้าฟ้าโจมยืนนาสาธุการเกิดบันดาลข้าคืนตั้งแต่ปืนถึงมหาพรหมก็มีวันนั้นและนากันว่ามหาสัจเจ้าจำเริญเกินใหญ่อายุไว้16 ปีเจ้าเมปัญญาเดวิเศษจบไตรเพศนาเต้าบนนาบูเป็นปอเกิดใจต่อตนลูกว่าจะใครผูกแดนเมืองหือเจ้าบุญเลือง
นอลาได้เป็นเจ้าฟ้าห่อใจจริงจะไขโอกาสซึ่งนางนาถบนจะดีก็ไปขอนางมัทเทนอลาลูกเจ้าฟ้ามัทราชามาเป็นชายาเตรียมบาทแห่งเจ้าเวสสันตราชราชาเมกัญญาหลายหลาก16,000ปันนางหากแวดล้อมแห่แหนอ้อมเป็นปริวารแล้วก็เสอภิเษกลูกแก้วปนตาเศร้าเบยพาลาเจตุนตาลานครประเวศสันดรเต้าไทยใจหากมักไฟเตตานเฮืองเงินคำคานบริจากวันละแสนคำหากด้านปอยบ่เมินนานเต้าใดแต่เล่านางหนอเนามัดเทก็พาสูตรได้ลูกบนเมยอดซอยงามเป่งป้อยเป็นใจเจงใส่ชื่อหมายปอดเจ้าว่าเจ้าหนอเนาจารีลักนาดดีองค์อาจกันเจ้าน้อยนาดเกินใหญ่ปอย่างใดไปมาตนมารดาแม่เจ้าก็พาสูตรหนอเนาคิงภายลูกงามลายใจจ้าโจมไพรฟ้าวงสาปากันมาแวดไกลแล้วใส่จืดหนอไทยสายสีเฮือเป็นดีไปนาเจ้าหนอลากันหาจินนาว่าอันก็เมหันและนาอันว่ามหาสัจเจ้าเวสสันดรย่อมขี่จ้างปอนเผือกแก้วงามเลิศแล้วข่าวใจจากหอใจไปสู่ใดที่อยู่กวนตานโดยใจบานจอมยืนเปเตตื่นเย็นดีเดือนและ6 ตีมบอกขาดก็เมและนาตาทากะลิงการัตเทโทบนเดกาโหสิในกาลานั้นเมืองกาลิงคาลาดฟ้าฝนขาดแห้งแล้งฝนบ่ตกแทงหลายปีเจ้าผู้เลหนุ่มเทาอดอยากเข้าอาหารจนใจผ่านถอยไล่มีพับควายนั้นเนืองจมเจ้าเมืองหนุ่มเทาก็ไปเล่าขะเก้าไข่กำบอกเต้าห่อคำยนอาจตนเต้าลาดรู้ข่าวจริงจะกล่าวปันหมายว่าโดนลาด้านตั้งหลายเฮยมวนโมคาหากกึดอยู่ตั้งวันว่าจะไกลคือฝนพันย้อยหยาตกบ่ขาดลงมาเจ้าปาลาหนุ่มเท่ากันรู้ยังกำเจ้าหอจันก็ปากันมวนโมปิกบอกสู่เรือนตนก็เมฮันและนาเตนานพัญญาเต้าไทยก็นบน้อมไว้สมาตานเอาศีลเจียงคาน8 5 นานเนิ่นจ้า7 วันฝนป้อยบ่หันย้อยหยาตนเต้าราดหอจันอกเป็นควันร้อนไม่จริงบอกไรไตยิงใจว่าโดนลาดันตั้งหลายเหยมวนโมอันพร้อมนาอยู่ใหญ่ๆเรารักษาสินใสบ่ขาดฝนบ่หยาดลงมาสันใดจ้านั้นใจจักเหือฝนหาใหญ่ตกลงในเขตของแผ่นลาเหือเข้ากราเจยบานมีอาหาร
เขาน้ำเหมือนดังเก่าเดิมตีเจ้าผู้เลน้อยใหญ่ก็น้อมไว้ทูลสาว่าข้าแด่มหาลาจะเจ้าดังกำเล่าลือมาว่ายังมีพญาโยดยาวจืดด้านเต้าเวสสันดรโยเจโตตรนครแก้วกวางลูกเจ้าจ้างสันใจย่อมมีใจจกใจบ่อิ่มนายตั้งตานมีจ้างสารหาเสิดลังกาดาเลิศข่าวใสไปที่ตั้งใดบอกกราดฝนย่อมตกหยาดลงมากวนลาจาเป็นเจ้าเฮอปรามหนุ่มเท่าผู้องอาจอันจบจลาดโดยโวหารไปขอจ้างสารเพื่อแก้วกันได้แล้วมาสู่ใดที่อยู่เวียงใจเฮือฝนใส่ย้อยหยาดเฮือประจาราดเย็นใจกวนจะและนาเมื่อนั้นพญากาลิงกาลาดก็ใจพรามนาจาดไปขอทวน8 คนปออ่านได้พรามนั้นก็ลูบไล่ด้วยฝุ่นผงมุกมุนโดเลเป็นดังยาจกเมมวนหมู่ก็เข้าไปสู่กวนตานก็มีแลดนานยามนั้นมาหาจัดเจ้าตนผ่องแผ้วลงจางแก้วปัจจัยเสด็จกะไกลไปสู่ในที่อยู่กวนตานหนสถานวันออกเล่งแลพอของศาลาพรามนั้นนานอยู่หนนั้นใส่ลวดบดใดขอตานซึ่งจ้างสารพญาเจ้าก็ปากันเข้าไปสู่อย่างที่อยู่หนใต้พร้อมนาควายดาขอก็เมและนาในเมื่อมหาสัจเจ้าตนตะลงญาณโยหนสถานวันออกพอไปตุกขอกตุกไปก่อมบ่อหันคนยิ่งใจมวลหมู่เข้ามาสู่ดาขอเจ้าจึงค่ายไปสู่หอหนใดเพื่อจักเหือใดต้านไปยามนั้นพรามจังไรตั้ง8 อันยกมือแกวดดาขอเขาบริรอเนินจ้าก็รีบไวเจ้าฟ้าบรมนาถแล้วเขาก็โอกาสกรรมดีว่าสริสวดสัตเดเตียงเต้าจงมีแก่เจ้าตนบนแดดเดินยามนั้นมาหาสันเจ้าได้ยินพรามหนุ่มเท่าเจียนจาจริงสัญญาองค์การเธอจ้างตัวอ่านปัญจัยเตียวเข้าไปที่ไกลที่พรามน้อมไว้บนคออันเต้าหักอยู่บนขอจ้างประตนผ่านแผ่วกล่าวการด่าว่าปะโดนห่างกันชาตินาคโลมาปังกากันตะราชันศิลาดังนี้เป็นต้นว่าโดนลาพระมวลโมมีฝุ่นอยู่ดำโมย่อมือใส่หัวตั้งเกลาอันว่าสู่เจ้าตั้งหลายเมใจภายมักไฟเลือมักใครใดอันใดนั้นจาเมื่อนั้นพรามตั้งหลายจริงไว้พรามบาทไทยบุญนาว่างการแด่มหาราชเจ้าตนเป็นเก้า4 ปีผู้ค้าหาเครื่องขี่ยากไล่มานบน้อมไว้ขอเอาจ้างตัวเอกงานปัญจัยเพื่อนำไปสู่เขตแดนประเทศเมืองเราเพื่อบรรเทาไม่มาเกิดทุกข์ขาดหายเน
ตนบนเมเจื่องเจ้าได้ยินพรามเท่าขอตานยังจ้างสารเลิศแล้วพระตนแก้วหอใจก่อกันเองในไฟเอือไข่เฮือจินเนื้อเป็นตาลพรามคนผ่านมวลหมู่ป้อยมากล่าววงวอนขอกูกวนย้อนโดยง่ายฮือจกใจตานไปเต้าจริงเคยองค์การเป็นบทบาทกาถาวาตาตาหน้าเวงกัมปาเนยังยาจันติปรามนาปะเบนลังกนจันลังทันตังโอปางกุยหาการโจรตะมังดังนี้เป็นต้นว่าโดนลาพระเผยมวลหมู่เข้ามาสู่ขอตานจ้างใจก็ตามใจมักไฟเราบ่ตนีไว้โดยมัจเฉรธรรมเราจักวางตำตานเราแก่นสู่เจ้าเอาไปหนอหอใจกล่าวแล้วก็ลงจากจ้างแก้วนาเขียนเตียวพัดเวียนสามรอบด้วยใจเจิญจอบเย็นเดอันว่าเครื่องประดับจ้างเมฆขอบควายหากเมฆข้าใหญ่เหลือลายเต้าบ่ไม้เว้นนานใดแล้วเต้าจอมไตยอดซอยก่ออำนาเอาน้ำตนน้อยกันตีน้ำเต็มเดสะอาดแล้วโอกาสกำงามว่าโดนลาพรามเผยมวลหมู่ตานจงเก่ามาสู่ที่เราอันว่ากำผาดนาสู่นั้นเล่ากูจักเฮตานสู่เจ้าบัดนี้และนาว่าอันแล้วก็เอาง่วงจ้างแก้วนาเขียนนาน้อมยอเกณฑ์เหนือมือพรามแล้วหลังน้ำงามทักโคขี่โคดากาตกตอดในน้ำตกหลอดมือพรามแล้วก็เฮือจ้างแก้วตานไปก็มีวันนั้นแหละนาอันว่าเครื่องประดับจ้างตั้งมวลนับกากวนบอดใดตนเต้าไทยก่อนสลัดตานโดยใจบานยืนจ้อยก็กล่าวถอยบาทกาถาว่าอิตังตานังว่าตานอันนี้ยิ่งกว่าผาเสดแต่และก็เมวันนั้นแหละนาตามัดหังปังกาเซนโตสันธาอาหาสันธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนเป็นอันการเฮือตานผาเสดยามเมื่อเราเกิดมาวัดเตเราก็ยินเดบ่อนย่อใครสร้างก่อเตตานอันว่าคำคานมาเมงแก้วแหวนสิ่งไปนอกเราจักออกตานไปยังแต่ของภายในปอดใส่จิ้นเนื้อควายหูตาหากมีคนมาจี้บอกจักโจกออกเป็นตานันว่าจ้างไปสารตัวเลิศย่อมมาเกิดกรรมสมปานเราได้ตานไปแล้วโดยใจผ่องแผ้วยินดีเจ้า4 ปีตัวดาวป้อยโคดหาวโกดทาจักปากันมาเห็นข้าแม่นว่าเราดาพรากนาเป็นเพก็ยังบ่ดีเว้นจากลาละพรากต่างตานและนาอันว่านายนักการผู้เฒ่าเทวดาเจ้าหากโดนใจฮือจะไขบอกกล่าวยังด้านเต้าด้านดาวหนตาง
ไปสู่ดงกว้างป่าไม้ก่อนย่อมือไว้กล่าวคาถาว่าเอวันตังสีวิกาโยอาหาเนกมาจาสมากาตาดังนี้เป็นต้นว่าดุลามหาลาชเจ้าตนเป็นเก้าปุเลเจ้าสี่ปีในนอกเล่าจีบอกกันมาว่ายังมีปัญญาเมื่อก่อนเจ้าเมืองจุบอนปุเลกล่าวว่าเต้าบอดีขับไล่ย่อมเรียบฝั่งน้ำใหญ่ชื่อโกนาติมาลาไปสู่ดอยผาปากกวางมีชื่ออ้างว่าวงโกฏเกเลขอตนบนเมด้านเต้าเรียบตามนาน้ำใหญ่โดยไปและนาเมื่อนั้นมหาสัจเจ้าเวสสันตลลาชก็โอกาสจะขานว่าโดนลานายการผู้ใหญ่เราจักไต่ตามต่างดันดงขวางป่าเจ้าตามดังตันเล่าไขมานั้นและนามหาสัจเจ้าเวสสันตลลาชก็โอกาสเป็นกาตาวาโสหังเตนังกาเมนสาเมนเยนังกันสติโดลาตานามาตพัญญาดาวลาดพิษประเวณีตานขับหนีกระพาคืนหนีจากเวียงใจเราบ่ดาพอยกระเกียดประกอบเป็นโดยเหตุเราตานยังจ้างไปสารผาเสดปีที่เราเกิดยินเดเราจะเถิดตานเบสุดซอยอันอย่างละ700เป็นตราเจ้าปาลามวนโบจงเฮอเราอยู่เตตานยังของเจียงคานพวกเจ้าหรือว่าลอดวันเฮอเราจักปอยจะแลดนามมหาสัจเจ้าเต่านั้นแล้วว่าอามาตแก้วนายนักการก็ทูลสารโอกาสลาเต้าลาดขึ้นสู่ในที่อยู่แห่งตนก็เบหันแลเมื่อนั้นมหาสันเจ้าเวสสันตลลาชก็ฮืออามาตต่างตาลีบดังดาจุสิ่งอันจักเป็นมหาตานอันยายิ่งอันละลอยอย่าหือกาดกร้อยอันใดคือจ้างจอยมาอาตังรถลาสีเวกายขายิ่งใจน้อยใหญ่อันละ700ไกวจุอันจินประมาณปิงจีพร้อมจุตินำมาได้เจอกันว่ามหาสัจเจ้ากล่าวเต้านั้นแล้วก็เข้าไปหานางแก้วมัทเทก็จะกำเดบอกเล่าว่าโดนลานางนอนเนาเฮยเจ้าเปอันว่าเขาของที่เราเมอันใดเดมบ่เลือกตั้งเขาเปลือกเขาสารเงินคำคานแสนสิ่งจ้างมาเมงงัวควายเข้าของหลายเหลือแลอันใดแต่พ่อแม่มานางจุงดาฟังไว้เอาไว้ใจกับตนไปนานแต่เตอเมื่อนั้นนางราชมัตถีผู้ฉลาดก็โอกาสจิญญาวาคาแดมหาลาชเจ้าอันว่าเขาของน้องเนาพ่อเมจะเก่าฟังตีน้อย
เนนาเล่าบ่เฮือใดเปล่าสูญเสียนั้นจะมหาสัจเจ้าจักบอกนางนอเนาชายาก็กล่าวกาถาว่าศิลาวันเตโสตัดเชสิดังนี้ว่าดุลานางมัตสีเข้าของนางเมมากน้อยแป่งใจจื่นจ้อยเจยบานยกยอตานกลมเก่าตานแก่เจ้าผู้เมสินดังอาจินบอกขาดตานั้นบอกราดหายสูญจักเป็นกุลผาเสดป่าเกิดสวดเสดนางราชมัดเดฟังแล้วมีใจผ่องแผ้วเจยบานก็สาธุการก้มเกาไว้เต้าเจ้าสามีกาเก่ากำว่าสาธุเดเดแลว่าอันหันแลเมื่อนั้นพัญญาเวสันตลาลาจักโอกาจะสอนยังสารีบางอ่อนยอดซอยจริงกล่าวถอยเป็นกาถาวาปุณเตโสมัตถิตาเยสิสันสุญญาจะดังนี้โดว่าโดลามัตถิญาน้อยนาดนางยงเอ็นโดโลกราชสองขาคือเจ้าจาลีและกันหานนอเนากับดังพ่อแม่เจ้าใส่ใจอันหนึ่งแม่นมีใจใดรักใครมักใจไฟเป็นผัวนางจุงปัดปัวโอมปัญหากอย่าละพรากนี่ไกลอย่ามองใจสักเดือและนางเฮยเมื่อนั้นนางราชมัตเทน้อยนาดได้เย็นเต้าลาดผัวขวัญมาไข่ปันกล่าวโนางก่อคนิ่งอยู่น้อยใจว่าเต้าห่อใจยดยาวบ่เคยกล่าวคำบอดเดนางราชมัตเทยอดซอยเกินข้าคอยสังกาจิงโดนสาถามข่าวว่าขานแต่ต้านเต้าห่อใจมีสิ่งใดนั้นเราว่าเต้าป้อยเล่าสิ่งดังนี้นันจาตินั้นพัญญาเวสันตลาลาดก็ตอบนางแก้วอ่านบาเทว่าโดลาสายสารีเฮยน้องลาไตลุ่มฟ้าบ่มีน้อยเจ้าสี่ปีในและนอกกับไหลฮือพี่ออกเวียงใจพรากเมืองไปอยู่ป่าวันพุ่งนี้พี่จักกวานดงดานก็จักเฮือมหาตานอันยิ่งตานเข้าของและสิ่งและ700บ่เฮือกาดกร้อยอันใดดูลานางใส่ใจน้องแก้ววันพวกนี้แล้วพี่ตนเดียวจักเดินดงเขียวดันป่าเนื้อลายล่าไปมาเจวิตอันตาลำบากย้อนใดพรากบุลีบ่ได้หันเตวีและลูกเต่ากับดังสองพ่อว่าเจ้าพ่อแม่เยาว่าจักตายแต่ตีในดงและนางมัดเทจริงกล่าวซึ่งตานเต้าผัวตนว่าข้าแด่พระทัสสะประธานสะพลเจ้าปีกรรมอันนี้หากบ่จำเลินใจหากเจ็บน้อยแก่ข้าเหตุพระเจ้าฟ้าละลูกเมียตนคราวเขาไพรโสนป่าใหญ่มันบ่จอยพระเวณีแม่นเต้าจากนี้ไปนาไปอยู่ป่าแดนใดน้องจังขอไปอยู่ไกล
จอมพระบาทไทยสามิกาแม่นโยนดงหนาลำบากใดตกยากเหลือหลายเลือดอยเฮิงตายมวยม้างจอมเจ้าจ้างผัวขวัญดีกว่าอยู่หอจันสุขมากกำนินตาหากทองถมปาหัวใจคมตำก้อยการขาน้อยมัดทีวิบากเมแต่ก่อนมาไล่ตอนตัวตันจักลากพันเฮอคาได้พรากนาเจ้าฟ้าสามิกาจักเฮอทาสาขาใจสมไฟไว้กองใหญ่คาจักเปล่าตกใส่กองไฟเฮือตายไปมวยบางเฮือคนเล่าอ้างเมินนานนั้นว่าจ้างไปเปลือกแก้วลอดสอดดาสอดลาแอวดงลีแม่จ้างตัวดีในเถื่อนย่อมเป็นเปื้อนสันใดก็อุ้มประมาดังคาปาลูกลาสองสาลีเข้าดงลีป่าไม้จอมดาวไทยพวกหวานไปสู่ดงตอนป่าเจ้าปั๊มเลินดาวเจ้าตนบนและนากันนางราชมัดดีกล่าวแล้วนางนอแก้วเจงผ่านนาดาป่าหิมมาปานโดยประการดังใดหันมาจริงกล่าวคาถาว่าเอเมกุมาเลปัสสันโตมันโยเกดังนี้เป็นตนว่าขานแด่มหาราชเจ้าข้าน้องเนามัดเทจักป่าสองสาลีลูกไทยเตียวเข้าป่าไม้ตัวไปอยู่ดงไพรจอมพระบาทในอาวาสหิมมาวันเต้าจักหันลูกน้อยจากกล่าวถอยเสียงซอยปากันไปสอดลาเก็บดอกไม้ป่าทัดทะลงเต้าจักหันสององค์ฟ้อนเล่นวิทย์วิ่งเต้นไกลสาลาเต้าได้หันพุทธานอนเนาเตียงหายโศกเศร้ามองใจโยนดงไพรป่ากว้างจักได้หันจ้างเผือกแก้วล่าสอดแอวดงลี16 ปีขวบเขาจิงแก่เท่าด้วยแรงเตี้ยวไปมาในป่าไม้ร้องแสนใจข้าเขียนดังนกเขียนลำร้องสนั่นกองดงเลจักหันกินนาเรนารอนมวนหมูลาเล่นโยตาน้ำอันมีชื่อพรำว่าปัญจบาลีจักได้หันนาเตไหลแม่ไหลมาแต่จอมดอยไกลจ้อยวอยกดโกงไปตามลงดงนาจักหันสกุณาร้องกองนกเขาทองแล้วลานกปัตตาท้องไก่ป่าเสือโครงลาดงลีลาจะสีเป็นหมูกระติงอยู่ตามดงนกราชหงแอนฟ้อนอยู่ตามบ่อนดงตันพระองค์จักหันต้นไม้บ่มีบ่ไรตุกอกพองออกดอกเป็นจีมีลายสีพร่ำพร้อมดังจากย้อมแป่งยาดงงามเหล่าเลิศแล้วดอกบัวแก้วบานเมินดอกตาเหินสะพูตั้งตนอยู่หิมมาปานดอกดงดานลายแหล่เมพับแผ่ดงตันจาว่าตั้งวันบอกไว้ตนดาวไทยเจืองเจ้าเตี้ยงหายโศกเศร้าลืมเมืองลืมสองบนเรื่องพ่อแม่อันอยู่แก่เวียงใจสุขบานใจข้ามเจ้า
ดังขามัดเยเหล่าไขมาและนาเนติตังขีญาสังวันนัตนาวิเศษจาห้องเหตุหิมมาปานอันประดับไปด้วยพระคาถาวาดอย134พระคาถาก็บังคมสมเด็จเสด็จสาธุพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาตอนนี้ทำกันที่สองชื่อว่าหิมพานต์หรือหิมปานเป็นภาษาเมืองเหนือเฮามีถึงหมด134พระคาถากล่าวโดยสรุปต่อจากกันทัศปรที่พระนางพุทธดีได้ปอน10ประการจากท้าวมัคควานมาถึงกันที่สองหิมปานได้กล่าวว่านางพุทธดีนั้นได้แต่งงานหรืออภิเษกสมรสในพระพรรษา16 ปีเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสันใจศรีวิรัตนกรเป็นเจ้าเมืองชื่อเมืองสี่พีญาติโยมจำไว้ตรงนี้นะฮะสี่พีเป็นเมืองเกิดของพระเวสสันดรพระราชบิดาชื่อว่าพระเจ้าสันใจพระราชมารดาชื่อว่าพระนางพุทธดีนะแล้วพระองค์นะก็ได้นะอยู่ในเมืองสี่พีพระนางพุทธดีนี้นะได้ทูลขอนะพระเจ้าสันใจไปแอวในเมืองสี่พีนะแล้วก็ได้เสด็จสัญจรไปถึงนะเป็นห้องว่าซอยหรือตรอกนะตีปอกก้านะได้ก้าขายกันอู้กันง่ายๆว่านะเป็นตีก้าขายหรือกาดมั่วบันเฮาพระนางพุทธดีนะก็ได้ปวดพระคันหรือปวดท้องเพราะว่าท้องมาได้10 เดือนนะหลังจากนั้นพระนางก็ได้ประสูติการพระโอรสนะเพราะนั้นนะคำว่าเวสสันดรคือหนตางหรือซอยหรือกาดที่ปอก้ามากาขายกันนั้นในช่วงแรงนะญาติโยมก็ไปแอวกาดของพระเวสสันดรนะตอน5:30นะกาดพระเวสสันดรจะเปิด5:30นะถ้าไผ่เปิดก่อน5:30กับบัจจัยกาดพระเวสสันดรนะเพราะนั้นคำว่าพระเวสสันดรนี่เปิดกาด5:30นะ5:00 แรงจริงเราเปิดไม่เจ้าเนาะการสันสายหลวงเขานี่เปิดไม่เจ้า5:00เจ้านะนั้นคำว่าเวสสันดรจึงเป็นชื่อหรือความหมายว่าเป็นหนทางแห่งปอกก้าที่ไปก้าขายในวันที่พระเวสสันดรหรือพระโพธิสัตว์เฮาเนี่ยได้ประสูติการก็มีพญาช้างชื่อว่าช้างชัดทันช้างชัดทันนี่เป็นช้างเผือกนะเนี่ยวันนี้ช้างเผือกก็มานอนมูบโม้นะอยู่นะที่หน้าธรรมาสน์ในวิหารหลวงวัดสันทรายหลวงเฮานะช้างเผือกนะตัวขาวปอนนะเปิ้นเลยชื่อว่าปัจจัยนาเคนนะเป็นอู้กันง่ายๆเป็นเปื้อนนะเป็นเซียวพระเวสสันดรนะแล้วพระเวสสันดรนั้นเกิดมานะเมื่ออายุได้5 ปีพระองค์ก็ทรงเอาปิ่นคำนะปิ่นคำหรือเครื่องประดับนะทองคำแก้วแหวนแก่นางสนมนะที่เลี้ยงดูพระองค์นะถึง9 เตื้อโดยความปรารถนาของการตานปิ่นคำนะของพระเวสสันดรนั้น9 เตื้อนั้นเป็นปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้านะเป็นบอกว่านะพระองค์ทรงพระราชทานปิ่นคำที่อยู่บนพระเกศาแก่นางกำนัน
รือนางสนมท่านตอนแรงญาติโยม2 ทุ่มมาพอนางกำนันของพระเวสสันดรเนอะเจริญปอนนะปรวมาจารย์ผู้อาวุโสคือพระนานสะอาดทองขันจะมาอาราธนาธรรมตั้งแต่กันนะที่จะถึงนี้คือตานักกันเป็นต้นไปพระนาน80 ปลายละเมตตาวัดสันทรายหลวงมา14 ปีนะไม่ได้มาปีเดียวนะเพราะว่ามีงานตัดกันอันนี้ปนานมีงานนักช่วงนี้เพราะว่ามีงานปล่อยล้อตุเจ้าหลายตีแต่ก็หันนั้นตามมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนนะก็เลยมานะอันนั้นก็คือปนานพักสักกรรมหนึ่งตอนที่เราจะขึ้นกันที่3พระเวสสันดรนี้นะพออายุได้9 ปีก็ทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าไผ่มาขอดวงตาหัวใจเลือดเนื้อพระองค์ก็จะพระราชทานให้อายุ9 ขวบญาติโยมนะญาติโยมตั้งบ้านฟังเนอะนะอายุ9 ขวบเปิ้นก็บริจาคเลือดเนื้อดวงใจนะไผ่มาขออย่างจะให้หมดเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเมื่ออายุได้16 ปีพระองค์ก็จบศิลปวิทยา18 ศาสตร์หรือ18 แขนงแล้วก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งเมือง4 พีแล้วก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัตสีแล้วก็มีพระโอรสและพระราชธิดาโดยมีชื่อว่าเจ้าชายชาลีกุมารเป็นลูกบ่าวและเจ้าหญิงกันหากุมารีเป็นลูกสาวชาลีกันหาหมายถึงห่วงทองอันบริสุทธิ์ชื่อพี่ชื่อน้องปะเนี่ยแปลว่าห่วงทองบริสุทธิ์ลูกก็คือห่วงก้องนะพ่อแม่ก้องใจอันนั้นเวลาเฮาตายเนี่ยเปิ้นถึงมีการมัดตราสังหนึ่งในนั้นคือลูกเมียนะอันนั้นชาลีกันหานี่หมายถึงห่วงทองบริสุทธิ์ต่อมาในธรรมหิมพานต์เนี่ยเปิ้นก็เล่าไปเหมือนท่านนิทิตจารุวรรณโนเป็นเต็ดไปตะกี้เนี่ยบอกว่าเมืองหนึ่งที่มันแล้นแค้นนะทุกพิกกับภัยเข้ายากหมากแปงชื่อว่าเมืองกลิงครัตนะเป็นกรียุคนะบ้านเมืองเดือดร้อนนะก็เลยมาขอจ้างนะมาขอจ้างจากพระเวสสันดรนะจากปัจจัยนาเคนเนี่ยพระเวสสันดรนะก็เลยพระราชทานจ้างเผือกแก้วนะจ้างเผือกแก้วเนี่ยนอนกังงังอยู่หน้าพระเจ้าเนี่ยนะก็คือเจ้าเมืองกริงครัตนะคนเมือง4 พีก็เลยบ่พอใจว่าพระเวสสันดรนี้นะเอาของสำคัญจ้างกู่บ้านกู่เมืองซึ่งทำให้4 พีเจริญการกุ้งรุ่งเรืองเนี่ยนะต้องมาเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นนะก็เลยไล่พระเวสสันดรออกจากเมืองทีนี้พระเวสสันดรเนี่ยออกจากเมืองหรือทำมาอย่างก่อนออกจากเมืองตาณกันที่3ซึ่งเป็นจัตตาปีเกิดคนเกิดปีขานหรือปีเสือกันที่เขาจะถึงเนี้ยนะก็จะลำดับมาอันนั้นสรุปแล้วในหิมพานต์กันประจำปีฉลู134พระคาถาได้เทศนาโดยท่านพระนิทิตจารุวรรณโนเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายหลวงวัดปาลานได้จบลงเป็นที่บรมวลเรียบร้อยแล้วลำดับจากนี้ไปเราจะได้ประเคนถวายกันเทศจตุปัจจัยทายทานซึ่งมีท่านเจ้าภาพคือคุณป้าละเอียดระหง1 ท่านเป็นเจ้าภาพในกันหิมพานต์กันที่2ก็เจริญพรโยมป้าละเอียดละหงป้าเอียดเป็นหัวหน้างัวฉลูแปลว่าหัวหน้างัว
นะเอางัวเนี่ยดุบุบุญวะนะไปดังหน้าติ๊กเตี้ยงวยนะได้ประเคนสาธุเจริญปอนปดปนานสะอาดมาดังเพะมาดังอาตมาเพะปูจานสันซ้ายหลวงลงเวทีมวยตีบัดแตะได้กับแยบมันมีมัดตรงอันนี้มวยมาละมวยแตะมาละเดี๋ยวกี้มันตัวสำรองมาไล่ก็นั่งด้วยกันให้กันนั่งด้วยประนานให้ตอนนี้เรากำลังถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุFM 104.50 ทางภาพและเสียงออกทาง Facebook ออกทาง YouTube ของทาง 104.50 เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ทั่วโลกก็จะหันพี่น้องสันซ้ายเฮากำลังกินกำลังตานกันก็จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันต่อไปนี้เชิญทุกท่านได้ฮับปอนกันหิมมปานเป็นลำดับต่อไปยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาเจโตปนิธานะกรรมกัมหาธนาของเจ้ามุราศรัทธาไม่มีคุณแม่ละเอียดละหงพร้อมเป็นเก้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาท่านทั้งหลายมีด้วยประการชันใดสมิจฉตุขอจงพลันอุดมสมดังความปรารถนาทุกประการนั้นจงจักมีเที่ยงแต่ดิลีสพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุท่านนิติพรมน้ำมนต์คุณป้าละเอียดก่อนพุทโธมังคระสัมพุทโธสัมพุทโธติปาตุตตโมพุทธมังคระมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุญจเรธัมโมมังคระสัมพุทโธคัมภีโลทุตโสอนุงธรรมะมังคระมาคัมมาสัพพะพยาปมุญจเรสังโฆมังคระสัมพุทโธทักขินโยอนุตตโรสังฆะมังคระมาคัมมะสัพพะโรคาปมุญจเรย้ายสังฆทานกันย้ายกันเทศกันเจ้ามันจะได้ลงได้ในคณะที่เฮารอนี้ต่อมาก็จะไปตังพี่น้องที่อยู่ตัง FM 104.50 นะก็ญาติโยมกำลังอยู่ในประเพณีตั้งธรรมหลวงนะมหาชาติชาดกนะหรือว่าเวสสันดรชาดกนะซึ่งนะได้จัดนะในรอบ6 ปีโดยหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสันทรายหลวงได้จัดกิจกรรมนี้เมื่อ6 ปีที่แล้วโดยเราได้กำหนดว่า6 ปีจะจัดเตือนหนึ่งซึ่งได้มอบหมายให้วัดสันทรายหลวงเป็นผู้ดำเนินการจัดในนามหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสันทรายหลวงเราแล้วก็วันนี้มาถึงวาระ6 ปีก็ได้ตั้งธรรมหลวงขึ้นมาก็เป็นประเพณีธรรมหลวงเวสสันดรบัดนี้มัคคณายกปนานสะอาดทองขันได้เดินทางมาถึงแล้วอาตมาก็จะได้มอบภาระธุระให้ปนานได้ดำเนินการและอุจาเรื่องราวของเวสสันดรไปพร้อมกันกับพี่น้องที่ฟัง FM 104.50 เจ้าภาพกันเทศในตานักกันเจริญปอนแม่ครูพวงเพชรโตท่านรองมุกดาอินสมรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสายหลวงเฮาแล้วก็แม่แดงเข้ามาแม่แดงเข้ามาแม่แดง
นะหรือว่าใครเกิดปีขานคุณลุงอนันต์คุณลุงอนันต์เข้ามาปีขานลุงนันต์เป็นตัวแทนต่อมาปีเสืออาตมาก็เกิดปีเสือครูบาเจ้าศรีวิจัยก็เกิดปีเสือวันนี้ครบ52 ปีพอดีเพราะนั้นก็เจริญปอนปีเสือเข้ามาลุงสุพลเข้ามาตอนนี้เจริญปอนประนานสะอาดได้พบปะพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านตัวเจริญปอนเราก็ถวายความเคารพในเมตตาธรรมของธรรมครูสังฆบริหารธรรมนูญที่เคารพนบนอบปูจายิ่งเป็นบุญของปนานที่ได้มาอาราธนาธรรมวันนี้นะครับซึ่งก็ประเพณีตั้งธรรมหลวงประจำปี2569มหาจาตุปาโลยพี่น้องสันทรายหลวงจะถูกรางวัลที่1กันเนอะติดต่อกันไปหลายงวดอยู่นะครับวันนี้นะครับก่อนที่จะฟังพระธรรมเทศนามหาจาตุกันที่3ตานะขันนะครับจะนำเอาข้าวมาฟังให้ก่อนนะครับกับข้าวอานิสงส์ธรรมมหาจาตุเวสสันตละกู้จตาปีเกิดโสตุจนาฟังลาพี่น้องม่อนจักเล่าทองฮือหายสังกายังยอดบทจันทำปันกถาเวสสันตลามหาจาตุเจ้าตานะปารมีใส่ดีบ่เศร้าเพื่อหวังจากเอาโพธิสละเข้าของบะหมองมนจิดำริตั้งมั่นในตาลแก้วแหวนสิ่งทรัพย์กับตังอาหารดวงไทยเบิกบานหาได้เสแสร้งปาละมีกุญยูหนุนเตื่อมแท่งฮือตาลเมียแปลงลูกลักทำกู้จตาอานิสงส์นักประจักษ์จูผู้ศรัทธาสร้างกรรมวละพระศาสนาจักผาธนาสิ่งใดก็ได้ตัสปอนดีลองรับปีใจตัวหนูเปิ่งในภาวะ10 ข้อกำปอนภูทรอินตะลาจะมอบฮือพุทธดีหากตาลเลี้ยวนานวิมานเหลืองสียอดปราสาทมีแก้ว7 สิ่งทวนวันณะผิวขาวเปิงเปล่าอ่อนอ้วนในตาแจ่มนวลเป่งวะการหิมปานเวสสันตละปะจางเพื่อแก้วตัวงามตาลทำผูกนี้สิ่งดีติดตามตกจะตายามเปิ่งงัวปีเป้าสมบัติเพชรแสงเมียแปลงลูกเต้าไฟแฝงเตรียมเงากู้เชื้อตาหน้าขันโพทันหน่อเนื้อตาล7 สิ่งเอื้อยินดีกวนกับมุลละศรัทธาดีหลีคนเกิดปีญีเปิ้งเสือว่าอันเคหสถานเบิกบานตั้งมั่นมีบริวาร700วันณประเวทวิเศษจื่นจ้อย4 พระยอดซอยบุญเหลืองจากประเทศต้องละจองคำเหลืองไปอยู่แดนเมืองโดยดงป่าเศร้าตัวเปิ่งยิงใจกระต่ายปีเมาฮึดตกแต่งเอาสร้างไว้มเหสิขาเทวาเทพไทยอยู่รักษาใกล้ตัวไปฝูงคนมากนักจากมาเอาใจแม้นอยู่แดนใดศัตรูกาบไว้จุจักกันหรือทุจกกันหลวงดวงปีสีได้เปิ้งนาคเลืองไหลเป็นเก้าจะเกิดกุศลลาภผลมั่งเต้าเงินทองของเข้าหลังมาดังพรามปุเท่ามั่นอมิตตาเป็นภริยาสุขใจบ่น้อยมีความสำราญลูกหลานเชื่อถ้อยเมียฮักก็กอยหนุนกำ
จุละปนไพศาลเลิศล้ำเต็มไปว่าอันขัวยาผู้พามจูจกปะปบฝูงมาเท่าบาปลาตกใจร้องไห้จะตาเปิ้งงูยามจูปีไส้ฮือน้อมดวงใจอุทิศพระเตจาปุญญาเป่งฤทธินิมิตส่วนกว้างอุทยานจตุรทิศวิจิตรสถานสะดอกบัวบานลายปันกาบกันอยู่สุขเสถียรเย้าเรือนหอบ้านแสนสิ่งอุรานบ่ไรมหาโปนป่าผลลูกไม้หาเก็บกินได้มากมีต้นเป้งญาณะจุตาลสีถูกพามกาลีลอกถามต่างหันจุมคนมากมายตั้งหลายดังอันยามเกิดตัวตันเปิ้งมาอุจานี่ก็เปิ้งมาเนอะจะตาลาสีตกปีสงาฮือแปงเครื่องท่าปูจาเป๊กแสงระยับประดับเคหาทรัพย์สินไล่นาจ้างมาไฟอ้างกุมารบันกุมารเดี๋ยวไปกันข้ามไปสมเจตนาศรัทธาที่สร้างบ่บกเบาบางนั้นเรากุมารบันกุมารลูกเต้าอันอยู่ด้านดาวโดงลีเวสสันตละป้อปะละสีฮือตานจารีกันหาน้องน้อยปุงปุกลาจะตาแม่นถ้อยโหลาตั้งลอยปีเม็ดเปิ้งแปะตัวงามโบ่งนามบอกเคล็ดตั้งเกตน้อมเก้าเอาตานเอาจักเป็นเจ้าจ้างภาพกว้างกว่าเขายศสักเบาๆจื้อเสียงเข้มกล้าปบพระเมตไตรในพัตตกับหน้าเวียงนิปานาบ่แก้วกันมาทีสมดีเลิศแล้วนางยอดมิ่งแก้วจาญาเสาะหาพี่น้องตั้งสองบุตรตาตัวห้องศาลาพฤกษาภัยกว้างเปิ้งวอกปีสันจวนกันกึดสร้างขัวตาลตำวางสาตุสมปรารถนาตีคาอายุลุรอดขวบเข้า100 สาวผิวเนื้อพันนะไวยนะหนุ่มสาวอ่อนเอื้อทุกข่าวบ่มีเที่ยวแห้งสัปปะเข้าของไหลนองเตื่อมแท่งมีเงินกล้าแปลงจ่ายใจสักกบันเตวันลาดไทยแปลงเป็นพามไทยได้ลงมาเพื่อขอแล้วนี้มาทีเตรียมตาพระก็คุณนาโป่งปั่นปล่อยฮือนักแน่นดวงไทยมากมายหลายตื้อหยาดน้ำถึงมืออินตาวดวงจะตาคนจับหนปีเล่าเปิ้งไก่และเจ้านายเฮยสร้างตาลแก่พระบละเปิกเสยเตวดาเจยปกปักหลังหน้าเข้าของหายสูนปลายลุนปุ่นล่าป้อยจากปิกมาคืนนั้นเนี่ยเข้าของหายก็จะปิกมาเหมือนกับปัจญาอินแปลงกายมาขอแม่มาทีเวสสันดรตาลเรียกขืนฮือนะครับนี่ปนว่าตาลเรียกขืนเนี่ยเบนก็ได้ตำนานมามหาราชสองหลานนาฏจันทร์กลับคืนเขตขั้นนครสนใจเต้าไทยรีบได้ถ่ายถอนหลานขิ้นภูทรรับขวัญสู่ห้องปีเสร็จเปิ้งมาจะตาตัวต้องดาเครื่องขัวกองตาน้อมกุศลนำปายศศักพร้อมบริวารอ้อมจู่จมจักเป็นเจ้าจ้างเหนือนางสนมดนตรีผาลมม่วนเพราะหิ่งห้อยสักกชัตติยาม6 ลาจาซ้อยปากันไปดอยป่าไม้ปะกันในดอยป่าไม้จะตาลาหูเปิ้งหมู่ปีไก่แปลงใจนิ่มไว้วันตาเกิดเตจะพละบุญนาอลิบมาคมเหงเอาได้หมู่คนสักเสริญจำเริญหายไข้พ้นจากโรคภัยสิ่งร้ายกันนกรทำตอนผูกตายสุด
ยอดขอดได้รวมเอากูปีเกิดนี้บ่มีมองเงาตึงเปิ้นตึงเฮาจุยการร่วมสร้างพระเวสสันดรลาจอนปากกว้างสิกออกจากดวงนักวางนักพจน์กลับสู่4 ปีบุรีงามงดย้อมยดภาพโดยอาณากุศลเลิศล้ำบุญกรรมหักษาจักเป็นพญาเสนาพ่อเฝ้าปริโภคาจ้างม้าของเข้าลดล้อกันเหล่าพั่มพร้อมมุยาติกาไหลมาลิงน้อมสมคมต้อมขุนนาฝูงหมูสัตว์นกมี6ปักษาปักขิติยาสีเนรับตอนโปนข้อกาถาวาจาข้อค้อนปูจาบวรพุทธะอ่านไปอ่านมาข้ามไปให้หลายผู้วันนั้นก็อ่านแถมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาฟังกันที่3อยู่ก่อนนะครับเนอะเพราะว่าท่านพระคุณเจ้าก็นั่งรออยู่บนธรรมาสน์วันนั้นก็เมาลมเมาโวครับวันนั้นก็บุญจะอ่านให้แถมกำครบถึง13กันนะครับตอนนี้เราจะฟังกันทวน3นะครับเป็นกันตาณขันตาลใหญ่ตาลหลวงเนอะศรัทธาทั้งหลายจะได้สดับรับฟังต่อไปเมตตาบารมีของท่านอาการต้น3นี้นะครับครับพระบดีการณัฐพลกันตะจาโลนะครับวัดบ้านต่อเป็นตู้เจ้าหลวงบ้านต่อในศรัทธาตะกี้ก็ไกลวัดบ้านต่อมาบัดนี้นั่งบนธรรมาสน์แก้วจะได้เมตตาเทศนาต่อไปนะครับศรัทธาที่อยู่ทางบ้านก็ตั้งอกตั้งใจเนอไว้มาตั้งวัดสันทรายหลวงเป็นเนอตานาการเลยการลอยเลืองบ่เศร้าปางเมื่อเวสสันตะละเจ้าตอดเตตานเป็นสปาอเนกประการบ่อน้อยและสิ่งละ700แต่งโอยตานจอมกษัตริย์ปะปุบาลเสด็จไต่เต้า4 เต้าเจ้าจาก4 ปีนับกระถามี200 ปลายเก่าขอดุกเสียงพระเจ้าเตสนาธรรมแต่อนุกรรมปิมังปัจจังอาราธนังกะโลมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะติมปิโคเตเวปุณตัสสะเมกันตังกัสสะสนังอังคตังกินโนโคกัลโลติยาหังคันตัวชานิสมิติปันติชันนายโยเกนะขันตัวสิลิสัญญานังคัมพันทวะเรทิตาเตสังสันลาปังสุตวะกุ
สะโกโลนังปาริเทวังปาริเทวิติลำดำธรรมานเตสันนามาลอดในเมื่อสองย้อนกันสันตาพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องจากกันส่วนอันว่าเบื้องปันนางหอจันน้อยนานเกินนางราชพุนสันดีกันได้ยินบาตีข่าวสารก็มีอาการร้อนไม่คันเน่งใจวังกูลูกไทยเราลาจักมีดังเขาจะว่าอันเหตุดังอันเล่าควันไปพอแล้วนางน้อยหนอบุญภายรีบขี่ชีวิกายานแก้ววานกังดีแล้วไปสู่ถึงที่อยู่ประตูคำก็ได้ยินคำท่านเล่าแห่งสองนอนเนาเวสสันดรและสาลีบังอ่อนนอนละงามเงื่อนฟ้ามันดีควรคุณนามีหมอดน้อยนางก็ให้สะสอยเจ็ดน้ำตาปาลิเวตนามากนางก็มีแลธรรมานหังปังกาเสนตัวสัทธาอังหาสัทธาอันว่าสัมปัญโยยอดซอยหันบาทอยบาลีบทหลังมีไปแจ้งพระจริงแสงเตสันนามว่าเตสังรารัมปิตังสุตวาดังนี้เป็นต้นเพียงข่าวเวนโดลาภิกขุตั้งหลายอันเป็นสายอันเลียชาติอันว่านางน้อยนาถพุนสันดีกันได้ยินวาตีบอกเล่าเรื่องแห่งสองเจ้าบุตตาเกินเจ้าบุญนาเวสสันตาราลาดกับตังนางน้อยนาถมันทีแม่เทวีก็โศกไม่รวดร้องไห้ไปมาปานริเวตนารำถอยว่าไสโยเวสังเมฆานิตังดังนี้เป็นต้นวิสังอันวายาพิษงวนเนื้อดินก็จะกินเสียงค่อยเฮิมปันได้มรณาเลือได้ใครกาคล้อยขาดเป้าตกภาษาดเป็นเพียงเลือผูกคอตายนี้โดยเชือกลูกกูตานจ้างเกือกหัดทางเจ้าพาลาหากสวกไม่ประกันขับลูกไทยคนนี้อันลูกกูก็หากดีเสียงที่หาความทะนีบ่ได้หากเป็นที่เข้าใกล้คนผ่านสายวงวานพ่อแม่ตั้งเท่าแก่วงศาเป็นใหญ่กว่าพัญญาและพี่น้องบ่งเคยพิษแผ่ของอันใดเจ้ายังใจหนุ่มเท่าสั่งมาขับลูกเต่ากุนีโทษบ่มีสักกาป้อยขับมือหนีจากเมืองไปนี้จาพระนางพญาร้องไห้ลิร่ำไรดังนี้ก็ไปหาห่วงแก้วสั่นใจแล้วจะใครโอกาสเป็นบทบาทคาถา
ว่ามันโดเนว่าปังหิตานิดังนี้เป็นต้นว่าข้าแด่มังหาราชเจ้าอันเป็นเก้าแก่ปุรีอันว่าเราวงเพิ่งมีหลายแลหากบ่มีแม่อยู่แห่งกันฝูงคนเขาหันเขาใส่ย่อมปาดเอาใดนำไปอันหนึ่งหมากม่วงต้นใดมีลูกก็บ่มีคนผูกรักษาคนย่อมมาเตมังนำไปกินบ่อข้างสันใดก็อุปมาดังนี้เล่าเสมอเหมือนดังเมืองเต้าเจ้าภูมิบานจักเป็นสถานแก่แต่วันอยู่ด่านดาวปานเทศก็เป็นโดยเหตุลาจันเจ้าข้าลูกเต่าตนนี้โทษลูกบ่มีสักกาไข่ฟ้าเขาหากนินตาอันเป็นมหาลาจันเจ้ากองเพียบดังหงเท้าปีกหักอยู่เหนือปากโคนตมนั่นแลบัดนี้นามหาราชจันเจ้าได้ขับลูกเต่าตนนี้เหตุฟังกรรมเจ้า4 ปีชนสอเต้าสังบ่งเกิดพอยาวไปขอใส่ใจหัวเจ้ายันได้ขับลูกเต่าเรานี้แด่เตอเมื่อนั้นพัญญาสันใจก็จะกำไปต่อพลอยวานดุลานางยอดซอยพุทธสันดีอันว่าเต้าปุรีตนใดปันติบัตตนไปชอบลวงรำขอบจารีตโบราณเจ้าเมืองบ่อใจบ้านชื่นชมหึงคำลูกกินผู้เรานี้เราเต้าปุรีผู้เป็นพ่อหากเลิกลูกน้อยนอนใส่ใจหากบอกคำลูกไก่ไปแล้วเขาจะเอาลูกแก้วเมื่อมอนจริงเฮือหนีไปอยู่ดองดอนเป็นข้าวก่อนแลนางเฮยเมื่อนั้นนางราชพุทธสันดีได้ยินเท้าภูมิมีก้าวถอยก็มีใจต่ำก้อยมองขี้น้ำตามีบ่ขาดให้ฟ้าฟาดไปมาว่าจุมเสนาจ้อน้อยย่อมใหญ่ยานถอยไปก่อนนาจุมหมู่มาอันคำรุ่งเรืองดำดอกกันนิกามาวังว่าแวดล้อมแห่นอ้อมรูปกูไปบานีนาใส่ใจยอดซอยได้ละยังจ้อน้อยจุงใจไปอยู่ดงไผ่ป่ากว้างตนเดียวจะเรือนจะลูกโกเวสันตาลาลาดเคยอยู่ภาษาทอคำยุงลินไหลมองเคยไกลจากด้านป่าไม้ดงเขียวจันเลือปันดังนางมัดที่เคยนุ่งผ้าโกสีแปลงก้านางจะไปอยู่ป่าดงตาลจะเลือนางพัญญาจันทรงตนอยู่ใดอินดูสาไปราชสายใจนางเคยไปด้วยยัวยานสีวิกายนางจะไปด้วยตีนได้ปังเป่าแต่รนาอันหนึ่งนางพัญญาไปที่ใดนางสันนมตามไปบ่พาก่อนจักรำบาเข้าป่าไม้ดงเขียวสาไปแม่ผู้เดียวดังเรือจากไปได้อันจะแต่ก่อนนานางบอดได้ยินเสียงขิ้งจอกอันร่าออกมาร้องเล่าแวกเสียงนกเก้าแยกออกมาหา
เสียงนกป่าตามาร้องกลางคืนนางตกใจตื่นนักนั่งหัวปองใจสั่นเป็นดังอ่านแม่มดอันผีเขาสิงดังหรือนางยิงจะปอดบอดได้เสียงนกในป่าไม้หากปุ่นกัวนั่นแลลูกเกิดกูเคยอยู่สะเวยลมกับนางสะนมเจ้าแม่นางเท่าแก่เรือนหลวงได้ยินเสียงคนปั่นพวงแหบหายเสียงหาไทยพุนสันดีนางบุญมีตกขาป่ากอมปากันเล่นกว่าเร็วปันมาจุ่มนุมกันมากนักเล่นน้ำคนต่างหลายอันอยู่ในข้ากุลแห่งตนต่างมาอดทนบ่ได้ก็ร้องไห้เต้าไปเป็นดังไม้ใสอันลมมาพัดกวางก็มาร้องไห้ถนัดใจน้ำตาไหลอาบหน้าทุกเท่าฟ้าอยู่เลล้นก็มีวันนั้นแลตามาทังปากาเสินโตสัทธาอังหาตาสารังจาปิตังสุตวาสัพพาอันเตปุเรภาหาปังกัญญาดังนี้เป็นต้นภิกขเวโดลาภิกขุตั้งหลายนางสะนมเจ้าแม่นางเท่าแก่สลีกัญญาตั้งลูกเสนาและลูกเต้ามันจุนดาวจุมนุมกันว่าหันนางพุทธดีร้องไห้เขาก็อดบ่ได้ก็ร้องไห้เต้าไปเป็นดังไม้ใสอันใหญ่ลมมาเปิกพัดใส่ไปมานั้นแลอันธมหาสัตโตเมื่อนั้นมหาสันเจ้าทุกวันลุนรุ่งเจ้ากินง่ายเจ้าก็คงควายอาบองค์สงเกตเก่านุ่งเครื่องเต้าเจ้าพัญญาสะเวยเข้าน้ำพลจันนาอาหารก็ไปสู่กวานตาลเมื่อยามเจ้าเพื่อนจักได้เขาของเป็นตาลมีใจบานจมชื่นใจต้องตื่นยินดีจริงกล่าวบานรีบทบาทกล่าวคาถาว่าวัฏานีวัฏากะมันนังเหเทาวารุณีโพชานังดังนี้ดูแลมาตั้งหลายฝูงยิงใจมีใจไฟมักใครได้เหินเสื้อผ้าอาหารทานจุงทานยาคานยันได้พระมาดายาจกตั้งหลายเตสุมักคากิสันตาลญาณจกตั้งหลายอดบ่อนใดก็ร้องให้กิ่งเกือกไปมาว่าในเมื่อมหาราชเจ้าตนบุญแผ่เฮินจำเลินแก่เจ้า4 ปีพระจักหนีเสียจากบ่อยู่อันว่าผู้ฆ่าตั้งหลายจักหาที่เพิ่งบ่ได้เป็นดังต้นไม้อันมีร่มกว้างอันต้านอ้างตัดเสียนั่นแลพ้นตนดูแลเจ้าเราตั้งหลายต้นไม้มีลูกงามไข่ความมีร่มกว้างชายาอันเกิดมาใกล้หนทางคนหยุดวางย่างอยู่ดังอันฝูงบ่รู้นั้นมาตัดบันเสียฉันใดก็อุปมาดังอันและนาดูราเจ้าเราตั้งหลายเหยมอนหมู่ขีญา
อันปัดภาคจากภาละอันเจ้าเมืองมาสนสอแก่แต้วตนพ่อรวดขับนี้เป็นอันบ่ดีบ่ชอบบ่ประกอบด้วยตั้งธรรมต้านยังไข่กำฮือตานจ้างมาตั้งหมู่ข้ายิงใจตั้งวัวและควายแต่ละร้อยมีบ่น้อยนาแผ่นดินนานานักโสดได้240,000 โยชน์ก็ไว้วันบังเกิดสนันดอยข้างเป็นต่างที่พืชสะพึงขัวนางหัวปอสะยองเก่าเกิดแต่เรามามีด้วยเตจริตที่เจตนาแห่งพระมหาสันเจ้านั้นแลในกาลนั้นเทวดาตั้งหลายก็แผ่พายายไปจูนดาวหือรู้ข่าวทั่วสกลว่าพัญญาเวสสันตระตนเป็นใหญ่จากพุทธไปเฮือเป็นตาลแล้วเต้าตนแก้วจะขึ้นสู่ป่าไปหิมมาปานว่าอันเหตุนั้นเจ้าพัญญาตั้งหลายมวลมาก็มารับทานจากเจ้าบุญเลืองอำราไปสู่เมืองแห่งตนอันเทวดาหากบันดาลนั้นแลพระมหาสันเจ้าฮือตานวันนั้นก็เป็นกาละอันค่ำตะวันตกต่ำรับดอยไปก็ไปสู่หอใจภาษาทแห่งตนแล้วเต้าตนแก้วร่ำเปิงว่าก่อนจากไว้สาอำลาอย่างพ่อแม่โดยรายจะลดเล่าอันดีส่วนนางราชมาทีก็คานิ่งใจว่ากูจักไปตามพัญญาเวสสันตลาราชขออนุญาตโอกาสไปดีนางเทวีก็ไปกับด้วยพระมหาสัจเจ้าหันแลส่วนพระมหาสัจเจ้าก็เข้าไปไว้ยังพระราชปิตาเล่าบอกขีญาอันจากไปนั่นแลตามทางปากาเสนโตสัทธาอาหาอามันตานิธาราจันดังสัญใจยังธรรมิกังอาวารุธาสีมังเทวาวากังคัจฉามิดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายพัญญาเวสสันตระราชก็เข้าไปสู่ภาษาพระราชปิตาว่าข้าได้ภาษาเธอเป็นตาลยังจ้างสารแห่งข้ามหาราชเจ้าก็ว่าบ่ดีมาขับข้าหนีบ่อยู่จะเข้าไปสู่ป่าหิมมาปานพัญญาตนได้หานมากำมังคุณดังอันเท้าพัญญาฟูงนั้นย่อมเข้าอำนาจแห่งมัญจุราชโดยอันหลงนั่นแลมีฉันใดมหาราชเจ้าก็เท่ามีอุปมาดังอันจะแลส่วนข้าผู้เป็นลูกหากสุขยินดีด้วยสีสัมปาทิแห่งตนตานจ้างมงคลตัวพระเสดอันใดเกิดมาด้วยบุญสมปานแห่งข้าขอพระเจ้าฟ้าฟังคำสนสอว่าข้าจากล้มรอเมืองเสียโอยนอนเจ้าข้ามังคำลูกนอนลานิไกสาลัมขันจากไปปั้มเป่งบุญรายสีอันเมตตาปาลามี
ในป่าไม้จริงไว้อำลาพระมังหาราชเจ้าวันนี้จันเลพระมหาสัจเจ้าเก่าอำลายังพระปิตาสันนิแล้วส่วนตนแก้วก็เข้าไปสู่สำนักพระราชมารดาสั่งอำลาพระญาตนแม่ขออนุญาตแก่นางพุทธดีว่าข้าแด่แม่เทวีเจ้าฟ้าอนุญาตให้ข้าบวชเป็นจีขี่ยาอันบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าเปิงใจแก่ข้าเป็ดพบผาหนวดได้หือตานแห่งข้าพ่อก็ว่าข้าบอกดีเหตุเจ้า4 ปีมาสนสอว่าข้าจากล้มหล่อเมืองเสียเฮือนได้หันเหียออกจากเฮือปาดภาคเมืองไปข้าจากไปในวันผูกเจ้าข้าจะเข้าไปในป่ากว้างเป็นที่อยู่แรดจ้างเสือมีบวชเป็นจีอยู่ป่าไม้ข้างก็จักได้ภาวนาที่นั่นนางราชพุทธดีได้ยินคำพระภูมิตนลูกจิงตานถอยถูกคาถาว่าอนุชานามิตังพุทธัสสะดูลาเจ้าลูกรักแห่งแม่กองอนุญาตแก่บุตรในจำศีลภาวนาในป่ากว้างเพื่อเสพสังสเวยบุญนั้นจะเป็นคุณแก่เจ้าทาราบต่อเต้ายาววันจีวังรวยมีแต่ดังนางมัทธีงามห่อเศร้าจุงอยู่กับด้วยลูกเต้าตั้ง2 นางจักปองดังลือได้ในป่าไม้หิมมาปานันจาเมื่อนั้นพัญญาเวสันตราตนบุญกว้างจริงกล่าวอ้างแก่ราชมารดาว่าข้าแด่มาข้าแด่พัญญาเป็นเจ้าข้าบ่มักจวนผู้อื่นเล่าตัวไปแม้นข้ายิงใจช่วยใจข้าก็บ่ได้เอาไปตัวแม่นางมัทธีมีใจมักไฟติดตามไตข้าไปกว่าพินางว่าบอกใครไปตัวก็จุงอยู่กับด้วยแม่พัญญาเจ้าและลูกเต่าตั้ง2แด่เตตะโตราชาเมื่อนั้นพัญญาสันใจตนปู่ขอลูกสะใภ้อยู่กับหลานจิงกล่าวคำหวานอ่อนอ้อยจะที่ถอยคำงามดูรานางนงลามมัทธีสลีสะใภ้นางเคยได้ลาตาจวนจันทุกคำเจ้าบัดนี้เจ้าบ่จะได้ถัดลงเหือใครไหลองค์อาบน้ำอันหนึ่งนางเคยนุ่งผ้าสีแปงข้าเจ้าจะเข้าสู่ป่าไม้นางจะได้นุ่งผ้าเปลือกไม้และกองคาดังลือจานางจะกอดองค์ใดทุกปันในป่าไม้เที่ยงจักมีเจิญเจ้ามาทีอดอยู่เลี้ยงลานปูอยู่ในเมืองแดเตอที่นั้นนางมัทธีจิงไว้พระบาทให้ปิตาว่าข้าแด่มหาราชเจ้ากันข้าลูกเต่าใดปาดภาคพ้นเสียจากพระเวสสันดรแม่นวานใดนอนบนผาสาแล้ววันประดับแล้วโดยคำนางนาฏสนมนำแวดล้อมแห่แห่นอ้อมเป็นบริวารหาความสำราญบดได้ข
ข้าจะเข้าป่าไม้ดงนาไปเป็นเพื่อนสามิกาหัวเจ้าเจ้าแดนาเมื่อนั้นพญาสัญชัยจิงกล่าวว่าดูแลเจ้ามันทีในคีรีป่าไม้อันป่าใหญ่ดงนาลำบากนากันอยากเป็นที่ลำบากแต่ดีลีสัตว์ในดงดีปูนขัวคือนาแมงบงมาหยันยุงตันไตคบเจ็บมีตังชักเข็บและแมงป่องยุงบินยะหย่องยะใหญ่แมงเพิ่งไตตอมตนมีทรัพย์สนในป่างูเหลื่อมล่าหลายตัวปิดบ่อไหลอยู่ในดงสัตว์ตัวใดลงเข้าสู่มันก็รู้จักกินกินมีเท่าพายพินขึ้นต้นไม้กันสัตว์เข้าใกล้ตัวมันก็จักพันบ่อยู่นี่เข้าสู่ดงไผ่ฝูงควายในอยู่ป่าพกผิดล่าไล่คนแม่งัวสับสนในเถื่อนมีลูกเป็นเพื่อนสอดสายหันคนมาใกล้แล่นเข้าคิดดังเรือชีวิตเจ้าจากหลอดได้ปาการหนึ่งเจ้าจากได้หันหมู่กวางแล้ววอกอันอยู่หลอกล่อหน้าหือคนมันอยู่บนข้าคบไม้ควรกว่าใดเป็นภัยแม่นงไว้มีควันอ่อนนักหนามาทะราว่าได้ยินเสียงลิงคาล่าจิงจอกมันมาหลอกนางเมืองเจ้าย่อมเครื่องใจสะดุงจิตสวาดฟุ้งควันนิยามนั้นนางมาทีจริงไว้พระบาทให้สัญชัยว่าข้าแด่พระจอมไตรเจ้าฟ้าเจ้าได้บอกข้าถึงภายข้าอดใจบ่อยู่จักไปเป็นคู่พระเวสสันดรข้าจักเปิกถอนเสียยังใบขาและยอมยาตั้งแคมแฝกกาคมบางจักนำทางไปก่อนหน้าลูกเจ้าฟ้าเตียวไปแล่นนาข้าแด่พระราชเจ้าบุญนากุมารีสีนอนเอาจากได้หัวเท่าเสมอใจอันจากได้อันใดนั้นโดยยากปฏิบัติอุปถากหลายประการมีประทานว่าผัวเกี่ยวต้องนางน้อยมาขาดคอยหือเอาแอวกลมรักษาทานนมบอกหือย่อนอาบน้ำเจ้าก่อนกินง่ายยามร้อนข้าหายซ้ำหิ่งไฟเล่าเนื้อบ่เศร้าจริงได้ผัวดีเสมอใจสภาวะอันใดเป็นแม่ล้างสามผัวเป็นที่กลัวแก่ยิ่งในโลกเหตุใดทุกโศกเพื่อใจข้าจักไปบ่อยู่ขอไปเป็นผู้ลูกพญาปอสองข้าแด่พระราชเจ้าใจผู้ใดเจ้ามีเชื้อชาติอันถอยเราเป็นข้าคอยบ่กินซากเขาตนหนอเท้าราชาปลายลุนมาเขารู้ว่านางนั้นนาเป็นแม่ล้างทุกปากอ้างจริงกันใจถอยมาพันเป็นจูแม่นมันบ่สู้ก่อกุมกอดลากเอาไปมันทุกถนัดใจแก่ฝูงยิงในโลกและนายเกสากะหานะมุขเขปาคาแด่พระราชเจ้าใจตั้งหลายย่อมดูแควนยิ่งอันหาผัวแทนบอดได้กันเข้าใกล้ย่อมสวมจับเอาห่มย่อเต้ากอดโกม
ก็ต่อหน้าคนตั้งหลายฮือละอายขายหน้าเหตุนั้นข้าอยู่ตนเดียวบ่ได้จะเข้าป่าไม้ตามผัวและนาอภิญาทิกุเลพิเตอันหนึ่งยิงอันหาผัวบ่ได้แม้นอยู่ไกลขะกุลมีเงินคำทุนทั้งไว้ก็ยังได้ยินคำด่าย่อต่อมาแก่ญาติกายิ่งใจตั้งมิตรสหายเพื่อนบ้านเตียนย่อมต้านดูแฟนและนามัคคานาตีอนุตกาตังแม่น้ำใดหากน้ำบ่ได้โลกกล่าวไว้ว่าแม่น้ำนั้นเปล่าได้บ้านเมืองตั้งหลายหาเจ้าบ่ได้เมืองนั้นสั่งบ่มีสีอันนั้นแหละมีฉันใดยิงคนใดหาพวงบ่ได้พี่น้องเหนือไตมาเก่านินตาอันหนึ่งนาเจ้าน้อยและตุงใจยกยอใหญ่บนหัวโลดเหือผากดมาแต่ไก่ไฟมินนายที่ใดก็มีควันหันมาฝูงเต้าพญาก็พากดแก่บ้านเมืองเฮือรุ่งเรืองร้อนได้ลอดได้ใจใดนั้นใช้ได้เป็นผัวยิงย่อมขัวเก่าอ้างจากได้สืบสร้างห่อเรือนเทวดาสักเสริญเยินยอยิงผู้นั้นนองกะตำการอันยากยามผัวทุกลำบากก็บ่ละเสียได้เหตุนั้นใช้ข้าขอลาลดปดผ้ากาสีไปเป็นจีในปากกว้างเป็นแม่ไม้ล้างบ่ถนัดใจแก่ยิ่งใดในโลกโลกากันผู้ค้ากราภาคพันเจ้าฟ้าเป็นเจ้าใหญ่กว่าแผ่นดินมีน้ำสายสินสมุทรที่เป็นแดนมีแก้วแหวนแอมก้อนใหญ่ก็หาสุขบ่ได้สักอันยิ่งใดนั้นมีผัวแอมข้างยามเมื่อได้ร่างสมบัติมีใจถนัดบ่เอื้อไปอยู่เพื่อคนอื่นมันมักตื่นหันสุขแก่ตัวข้ามากลัวแม่ยิงฝูงนั้นเป็นอันดังอันยากนักลำบากข้าจักมาขับตามเขาบ่ได้จะและนามหาราชมัดทิ้งสัพพกาโสภนางยามนั้นเต้าสันใจตนพ่อจริงจาต่อนางมัททีว่าดูลานางลายชะมัททีพ่อจะกล่าวคำดีตันต่อวันเจ้าบ่มีใจหม้อขับตามจะเข้าดงลามป่าไม้พ่อบ่ห้ามไว้ตามใจเท่าว่าสลีนงไว้ลานปูจุงละไว้อยู่ภาษาทมนเทียนก่อนเธอราชบุตรีเมื่อนั้นนางมัททีจริงไว้พระบาทให้ปิตาว่าข้าเดมหาราชเจ้าอันว่าลูกเต่าข้ารักเหมือนชีวิตบ่อาจจักบิดไปไว้ได้สองนอไทยไปตัวและนาเมื่อนั้นพญาปารมาสันใจจริงกล่าวว่าอันว่าปานาตารานลักแก่ผู้เคยได้อยู่เสวยข้าวน้ำโภชนะอาหารอันเจือจานโดยจีนป่ากันไปอยู่ดงนาเที่ยงลำบากจากได้กินหัวหยวกและหัวมันลานกูงเคยผ่านเล่นใจตื่นเต้นโดยสีวิกายข
คำบ่ภาคลางจะรถมาหากนำไปยะสันใดจักไปได้เดินกลางป่าไม้ไพศาลนั่นจะพาการนึ่งเกยลูกไล่ตัดดอกไม้ตาจวนจันมีตั้งวันบ่ขาดในภาษาราชมนเทียนบัดนี้หลานกูจะเครื่องเข็นตำก้อยเหือไข่ย้อยถมทองเคยมีนางนาฏสนมแวดล้อมอยู่ปัดอ้อมด้วยจามาลีอันมีวีกวัดแกว่งไปมาบัดนี้นาหลานกูจักไปอยู่ป่าไม้เลือกและยุงไต่ตอมตนจะแล่นนาในเมื่อเท้าสันใจกษัตริย์ยังผงเกียนจาธารัตดังอันคืนนั้นก็ถึงซึ่งอันลุ่งสายฟ้าพุ่งขึ้นมานางสายที่ดาแต่งหางด้วยม้าช้างตัวใหญ่นำไปที่ไกลราชมนเทียนส่วนนางมัททีสลีสะเทียนสะไปก็ขับไว้พ่อผัวแล้วสั่งอำลานางสะนมเจ้าแม่นางเท่าแก่เลื่อนหลวงแล้วก็เอาลูกแก้วตั้งสองขึ้นก่อนนาล้อคอยท่ามหาสันเจ้าก็มีวันนั้นแลตามัดถังปากาเสียนโตสัทธาอาหาตัมปาราวิราชบุตรีมัทธีสัพพังคะโลภโสภนาดังนี้เป็นแก้วพระพุทธเจ้าเทศนาว่าภิกขเวดูแลภิกขุตั้งหลายส่วนนางมัทธีตนเป็นลูกสาวสีพญามัทธราชมียศอาจลือจางามโสภาเรียบล้วนสุขุมานกันลาพระภูมิบาลพ่อผัวตนแล้วก็เอาลูกแก้วสองคนไปขึ้นขี่บนราชรถก่อนนารอคอยท่ามหาสเจ้าหัวตนนั้นแลส่วนพญาเวสสันดรผู้ทะรงยศก็เสด็จขึ้นรถดาไปในที่ใดคนตั้งหลายมีมากเจ้าก็หากสัญญาขอสั่งอำลาว่าดูแลลาเท่าแก่พ่อและแม่ญาติกาตู่ตั้งหลายนาพ่อแม่ลูกแล้วไปผูกสร้างอยู่ป่าหิมเมาวันเราจักเอาการปาดภาคนี้ลาจากสะสู่จุงเอากันอยู่สวดสันดีจุงอย่ามีความประมาทอย่าได้ขาดกระทำบุญแล้วจะเป็นบุญเมื่อนาในฝากฟ้าเมืองสวรรค์ก็จริงปากันออกจากเวียงไปหันแลเมื่อนั้นนางราชพุทธสันดีตนแม่ก็ฮือแต่คนตั้งหลายปั้มเป็นใหญ่เต็มไปด้วยแก้วหาสิ่งประดับยิ่งเต็มเกวียนก็เอาไปเวียนสองทาราบข้างลูกกูวางตานตามใจเถอะพระมหาสัจเจ้าก็ลาลดเจ้าก็ปลดเครื่องตั้งหลายตานยายไป18 คาบแล้วก็ออกจากเวียงไปก็มีใจใครเหลียวดูภาษาทางกายามนั้นนาแผ่นดินนาชาเจตนาบอดใดเหมือนมีชีวิตใดสะบัดคืนรถคืนเลี้ยวต่อหอยนาล่อเวียงใจลิงแลไปยังภาษาลาจา
ยามนั้นนาอัศจรรย์เกิดกองแผ่นดินร้องแร่นดอยคางก็เกิดต่างขุนนาอินดูพระราชาจากพางกาภาษาดหนีออกจากกันไปวันนั้นแลอิงคมัตถีสะเมหิรัมมะรูปังวาติสาธิดังนี้ดูลานางมัทถีนุจนาถอันว่าภาษาดลาจะมนเทียนอันสนุกสุขสัตเทียนผูกเนื้อเป็นที่เอื้ออาศัยแห่งพ่อแม่ตนประเสริฐงามล้ำเลิศเวใจยนเราจักเอาตนลาภาคหนีลาจากไปไกลตามยามนั้นมหาสัจเจ้าสั่งอำลายังอามาตย์อันเกิดสหาชาติเรียงการมี60,000 คนเป็นขนาดจริงฮือเขาลีลาดขึ้นเมืองแก้วส่วนตนแก้วก็ขับลาจะลดจากกันไปแล้วจะใครกับน้องนาวว่าดูลาเจ้ามัทถีพิว่ามียาจกคนใดยังมีใจใครขอราดังอันแก่ญาโจกคุงนั้นจะคือแห่งหันตันไปนางมัทถีใส่ใจก็หันพราม4 คนตามมาลูนนางมัทถีตนบุญหันพรามมาจิ้มไก่นางบอกพระแก่นไทยลาจาส่วนพญาก็เอารถอันท่าญาจกมาไปตันแล้วก็ขอเอามาแก้วตั้ง4ปั่นฮือตีพรามก็มีวันนั้นแลตามทังประกาศเสียนตุสัทธาสัทธาพรหมนาอันว่าขามุงตังอาเสอาญาจิสุดังนี้ภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายยามนั้นมีเทวบุตร4 ตนไม่มาเนรมิตแถมหุนแถมตั้งเหมือนดังระมั่ง4 ตัวหันเอาหัวมาซ่อนแอกลากจรไปพระบัวไข่กับจากกับน้องลามัทถีว่าดูราเตวีน้องพี่จุงเกรงดูที่ยังละมั่ง4 ตัวดียังอันมีลูกงามดังคำก็มานำเอารถเราไปเหมือนม้าอันจันไนจรลากไปดังอันยามนั้นพรามเท่า5พามทวน5ตกจะมาลุนมาตันเต้าขุนตนถะลงนดก็ขอเอายางรถแห่งเจ้าพระญาก็เอาลูกเต่าและนางแม่แก้วลงจากรถแล้วก็พุดไปฮือเป็นตาลแก่พรามไปก็มีวันนั้นแลตามทังประกาศเสียนตุสัทธาอาหาราชากุมารังอาตาญะราชาบุตติตาริกังสัมโมตมานาปากะมุงภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายกันว่าพญาเวสสันตราชใดเหือรถอาจเป็นตาลแล้วเต้าตนแก้วเวสสันดรก็อุ้มเอาสายสะมอนนอดลางามเงินฟ้าชื่อจาเลส่วนลานจะมันทียอดซอยก็อุ้มเอาลูกคู่ตนน้องชื่อกันหาต่างมีใจมานัสสาจมชื่นปีติตื่นเจยบาน
เตียวเข้าหิมมาปานป่าไม้ก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แหละนาตานากันพังทิทิตังขีญาสังวันนายังตานาขันปาริเชตอันผาดับผาดาด้วยคาถาว่าได้209คาถาก็บังคมสมเด็จสเด็จอันธรรมยังสาธุกะลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุนิจจังวัฏฏานิพพานังสุขังวัฏฏานิพพานังสาลังวัฏฏานิพพานังนิพพานังปรมังสุขังเมตตาปรมีของท่านอาจารย์พระประหลัดณัฐพลกันตะจาโลเจ้าอาวาสวัดบ้านต่อเมตตาเทศนาธรรมกันตานาขันจบลงท่านเจ้าอำเภอสันทรายนิเทศธรรมม่วงนะครับจุตนจุองค์โดยเฉพาะตานาขันนี่ก็คือตาลเป็นกองเป็นกองขันแปลว่าตานะแปลว่าตาลขันแปลว่าเป็นกองตาลกล่องละ700บอกว่าอย่างค่ายิงก็700ค่าจ่าย700ค่าจ้างค่ามามนทีตั้งหลาย700หมดแม่ครูได้บุญหนักเนอวันนี้นะครับตอนนี้จะได้ถวายปัจจัยไทยธรรมปูจากันธรรมตานะขันกันใหญ่กันกว้างนะครับซึ่งก็มีแม่ครูเดี๋ยวกันเนอะพอชื่อกันแม่ครูพวงเพชรนะครับได้เป็นเจ้าภาพตานะขันพวงเพชรโตนะครับแล้วก็ร่วมกันคุณมุกดานี่ก็เกิดปีเดียวกันนะครับได้เข้านอบน้อมถวายกันธรรมกันเทศตานะขันกันใหญ่กันหลวงนี่เนอะก็เชิญคุณแม่ครูเนอะแม่ครูพวงเพชรได้เข้าถวายนะครับได้บุญได้กุศลนักเนอเปิ้นตาลเป็นกองละ700ออกจากบ้านจากเมืองไปสาธุเอาปอนเนี่ยก่อนนะครับเนอะอาจารย์มุกดามันนะครับเข้าประเคนนะครับนี่ก็ท่านเป็นรองนายกเทศบาลของสันทรายหลวงนะครับได้นอบน้อมถวายเอาปอนเนยะถาวาริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติละโสยะถาเอวังหุนตูในทีคาการะบัดนี้หมายมีแม่ครูพวงเพชรโตและคุณมุกดาอินสมพร้อมโดยมูลศรัทธาตั้งหลายได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังจตุปัจจัยไตรวัตถุทานมาทะปนาถวายเป็นทานเพื่อบูชาพระโรสธรรมเทศนาการทานาการบัดนี้ตนตัวแห่งเราก็มีธรรมะอริยเมตตาหมายหน้าเป็นปฏิกหะกรับเอาแล้วเปิดแล้วซึ่งกรรมกรรมภาทนาแห่งมูลศรัทธาและเจ้ามูลศรัทธา
ต่างหลายนั้นจุงจักมีสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวะตวนทรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุอาปะพรมนามพุทธมนต์เนอะเข้ารับน้ำมนต์ทะนังราพังสุธีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังบุธีจะยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุกล่าวในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดสันทรายหลวงขอกราบในเมตตาธรรมของท่านพระปลัดที่ได้เมตตาเทศนาธรรมกันนี้พระปลัดณัฐพลกันตะจาโลขอสุมาเมื่อต้นไปว่าใบดีกาเปิ้นเลื่อนขึ้นเพพระปลัดแล้วนะครับกับศรัทธาทั้งหลายในธรรมของพระเวสสันตละหรือว่ามหาจาตุ13กันนี้ฟังให้ดีๆจะได้คติสอนใจนะครับทำกันนี้พญาเวสสันตละเจ้าเปิ้นมีจ้างเผือกเกิดกับปุญญาบารมีกู้บุญเปิ้นและฮือตานจ้างเผือกเพราะนั้นยังจำได้ในธรรมว่าอาหือจางเผือกแก้วเป็นตันบ่ใจการนั้นเจ้าไผ่เมืองจักลางดีปากจางแก้วหาของเราเกิดเตียนเงารวมคอยปางเมื่อข้ายังน้อยเกิดกำสมปานเปิ้นจมให้หน่อยจมมือเจ้าป่อฟังว่าบัจจัยการอันเจ้าไผ่เมืองจากล่างดีปากจ้างนี้เป็นจ้างสหชาติของท่านเจ้าเป็นตาลแล้วเฮาฟังแล้วนะครับตอนที่ป่อเปิ้นไล่หนีจากบ้านจากเมืองเปิ้นก็บ่กิ้วบ่โคดอันใดข้าจากไปบวชเป็นฤาษีปั้มเปงปารมีอยู่ในป่าไม้เข้าวงกฏแม่พุทธดีได้ฟังก็ขอไปแต่จะไปเอานางมัทีไปเนอะนี่นะครับขออยู่กับนางมัทีก็บ่ยอมเปิ้นเป็นผัวแต้เมียแต้ผัวแก้วเมียแสงเมื่อผัวตกทุกข์ได้ยากก็ต้อยไปตกทุกข์ได้ยากตัวจะลำบากป่านใดบัดนี้เสียผัวแล้วก็พอจมยาปูดเจ้าพญาสนใจขอเอาหลานไว้แถมหลานลูกรักเหมือนแก้วแก่นตาก็บ่ฮือจะเอาไปตุยไปออกจากบ้านจากเมืองสั่งลา4 ปีไปก็ยังกึดในใจว่าไผที่บัดตันมาติตานเยื่องละ700ถ้าเปิ้นตุยมานี่ขอจะฮือตานหมดขออย่างก็ได้จินเลิศไขมันสุดแต่ชีวิตพอบุพาม5 คนหล่นโดยก้นมาขอเอาม้านะครับขอเอาม้าก็ฮือตานโว้ไวสาเจ้าขอเอาม้าฮือตานม้าแล้วเทวดาก็จำแรงเป็นม้ามาสวบเอาโลดแก้วตัวไปได้น้อยหนึ่งมีพามเต็มตัวหนึ่งหล่นมาแถมมาขอเอารถตั้นเจ้าก็คือเป็นตาลนะครับนี่ก็คือความมีตานะปารมีใจกว้างไผถึงบัดเต้าพญาเวสสันตละเจ้านะครับต่อไปจะเป็นการทวน4วันณประเวทท่านเจ้าวันณประเวทนี้เจ้าภาพก็คือแม่ครูเปรมจิตยศสุขนะครับเปรมจิตเปรมใจปลื้มจิตปลื้มใจเนี่ยมงคลนามของท่านแล้วก็คุณเกษมระหงนะครับจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันทวน4นะครับวันณประเวทนะครับ
อันนี้มันพอเปิ้นล่ำจะได้นิสงกันต้นสี่ถ้าเลี้ยงตามนี้ตัดสปอนหนึ่งหิมปานสองตาณขันจบไปตะกี้นี้นะครับ แล้ววันณประเวทจะได้ขึ้นสู่ธรรมาสไวยสาปรมีตั้นเจ้าพระมหาสมบูรณ์ธรรมทินโนนะครับตั้นเจ้าเลขานุการเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอสันทรายโอ้เลขาเจ้าคณะอำเภอพุ่นน่ะครับขึ้นสู่ธรรมาสแก้วซึ่งก็เป็นกันท่วนสี่นะครับบรรณประเวทก็เชิญพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองฟังจากวิทยุนะครับได้กระจายเสียงไปสู่ทางบ้านต่างจองเป็นบุญนะครับหูติบอยู่ที่บ้านก็ได้ยินนะครับเนอะตานาขันกันดังกันนี้จะได้ขออาราธนาต่อไปนะครับเนอะตานาขันกันดังนิทิตังปริปุณังสุดเสียงบ่เสดบัดนี้ก็มาถึงวันประเวทเจโจรจ่าด้วยเต้าสี่ตนเตียวไตเต้าสี่เต้าเจ้าเข้าสู่ดงไผ่เตียวต่างกายบ่โหด30โยชน์เป็นตราไปสู่อรัญญาปากวางไปบวชสร้างเป็นละ57 บาทปาลีใส่บ่เศร้าขอนิมนต์ลูกศิษย์พระเจ้าเมตตาเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปัจจังอารัตนังกะโลมาขอเจริญพรมายังท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายก่อนที่อาตมาภาพจะเทศธรรมมหาจารย์เวสสันดรชาดกกันที่4วันณประเวทประกอบประดับประดาด้วย57พระคาถาก็ขอจะเล่าเรื่องเนี่ยพระวันณประเวทเนี่ย4กษัตริย์เดินเข้าสู่เขาวงกฏหรือว่าบรรณศาลาเนี่ยคนมีบุญเนี่ยนะศรัทธาญาติโยมในพระธรรมเทศนาที่จะเทศต่อไปนี่แม้แต่ ผลไม้กลากไม้ที่อยู่ในต่างต่างที่เพิ่นจะเข้าไปสู่ป่านะโนบเอียงมาฮื้อ2กุมารนั่นกินนะผลไม้มันเป็นที่น่าอัศจรรย์ขนาดไปต่างใดก็มีแต่คนช่วยคนดูแลถึงสุดท้ายเนี่ยจะเข้าป่าพระอินทร์ก็เนรมิตบรรณศาลาแล้วก็มอบผ้าเป็นฤาษีคนน่ะพ่อกลัวอย่างพ่อกลัวพระเวสสันดรเนี่ยได้ทุกข์ได้ยากเปิดอินดูนะคนมีบุญไปที่ไหนก็มีแต่คนดีคนสงสารตามพระธรรมเทศนากันที่4วันณประเวทนี่จะได้เทศนาในโอกาสต่อไปเป็นลำดับไปเน้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตปฏิภาเทอาคัจฉันเตมนุสเสติสวากุหิงวังกตาปะภะโตสีปุฉันติเตลำดับธรรมเทศนามาส่วนมหากาสัตตาตั้ง4ตนก็เอากันออกจากภาคเมืองไปหันคนตั้งหลายไปนาจริงถามว่าดูลา
เปื่อนตังหลายเข้าวงกฎปามผาตาคีรีมีในที่ใดจามนุษย์สาคนตังหลายกดแขวดหมายรู้ว่าเจ้าพญาเวสันตาลาเจียนจากภาคเมืองมาจิงยอหัตถายกมือไหวว่าเตวางคาแด่พาแก่นไทยบุญมีเข้าวงก้นคีรีมีในที่ไกลนักและว่าอันเตทาละกาอันว่าเจ้าจาลีและนางกันหาตั้งกู้หันดอกไม้และลูกไม้อันตั้งอยู่สองกระลาบข้างตั้งไปก็มีใจใครใดจริงร้องไห้วอนขอลูกขาเทวัดดาก็อินดูสองแก่นไทยจริงฮือกิ่งไม้อ่อนน้อมกอมลงมาปอยหัตถายุบถือเอาใดมหาสันเจ้าก็ปิดเอาก็ปิดเอาดอกไม้และลูกไม้ฮือลูกแก่นไทยสองลาส่วนนางลาดมัดสีตนทรงอิทธิลักขณาทวนบ่อนยอนหันกิ่งไม้พรก็ฮือบังเกิดสาธุการไม้อ่อนน้อมกอมลงมาปุณนาอาสาจันลำเลิศอาโหวาตะอวยหนอด้วยมีแต่และไม้ตั้งหลายอันหาจิตใจบ่ได้อาศัยซึ่งอันให้แห่งกุมารก็บันดาลอ่อนน้อมกอมลงมาก็โดยอานุภาวะแห่งพญาเจ้าจอมเจืองเงาลาจาอันสะจันอันนี้นาบ่เคยมีเมื่อก่อนควรคนควันคนหัวพองสะยองเส้นขนลูกก็เกิดมีในโลกนี้แหละว่าอันว่ามหาสัจเจ้าก็เตียวไต่เต่าไปยังมีดอยอันหนึ่งชื่อว่าสุวรรณคีรีมีแม่น้ำชื่อว่าโกนติมาลามีปลายนาไดหาโยจนะขนานายังมีบานพามชื่อว่านาลีทันตะกามเป็นสถานที่ยังนันไซมาตาว่าใด30โยจนะขนานาเทวดาก็มาย่อหุ่นต่างฮือสันเหตุดังอันมหากษัตริย์สีจนจริงเดินหนมาถึงมาตุตาละนากรบ่อนอนข่าวต่างไปวันเดียวกอดลอดเจ้าตั้งหลายสียอดกษัตริย์ก็ไปลอดมาตุตาละประเทศอันอยู่ในคงเขตเจตราชปุรีอันอุดมสมฤทธิด้วยหมู่คนอันมาตามดาเต็มไปด้วยบ้านใหญ่น้อยพระมารบละมวลด้วยจินป่าอาหารและข้าวเหล้าพระมหาสันเจ้าก็บอกเข้าสู่เวียงใจยังดูในศาลาที่ไกลประตูเวียงที่นั้นแลส่วนนางลาดมัดสีก็ปัดฝุ่นพงทุลีอันติดป่าตะตังกู้แห่งพระอยู่เหนือหัวจริงคันนิ่งใจว่ากูจักมือคนตั้งหลายรู้เหตุอันพญาเวสันตาลาเข้ามาเตอะว่าอันนางก็ไปยืนอยู่ไกลประตูศาลาอันว่ายิ่งเจ้าเจตลาดหันนางนาดลาดมัดสีผู้มีลักษณะงามดีจูงแง่เขาก็มาแห่หอมเป็นปริวานก็กาโวหารถามข่าวข้าแด่แม่เจ้าเทวีเจ้าเคยอยู่ดีมีสุขมากบ่ทุกข์ยากด้วยอันใดเคยไปไหนโดยหยวญาณบ่ภาคสีวิกายคำหากนำไปบัดนี้เจ้ามาเดินต่างไกลในป่าเจ้าก็มาที่นี่ด้วยเหตุใดจามนุษย์สาอันว่าคนตั้งหลายมวลมากเขาก็ลีลาดไปสู่ที่อยู่เต้าพญาเจตลัทธาบอกขีญาอันมาแห่งเวสันตละเจ้าแก่พญาเจตราชตั้งหลายในยินคนมาบอกกล่าวฮือรู้ข่าวอันมาแห่งพญาเวสันตละแก่นไทยเขาก็ร้องล่ำหาย
ไปมาก็เข้ามาสู่ศาลาตั้นเต้าร้องให้กล่าวปาใสว่างคานแด่สมมุติเทวราชตังปัจจาไพลาดบ่มีพญาที่โลกาบ่โศกาเดือดร้อนบ่ทุกข์ร้อนใจอันจะลือจุมลีโพลมากจางมาโลดหากลวงลายไปในที่ใดก็ยอมติดตามไปบ่พลาดสันใดจริงใดจากเมืองมาอันจะลือพระมหาสันเจ้าจักบอกเหตุอันมาแก่พญาเจ้าเจตราชว่าดูลาเพื่อนเจ้าตั้งหลายเราอยู่ในเมืองสุขมากปลอดทุกข์ยากอันใดบ่มีภัยอาพาธบ่มีพญาติกังวลกับตั้งตนปิตาธิราชตั้งปัจจาราชสีพีโดยมีแต่เรามือจ้างมงคลตัวผ้าเสือดงามล้ำเลือดลายลามตานแก่พามกาลิงกาลาดเจ้าเมืองเขาอำนาจโกธาขับเราฮือไก่กาลาออกจากคือพัดภาคเมืองมาเราจักกันปากันไปอยู่ที่เขาวงกฏผู้เสือสิงปุ้นแลที่นั้นเต้าพญาเจตราชจริงโอกาสกำงามว่างคาแด่มหาราชเจ้าเจ้ามาแล้วด้วยดีบ่มีอันมาล้อนร้ายขอเจ้าอย่าค่ายหนีไก่จุงอยู่ในเมืองเจตราชเสวยอำนาจเมืองมูลเป็นเต้าคุณโตนใหญ่แห่งเต้าเจ้าไพ่เจ้าเราจังบันเตาทุกร้อนบ่โศคอนโศกาจินป่าอาหารมีมากน้ำเพิงน้ำมินหากเหลือลายเจิญอยู่สบายเตอเจ้าขอเจิญเข้าสู่เวียงใจแด่เตอเวสันตะโลอาหะพญาเวสันตะลาเจ้าจริงกล่าวว่าดูลาเจ้าตั้งหลายสิ่งอันใดมวลมากอันเจ้าหากนำมาเราก็รับเอาแต่แลกเป็นของแขกผู้จาพระปิตาธิราชขับเรากาดเมืองมาเราก็จักไปอยู่วงกฏปภัตตาจะแลตัวตูตั้งหลายตั้งสี่ควรไปอยู่ในที่ใดเจ้าตั้งหลายจุงฮือโอกาสเต้าพญาเจตราชก็โอกาสกำจาว่าพระราชาจุงฮือโอกาสผู้ข้าเจ้าไปขออนุญาตซึ่งพระปิตาธิราชสันใจเมื่อใดคนใจไปตันแล้วขอพระราชาอย่าไปสู่ที่อื่นเจ้าเจตราชจักจมจื่นโสมานัสสาจักปากันมาลิงน้องแวดล้อมเป็นปริวารเจ้าจักเดินจรไปสู่เมืองเจตุราชาราชเป็นเจ้าอาวาสสีพีตั้งเก่าดีและนามหาสัตโตมหาสันเจ้าได้ยินเต้าปัญญากล่าวกำงามเราบ่อาจจักตามใจใดเต้าไทยจริงกล่าวใครจะว่าดูลาเพื่อนเจ้าเราตั้งหลายเราบ่ควรควายเป็นใหญ่เป็นเจ้าแก่ไพ่พระจาเป็นเต้าพญาสอนพระจาราชเจ้าสีพีขับเรากาจากเมืองมาพิว่าเราอยู่สะเวยราชเจ้าสีพีเสนาอามาตย์และปโลหิตจักติเตียนติดตามมาเกียรติใหญ่จังได้พิษเถียงกันกรรมเดือดนั้นจักมีมากกรรมอันนั้นหากบ่เปิงใจเราจักเอากันไปสี่ไปสู่ที่อยู่ดอยวงกฏปุ้นจัดแลที่นั้นพญาเจตราชได้ยินโอกาสกำจาแห่งพญาเวสันตะละเจ้าเขาก็กระทำการปูจาเต้าพญาตั้งหลาย60,000 ตนก็สั่งนอทศพลแก่ไทยเสียงหนต่างได้10 โยชนะขนาดนาก็อยู่ในป่าหิมพานต์ที่นั้นก็มีแล้วเอวังวุฒเตเต้าพญาเจตราชกันว่าโอกาสกาหนต่างอันไก่มาตาว่าได้10 โยชนะแก่พระมหาสัจเจ้าเราก็ลำเพิงในใจว่าข้าเสือผู้ใดอย่าได้โอกาสกระทำร้ายแก่เจ้าราชสีตนฮือเป็นอนตะลาตายกว่าเขาก็ตั้งลูกพานป่าชื่อว่าเจตบุตรอันสั่งสอนดีตั้งไว้ฮือรักษาป
ประตูป่าไม้หิมมาปานว่าตั้นจุงพิจารณาการในนอกคนเข้าออกไปมาตั้นจุงรักษาอยู่เฝ้าอย่าฮือเป็นทุกข์โศกเศร้าแก่เจ้าเวสันตละเตะว่าอันแล้วก็คืนสู่ที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลเวสันตโลปีส่วนว่าพระยาเวสันตลากับปิยะลาจากันไปลอดเขาคันธมาทนะเลี้ยวตนแก้วก็อยู่ที่นั้นเสียงคืน1 วันพวกเจ้าก็เขาเฉพาะนาสู่หนเหนือก็ไปโดยเขาวิปุละที่นั้นก็ไปถึงแม่น้ำมาเหตุมาตียามเมื่อสุริยะลังสีแดดร้องกาเจ้าก็ปากันมานั่งที่ไกลฝั่งหน้าตีมีใจยินดียิ่งล้ำก็เสวยข้าวน้ำโภชนะอาหารมีรสหวานอันผ่านป่าหาคือแล้วเจ้าก็ฮือปินคำแก่ผ่านป่านั้นแล้วก็อาบองค์ทรงเกตแล้วก็ดื่มน้ำอินเปียงใจความร้อนกระหายดับกว่าเจ้าก็เข้าถึงป่าไม้ถึงเก้าไม้นิโคตรใหญ่อันตั้งอยู่จอมดอยตันสมิงคะเนยามนั้นพญาอินตาตนวิเศษรู้แจ้งเหตุว่าพญาเวสันตละได้เดินจรยากไล่เข้าสู่ป่าไม้หิมมาปานพระองค์การตนเป็นใหญ่จริงลืบใดพิจารณากันอินตาล่ำเปิงสันนี้แล้วตนแก้วก็หามายังวิสุกรรมเทวบุตรตนวิเศษว่าเจ้าจุงนีเนลมิตรเปตลงสู่คงเขตเมืองคนเนลมิตรอาสมบทที่อยู่อันควรคู่สนุกใจในประเทศต้องห้องเขตเขาวงกฏแล้วจุงมาเตอโสสาธุดีสัมปติชิตตัววิสุกรรมเทวบุตรตนใจกว้างก็รับเอากรรมเอาเก่าอ้างแห่งอินตาก็เนรมิตยังศาลาตั้งกู้มือเป็นที่อยู่เมื่อวันและเมื่อคืนแล้วเขียนหนังสือไว้ว่าคนผู้ใดใครบวชทรงพระนวดเป็นละสีจุงเอาปริวารฝูงนี้แล้วจุงบวชสร้างพระนวดแสวงบุญเตวิสุกรรมเทวบุตรตรงองค์อาจก็ขับผีปีศาจร้ายฮือหลีกย้ายหนีกายเนื้อและนกตังไหลตาสังสาลีดอันมีเสียงพีกเปิงกว่าก็ฮือเอาตัวหลีกพีกหนีไก่ก็กลับไปสู่ยังที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลมหาสัตโตพระมหาสัตเจ้าก็เข้าไปด้วยหุ่นต่างเตียวปอผู้เดียวเตียวไตใดก็คือน้องไทยและราชพุทธาเข้าไปสู่บรรณศาลานั้นแล้วตนแก้วจริงล่ำเพิงใจว่าที่นี้เป็นที่อาสะไหลแห่งนักบวชสร้างพระนวดภาวนาเจ้าก็ไขประตูปันนาศาลาเข้าสู่ในแก้วกูไปในเล็งไปหันหนังสืออันวิสุกรรมเขียนไว้เต้าไทยลวดยินดีว่ากูนี้นามาอยู่ในป่าอินตาเจ้าฟ้าหากรู้ตันเต้าหันกูจักตกยากลำบากด้วยภาวนาจึงฮือวิสุกรรมมาสร้างแต่งยังแห่งของบรรณศาลามีจะแลว่าอันแล้วก็เข้าไปสู่บรรณศาลาเอาเปตเป็นตาปะศาลาสีนี่จื่นจ้อยแล้วก็ฮือกุมารน้อยตั้ง2 องค์ทรงตนเป็นนักบวชสร้างพระนวดเป็นจีคติญาลาสีพ่อแม่ลูกเต่าก็อยู่ในห้องต้องเขาวงกฏทีรีวันนั้นแลเตจัตตาโลคัตติญากาสัตตาตั้ง4 พ่อแม่ลูกอยู่ในห้องเขาวงกฏกิรีมีประมาณได้7 เดือนก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แลเดวานาปาเสสนากันหังนิธิดังขีญาสังวันนาจาห้องเหตุวันปเวทอันประดับประดาไปด้วยคาถาว่าได้57 พระคาถาก็บังโกมสมเลสาเดอันธรรมยังสาธุกลังกโลมาเสสาธุสาธุสาธุวั
วันนะประเวทกันน้อยกันน้อยนะครับกันทวนสีโจบลงศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายในเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระมหาสมบูรณ์ธรรมทินโนท่านเจ้าเป็นเลขานุการของเจ้าคณะอำเภอสันทรายเนอะเทศนาธรรมจบลงเหมือนดังท่านเจ้าได้กล่าวเมื่อตอนต้นว่าคนบุญไปที่ไหนตนบุญไปไหนเอาลูกเอาน้อยไปตัวแม้แต่ไม้ยังน้อมหน่วยน้อมต้นคือได้เก็บกินง่ายๆนะครับนี่เป็นบุญนะครับแล้วเจ้าศรัทธาก็ได้บุญนักนะครับเจ้าศรัทธากันนี้นะครับคุณแม่ครูเปี่ยมจิตยศสุขและคุณเกษมระหงนะครับเป็นเจ้าศรัทธากันทำกันวันณประเวทจะได้เข้าน้อมถวายปูจากันทำกันเทศวันณประเวทกันวิเศษกันนี้เจิญเนอเจิญท่านเจ้าภาพครับรัตนะมาอุบาสิกานะครับคุณแม่ครูเปรมจิตยศสุขกับคุณเกษมระหงนะครับใจเป้ายีเมาเนี่ยปีเมานะครับนี่กำเมืองนะครับชวดฉลูขานเทาะเปิ่งกระต่ายต้องตันนอนหลับเมื่อวันจุธาตุแจ่แห้งนะครับเอาปอเนอสาธุยะถาวาลีวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลาโสยถามณิโจติลาโสยถาจยสถิธนังลาภังสุธีปะกยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังบุธีจยสวาสตาวาสาจะอายุวชีวิสีวสิทธิปวันตุเตภวสปีดิโยวิวัชันตุสภาโลโกวินาสันตุมาเตภวตวันตรโยสุขีอีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปัจจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุอโลคยาปะละมาลาภาสันตุทิปะละมังทานังวิสาสาปะละมายันตินิปานังปะละมังสุขังท่านเจ้าได้พรมน้ำมนต์ให้เรียบร้อยพระนานก็ว่ากรรมอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตุเจ้าเป็นมาจำเริญพระพุทธมนต์ลงด้วยวิสาสาปรมาลงด้วยอโลคยาปรมายติความบำมีโลกเป็นลาภอย่างยิ่งนะครับสันตุถีปรมังทนังความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็วิสาสาปรมายติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งอันสุดท้ายนะสุดยอดนิพพานังปรมังสุขังเจ้าจะสวดอย่างนี้กุฏิกุตังเจ้าภาพเก่าวันนี้นะครับก็จะได้บุญได้กุศลนะครับนักคุณแม่ครูพวงเพชรโตและคุณมุกดาอินสมเกิดปีเถาะเปิ่งกระต่ายอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนอะแล้วต่อไปจะเป็นการจุจกะการตุโจกกันนี่การตลกม่วนงำเหมือนเราดูหนังนะครับมีตึงผู้ร้ายมีตังตลกนะครับมีพระเอกพระรองนะครับมีหันหมดวันนี้เราก็ดูกันนะครับวันนั้นก็เดียวตัวร้ายจะออกละจูโชกนะครับจูโชคนี่หลายเจนหลายชาติเกิดเป็นพระเทวทัตจองล้างจองผ่านกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนที่สุดนะครับชาติสุดท้ายเกิดมาเป็นเทวทัตเถรยังได้บวชอยู่นะครับก็ถูกแผ่นดินสูบไปนะครับนี่ก็มาเป็นจูจกะนะครับ
สำหรับพ่อแม่ศรัทธาที่เกิดปีไหนเปิ้งหยังจะได้เป็นเจ้าภาพกันใดนั้นก็ได้ทราบกันมาแล้วณบัดนี้มาถึงตั้งแต่ตัดสปอนตั้งแต่อานิสงส์เวสสันตละอานิสงส์เวสสันดรนี่กถาปันนะครับอานิสงส์คุณแม่ศรีพรทรัพย์ขำพร้อมลูกหลานนะครับแล้วก็ตัดสปอนกันเก้านี่คุณยายบุญมียานะนางสาวกมลทิพย์ชัยอิสระเสรีการหิมปานคุณป้าละเอียดละหงกับแม่คุณป้าละเอียดละหงตานาขันคุณแม่พวงเพชรโตและคุณมุกดาอินสมวันณประเวศที่จบไปตะกี้นี้แม่ครูเปรมจิตยศสุขคุณเกษมระหงกันจุจกะตุจกเมืองฮาวาห้องตุจกกันนิม่วนนะครับกันนิม่วนคุณสุปราณีตะการคุณจัญญาวงจักคุณสุมาลีชัยอิสระเสรีเป็นเจ้าภาพนะครับกันนี้ใจเป้ายีเมาสีปีสีปีมะโรงนะครับปีมะโรงปีงูใหญ่งูหลวงนะครับจะมีคุณสุปราณีตะการคุณจัญญาวงจักคุณสุมาลีชัยอิสระเสรีศรัทธาทั้งหลายที่ฟังวิทยุต่างบ้านที่ไล่สดไปก็ขอแป่งใจให้เตี้ยงให้นิ่มนะครับบางท่านก็อย่างพ่อครูบุญเลิศนี่คือเติ้งนะครับเอาพ่อครูมาส่งให้กันนะครับลูกหลานเอาพ่อครูบุญเลิศมาส่งจะขอเพิ่นอาราธนาธรรมทีกุมารบันนะเสียงเปิ้นม่วนนะครับถ้ามาได้นี่ไวสุดศอกสุดแขนเนอะจุจกะจุจกนะกันนี้ม่วนงานเนอะคุณสุปราณีตะการคุณจัญญาวงจักคุณสุมาลีชัยอิสระเสรีเป็นเจ้าภาพกันม่วนกันงานนี้นะครับถัดนั้นกันทวนเจ็ดจุลปนนะครับจะเป็นคนเกิดปีไส้คือปีงูน้อยนะครับเอาว่าเป็นกรรมไทยกับชวดฉลูคานเทาะมะโลงมะเสงนะครับแล้วก็มะเมียมะแม่มะเมียนี่ปีม้าพ่อจานนี่เกิดปีม้าเนี่ย2485ปีนี้ย่างเข้า84มา5-6เดือนนี่นะครับดังนั้นก็จุลปนนะครับจุลปนมหาปนจุลปนนี่คุณอารีรัตน์สุกเกษมและคุณรัตดาอุทธลาเป็นเจ้าภาพมหาปนจุลปนนี่ป่าน้อยมหาปนป่าใหญ่พนาสนนะครับมหาปนนี่แม่เรวดีสุภาสนาภิวัตรคุณยุภาวงศ์ฤทธิ์นะครับนี่เกิดจตาปีเดียวกับผมเองเนอะพ่ออาจารย์พระนันสะอาดนี่เกิดปีมะเมียหรือปีสงาปีม้าเทวดานะครับเนอะปีที่กาตอนกันต่อไปกันกุมารบันนะครับกุมารบันนี้เกิดปีแปะนะครับเนาะปีเม็ดเมืองไทยเขาว่าปีเม็ดปีแปะพระครูนี่ท่านพระครูเป็นเจ้าภาพบ่เนาะถวายหลวงปู่ท่านพระครูสังฆบริหารธรรมนูญธรรมคุณโนท่านพระครูบาเจ้าคำตันเนาะเกิดปีแปะเนอะแล้วท่านพระครูสังฆบริหารตาลไปหาท่านพระครูนึ่งกันคือการกุมารนะครับการกุมารนี่เป็นการโศกเศร้าเนอะศรัทธาทั้งหลายนะครับปัญญาเวสสันตละฮือตาลกุมารทั้งสองจารีกันหาน้องน้อยอย่างว่านะครับเนอะ
อันเป็นกันกุมารนี้ท่านพระครูสังฆลักษณ์บริหารธรรมนูญธรรมคุณโนอุติสะไปหาท่านพระครูพระครูหลวงปู่พระครูพุทธาจารย์อุบาคำตันติขะปัญโยอันนี้เปิ้นเทศมหาราชเนาะโอ้ไปทางใดเปิ้นอ่านยังตันอาราธนาเปิ้นหลายครั้งอยู่เปิ้นจะไปเทศในเวียงบนครับวัดพวกแต้มวัดอย่างนั้นไปหลายที่นะครับครับเตะทำม่วนเตะตัวข้าหัวตัวก็ยังได้ดูแอมตัวก็ได้สุดยอดนะครับโอ้การว่าเตะเนี่ยสมัยวิหารมงดีขอเนี่ยสั้นแทบแป๊บเนี่ยกับวิหารนะเสียงเปิ้นก้องเปิ้นดังโอ้ครูบาเจ้ามีบุญเนอะเข้าสู่นิพพานไปแล้วการที่เก้ากันมาทีนะครับการนี้คุณแม่คุณอัมภัยวันชัยพรหมคุณสุขุมานโตคุณละพีสมณะนะครับการนี้กันบัทีก็เป็นเจ้าภาพด้วยกันแล้วต่อไปเป็นการสักกบันคุณแม่สีพรทรัพย์คำคุณแม่สีนวลยุ่งแก้วเป็นเจ้าภาพนะครับสักกบันนี่ก็คือฮือตาลแม่มาทีนะครับเบสสันดรฮือตาลราชมาทีอันสักกบันเป็นชื่อของเทวดาเจ้าปลอมแปลงมาแปลงจำแรงแปลงกายมากัวพญาเวสสันดรอภิตาลคือคนหะคนถอยก็เลยมาขอเอาจำแรงเป็นพราหมณ์เท่ามาขอตันพระเวสสันดรก็ฮือตาลนางมาทีก็ตึงบัตุกโศกเศร้ามองใจต้ยใจพระปอดพระปีเจ้าตาลแล้วสักกะพามคือเทวดาอภิญญาอินก็คืนฮือปั่นปอนงามฮือถึง8ข้อนี่ตัวนะครับแล้วต่อมาการมหาราชมีเป็นกันที่ปุพามเอากันหาจารีหลงหนทางเข้าไปสู่เมือง4 ปีเมืองจีตุตรนครนะครับปู่พญาสนใจแม่เจ้าพุทธดีก็ไทยเอาหลานน้อยนะครับจากมือพามจากนั้นกันที่13นะครับการมหาราชนี่รองศาสตราจารย์ปรีชาล่ามช้างคุณพสิทธิ์ชัยอิสระเสรีเป็นเจ้าภาพละกรกันนี้เป็นกันสุดท้ายรวมมันหมดเนอะภัยจำปีเกิดตัวเก่าบ่ได้ตอนนั้นเกิดมาบ่ได้ไปแจ้งก็ดีนะครับคือมาตานกันนกรนะครับชมรมผู้สูงอายุบ้านสันทรายหลวงนะครับมีคุณประภัยพันธ์ชัยเปงเป็นต้นได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันที่13กันละกรกันสุดกันซอยเนี่ยพวกเนอประมาณ2 ทุ่ม จะได้ฟังวันนี้เก้ากับผมจะอยู่กับพี่น้องสันทรายหลวงเนี่ยจนสุดจนซอยตึงบักคือเติงหาบ้านหาจองอย่างครับเพราะว่ามาสันทรายหลวงมาใดก็โสมนัสอิ่มอกอิ่มใจมีปีติยินดีกับการกินการทานกับปารมีญาณของท่านพระครูเจ้าสังฆบริหารธรรมนูญที่ได้สืบศาสนาอันนี้เป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าคำตันแต่ถึงแม้บ่ใช่ลูกศิษย์นะแต่ในฐานะที่มาอยู่แล้วครูบาเจ้าคำตันเปิงอกเปิงใจเสริมทรงปารมีธรรมท่านพระครูพ่อแม่ศรัทธาพ่อควงแก้วทั้ง3วัดเฮาเมื่อก่อนกิจกับอันนั้นอยู่หั่นอันนี้อยู่นี่ท่านเจ้ามาจัดแป่งผังใหม่โดยเฉพาะมาก็สร้างวิหารบูรณะวิหารหลวงนี่งดงามสร้างพระธาตุเจ้าสร้างหอธรรมอย่างหลายอันหลายอย่างเต็มวัดนี่ครับพออันใดก็งดก็งามนะครับไปหมดนะครับก็ย้อนปุญญาปารมีท่านครูบาเจ้าคำตันหรือว่าท่านพระครูพฤทธาจารย์เมื่อก่อนมีมหานำหน้านะพจนาการเนี่ยเคยอ่านมหาพฤทธาจารย์ในโลกครับ
แต่ราชธินานามแต่ว่าพุทธาจารย์พิธาจารย์เป็นผู้จบผู้ทองผู้รู้ผู้เป็นรัตตัญญูนะครับหูจบหูทองกองวัดปฏิบัติกองเมตตาภาวนาจุยังจุอันเต้ธรรมก็ม่วนนะครับแล้วก็ท่านเจ้าได้ละสังขารไปหลายปีแล้วนะครับก่อนบัดได้ท่านพระครูสังฆธรรมนูญมาปกมาห่มมาสืบศาสนาสันทรายหลวงก็จะยอดไปเนอะนะครับแต่นี้สันทรายหลวงการกุ้งลุ่งเรืองเหมือนพญาเวสสันตละปิกเข้ามาเสวยเมืองดังเก่าเป็นเต้าเล่าสองตีปารมีเข้มกล้ากว่าเก่าศรัทธาทั้งหลายก็ก้อยรอกำเดียวเนอะท่านเจ้าองค์แสดงพระธรรมเทศนากันจุจกะกันม่วนกันงานเนี่ยมันมีเหมือนเราดูหนังนะครับดูหนังก็มีพระเอกนางเอกพระรองนะครับแล้วก็มีตัวตลกวันนี้ก็เอามาคือพ่อแม่ศรัทธาได้ม่วนอกม่วนใจได้อานิสงส์ได้คติธรรมได้เนติแบบอย่างจะเป็นครอบเป็นครัวนี่เอาพญาเจ้าเวสสันตละเอานางมาทีเนื้อไผ่เป็นพ่อเป็นแม่นี่เขาเอาจะปารมีของพญาเวสสันตละกับพนางมาทีมาเป็นที่ตั้งนะครับเป็นลูกเป็นเต้าเป็นหลานแม้แต่นางอมิตตานี่ก็ปั้มเดินปูพามเท่าเนี่ยครับเพิ่นก็มีจารีตประเพณีที่เราควรจะศึกษาไว้หลายอันหลายอย่างโดยเฉพาะกำเดียวจะอ่านข้าวอันอย่างบัจเจ้ข้าวตะกี้เนี่ยข้าวตะกี้มันโชบไปละมี2ข้าวเอามาเพื่อเบื่อมันง่อมมันเหงานะครับข้าวจะตาวันเกิดบัจเจ้จะตาปีเกิดนะครับปีเกิดเราจะจุธาตุที่ไหนจะได้นะครับป้อนานพรมมาวีละพีละบันป้อนานอินสมกูเต้าป้นเขียนไว้ม่วนป้อนานจำได้พ่องมาได้พ่องก็เอามาเล่าให้ฟังเนอะ12ราศีของดีแต่เก่าคนแก่คนเฒ่าเปิ้นเล่าไข่จ่าปีเกิดเท่านั้นสำคัญนักหนาจุธาตุในจาไก่กะว่าไก่เจิญต้านติดตามข้อความนี้ได้จักซึ้งดวงไทยทะลุปีใจเปิ้งหนูปูจาสาตุปัจจุธาตุเจ้าจอมตองสถานแห่งนี้บ่มีมนหมองอำเภอจอมตองเจียงใหม่แก้วกว้างปีเป้าเปิ้งงัวบุญตัวได้สร้างจุธาตุลำปางใหญ่นักอำเภอเกาะคาไขจ่าจีจักนครเขตห้องเขตลางอยู่ลำปางพุ่นปีหนูนี่อยู่ธาตุจอมตองปี2คือปีเป้าเปิ้งงัวอยู่จุธาตุพระเจ้าลำปางหลวงนะครับอำเภอเกาะคาไข่จ่าจีจักนครเขตห้องเขตลางปียีเนื้อหนาวเนืองหรือปีขานนะครับประเดี๋ยวคนละอ่อนเดียวแล้วเอาว่าใจเป้ายีเมาเขาหูต้องชวดหนูฉลูขานเทาะนี่ก่อนปียีหนาวเนืองเปิ้งเสือลากหางขนองร้องคางเสียงดังลั่นก้องจุธาตุจ่อแหเมืองแป้แห่งห้องฟู่ตามแนวกองบอกไว้ปีมะปีเป้าปีเมานั้นเหยเฉลยก้อนไกตำนานต้านได้ยืนยันเปิ้งสัตว์อยู่แพะกระต่ายต้องตันสอบรับเมื่อวันจุธาตุแจ่แห้งเมืองน่านหนไก่จะไขบอกแจ้งหลักฐานแสดงไว้ชัดปี4ถัดมานากาอยู่วัดเปิ้งนาคปากตัวลายจุธาตุที่วัดจีชัดขยายพระสิงห์เนินนายเวียงปิงมิ่งแก้วปีไส้เปิ้งงูดูงามผ่องแผ้ว
จุโพสไลกัมภะตีทรัตพยามหาพุทธบรรลุส่องแจ้งมกาสถานที่นั้นมันไก่แต่นาพุทธคยาอินเดียปุนเจ้าปีสงาเหอเนอเลิศเลอบทเศร้าเปิ่งมาตัวเราคึกคักจุธาตุหงสาตะก้งใหญ่นักเมืองม่านดานดาวเจ้ามอนปีเม็ดเปิ่งแปะจีแนะตามตอนจุธาตุดอยดอนสุเทพองค์เจ้าสูงเด่นภูพิงฝั่งปิงจอมเงาเมืองเจียงใหม่เฮาสว่างปีสันแถมนาปีวอกเนี่ยเนอะปีสันแถมนาบอกกาเคินค้างเปิ่งบอกแก่นกาตาคมว่องไวไขว่คว้าสู้ซ่าถาถมจุธาตุพนมอีสานแคว้นกว้างนครพนมคนจมอวดอ้างนับถือลือจาเอาอดปีเล้าละกาตยมาบนรถตนเปิ้งไก่แก้วเรืองไหลจุธาตุใหญ่ยศวิสุทธ์หมดใสหาลิปุนใจละปุนแก้วเจ้าปีเสียดเปิ้งหมาบอกจ่าน้องเน่าปีนี้บ่เบากำแล้วตำนานบอกมาเนลาล่างแก้วจุธาตุเกตแก้วดวงดีอยู่บนจันฟ้าสง่าราศีจุลามณีชิมพีเขตคันปีไก่ปีกุลปีมีบุญแม่นมั่นเปิ้งจ้างสัตตันใหญ่ยศคนไทยนี่เปิ้งหมูเฮาคนเมืองนี่เปิ้งจ้างไม่ใช่ธรรมดานะครับเปิ้นว่าปีไก่ปีกุลมีบุญแม่นมั่นเปิ้งจ้างสัตตันใหญ่ยศจุธาตุดอยตุงเด่นสูงงามงดแม่สายเขตห้องเจียงไฮ้เหนือสุดเขตตึกห้องเลิกน้ำสายเขตประเทศไทยสุดไปที่หัน12ราศีเรื่องมีบทสั้นก็จบครบคันเต้านี้ก่อนแหล่นายเฮยนะครับเนี่ยจำไว้เนอะใจเป่ายีเมาสีไส้สง่าเม็ดสันเล้า12ราศีครับเหมือนกับทำมหาจาดเฮาตัดสปอนการเก้าก็เปิ้งหนูนะครับตัดสปอนหิมาตาปิมาปานตานขันวันนประเวทตุโจกจุลปนมหาปนสกบันมหาราชสกติมัทีสกติและละกรมาปิกมาบัทีอย่างเก่านับ10มาแล้วนะครับวันนั้นก็ถึง13กันนักปราชญ์เจ้าและเล่าไว้ในธรรมว่าไผได้ฟังธรรมมหาจาตุโดยใจเจตนาอันดีครบยำแยงตั้งแต่เก้าทลาบตอดเล่าถึงปลายวันหนึ่งคืนหนึ่งจักได้เกิดปบปะศาสนาพระศรีอริยเมตไตรศาสนาพระศรีอริยเมตไตรนี่ถึงบรรนุมบรรเท่านะครับอยู่ดีมีสุขจะกินอย่างจะอยู่อย่างบ่มีทุกข์ไว้นั้นก็ขอพาธนาเอาเนอะศรัทธาจุผู้จุคนบัดได้ฮับเป็นกันก็หอมตัวเปิ่นไปเนอะเอาไปฮับเป็นเจ้าภาพเหมือนกับท่านเจ้าทั้งหลายที่มีบุญนักฮับเป็นเจ้าภาพกันที่1ที่2ตั้งแต่กัถาปันมาลัยเก้ามาลัยป่ายอันนี้ส่งมาเมตสันตละมาแล้วมาถึงตัสปอนหิมปานตานาขันถึงนกรเป็นผู้มีบุญท่านทั้งหลายจะไปพมาทบุญตัวเก่าไปบ่าโอ้เฮาบุญน้อยจะไปว่านะครับก้อยสร้างไปเตอะนะครับเหมือนกับพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมัยปั้มเปงโพธิญาณก็ยังก้อยสร้างบุญสร้างบารมีเป็นมามดเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์น้อยเป็นตุกตะเข็นใจแต่ว่ามีความเมตตาภาณีมันสร้างบุญสร้างกุศลบารมีทั้ง30ตัตตานะปาศีละภาวนาไปจนถึงอุเบกขาบารมีก็จะได้มีสุข
ใจสุขอกสุขใจนะครับจะอยู่เย็นเป็นสุขก็ขออนุโมทนาสาธุการกับท่านทั้งหลายที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพโดยเฉพาะพี่น้องศรัทธาวัดสันทรายหลวงของเฮานะครับตั้งแต่ตีสี่นะครับตั้งแต่ตีสี่มาถึงเวลาเดี๋ยวนี้ก็10 โมงกับ5-6 นาทีตาตันเจ้าองค์เตศกันจุจกะมาถึงบัจใจเฮงใจห้าวเนอะก้อยมาบ่เป็นอย่างก้อยมานะครับก้อยมาแล้วก็มาก้อยเตศบัดถ้าฟังวันนี้วันค่ำคืนหุ่งเต้าแจ้งถ้ามันบ่จบละก่อนนะเอาจนแจ้งคำตี้ก็ได้ศรัทธาทั้งหลายเนอะเปิดเดือฟังวันหนึ่งคืนหนึ่งจะได้พบปะศาสนาพระศรีอริยเมตไตรนะครับจะได้สุขได้บานแล้วศรัทธาตั้งหลายปาลูกปาหลานโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ตัวนะครับเป็นวันว่างไผที่มีลูกมีหลานปามาวัดมาวาเหมือนพี่น้องไตนะศรัทธาดังพ่อพี่น้องไตเนอะพี่น้องไตนี่โอ้กันศีลใหญ่ศีลหลวงจ้างเขาตะใดเขาก็ถึงบ่ไปเยี่ยเบี้ยเยี่ยการขอไปวัดอย่ากรรมก่อนเพราะฉะนั้นก็พี่น้องไตนี่ก็เงื่อนเดียวกันกับหมู่เฮาเจ้าข้าเนี่ยสมัยปัญญายองมหิยังกะสมัยเมินเนี่ยบอกว่าจะเป็นเจียงตุงนะครับตาขี้เล็กเจียงตุงเพียว12 ปันนาปุ่นก็ถือว่าเป็นลูกหลานพญาเมืองลายมดครับได้หุ่มกินหุ่มตาลหุ่มวัดหุ่มวาได้อยู่สกรรมศาสนาพระพุทธเจ้าเราก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขนี่ก็คืออยู่คนเดียวคือคิดบวกอยู่กับพ้องพวกคือเมตตาอยู่กับปัญหาคือลงมือแก้จะเป็นละมันไว้อยู่กับพ่อกับแม่คือกตัญญูอยู่กับผู้รู้คือทอมตนอยู่กับคนทุกคนคือทำดีอยู่บนโลกนี้คือปล่อยวางอันสุดท้ายนี่สำคัญคือปล่อยวางจะไปเครียดจะไปยึดจะไปติดนะครับเพราะว่าโลกธรรมตั้ง8เนี่ยครับเสื่อมลาภได้ยาบได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญนินทาเป็นของคู่กันตะวานี้ไปเวนตาลครูบาเจ้าวัดพระพุทธบาทตากผ้าท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ไปพอไปอ่านกวยประวัติของท่านเจ้าเปิ้นส่งมาให้เปิ้นอ่านไปโอกาสเวนตาล15 หน้ากระดาษ A4 นะครับเปิ้นส่งมาก็เลยมาย่นมาย่อมาแต่งได้เป็น20 วันครับเปิ้นมาให้ตั้งเมื่อวันที่19 ธันวานะครับแต่งแล้วไปเวนตาลตะวานี้โอ้ท่านเจ้าเป็นผู้ที่จบทองแต่เป็นคนเวียงป่าเป้านะครับอายุ11 ปีจบประถม4ลวดเข้าสู่บรรพชาแล้วก็ได้บรรพชาแล้วได้ปีเดียวไปเป็นศิษย์วัดพระพุทธบาทตากผ้า 3-4 ปีจบทั้งนักตำตรีโทเอกประโยค1ประโยค2ปีที่5เป็นปีทองของท่านเจ้า2519ได้ประโยค3ว่าครับสุดยอดไปนั้นก็ได้ประโยค3แล้วครูบาพรหมนะครับท่านพระเดชพระคุณพระสุพรหมยานเถระยกยอให้เป็นครูสอนนักธรรมบาลีก็เป็นบุญเป็นบารมีของเปิ้นนะครับแต่ว่านี้ไปปั้มเบญตาลท่านเจ้าคุณอายุศิริอายุได้65 ปีนะครับ45 วสาได้มรณภาพไปแต่ว่านี้ก็ไปโอกาสเบญตาลหน้าบุญบัจใจวันนี้นะครับวันนี้ท่านพระครูเจ้าโทรมาวันที่25ว่างก็จะหานะครับว่างเจ้านะขอมาอาราธนาธรรมตั้งธรรมหลวงกำเนิดนะใจดีโยงได้มาที่วัดสันทรายหลวง
ก็เลยบอกท่านพระครูว่าท่านพระครูเสียงมาทีบ่มีแล้วเนอะมันบ่ออกเมื่อก่อนเทศแต่งคำกราบธรรมจ้างน้อยกตัญญูเมื่อปี2542 ชั่วโมงเป็นเสียงมาทีถึง2 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็ประเดี๋ยวนี้ก็อายุมันนักแล้วก็เสียงน้อยมันหายไปไหนก็บ่ฮู้เหลือก็เสียงใหญ่เพราะนั้นก็ถ้าพ่อครูบุญเลิศมานี่นะโอ้ขอเจิญเนอะคนลูกหลานตานเต้าเอารถต่างพ่อครูมาให้กำนะครับเอาอกเอาใจแต่พ่อครูเจ้าของเฮานะครับที่ได้มาที่วิหารวัดสันทรายหลวงมาทีนี่จะประมาณตอนบ่ายเอาพ่อนานพ่ออุ้ยนานมาตอนบ่ายพ่อมอนนานมาตอนบ่ายก็ได้นะครับเนอะมารัตนาตั้งแต่กุมารบันกับมาทีนี่ก็พอละนะครับเพราะว่าพ่ออาจารย์ได้แต่งกรรมอาราธนาธรรมเนี่ยพ่ออาจารย์วัดเฮาเปียเฮือพ่อนานโอ้ตัวหนังสือพ่นก็งามนะครับได้แต่งกรรมอาราธนาธรรมมหาจารย์ไว้ถึง13 กันครับก็ขอกราบขอบพระคุณในบุญบารมีเปิ้นแต่งที่กันอาราธนาธรรมตัดสปอนกันเก้าว่าขอนำมันสังการกลมเก่าไว้พระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการในตีคากาละวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเหตุว่าเป็นวันอาทิตย์คือเดือน5ขึ้น6 ค่ำพระว่าเป็นละวิวานเมงวันอาทิตย์มาจูจอดลอดเถิงตึงแก่ศรัทธาผู้เฒ่าทั้งหลายพระว่าศรัทธาผู้ค้าทั้งหลายตั้งหญิงใจหนุ่มเท่าใครฟังธรรมมหาจารย์กันเก้าจิวัตสปอนเป็นการอันบวรรุ่งเรืองแรงสีปางเมื่อนางพุทธดีสลีงามผ่องเพรียวหับเอาลับเอาปอน10 ประการจากขุนอินตาแล้วก็ลงมาเกิดในมนุษย์โลกแหลงลาปอนอนันต์แก่นกาสมใจปนางพุทธดีดังประกาศามีบอกการว่าได้19 บาทปาลีขออัญจุลีกรมเก่าอันนี้เป็นกรรมอาราธนาธรรมของพ่อครูบุญเลิศเพิ่นเขียนได้งดงามเพราะนั้นก็ศรัทธาทั้งหลายนะครับถ้าจะได้ฟังถ้าบุญมีเนอะวันบุญมีวันนี้พ่อนานจะได้ฟังอาราธนาธรรมกุมารบันของพ่อนานบุญพ่ออาจารย์พ่อวินานพ่อครูบุญเลิศนะครับถ้าลูกหลานเอาเพิ่นต่างรถโยนมากำเนอะจะได้พ่อวินานเฮาอาราธนาธรรมกุมารบันแล้วก็ธรรมทีนะครับเป็นเสียงน้อยเพราะว่าพ่อนานเพิ่นเสียงดีนะครับพ่ออาจารย์วัดเฮาวานพ่อนานก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นกำเตื้อวันนั้นถ้าได้ยินนี่จะเป็นบุญในวันนี้นะปอน10 ประการศรัทธาทั้งหลายที่พญาอินทร์ประทานให้แม่พุทธดีจะได้จุติจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาเกิดเป็นแม่พระเวสสันดรคุณอินตาฮือปอนไว้ว่าตอนทวน1 ทวนเก่าขอฮือข้าเจ้าไปเกิดในปราสาทราชวังฮือมีชื่อดังเก่าว่าพุทธดีปอนทวน2ขอฮือข้าเจ้ามีตาดำนินเหมือนตาเนื้อทรายมีประกายระยิบระยับเหมือนกับดวงดาวปอนข้อต้น3ขอฮือข้าเจ้ามีกิ้วกองก้มแวะกิ้วกองเกาะกงก้อมแวดอ้อมตาขำขนตาดกดำเหมือนเบลขนนกยุงมันนะครับ
เวียวขนคอนกยุงข้อทวนสี่ขอคือมีพระราชโอรสที่มียศศักดิ์สูงอุโคตเป็นพญาจักรวรรดิมีใจกว้างเยือกเย็นเป็นกุศลข้อที่ห้าเมื่อทรงกัมพะเมื่อมารต้องนะมีต้องเมื่อทะลงกัมพะฮือต้องกลมเหมือนกันธนูบ่ใหญ่ล้ำบ่น้อยล้ำนะครับบานยืมานยึ่งอย่างเป็นจองบุญเฮาคือมีต้องกลมเหมือนกันธนูข้อที่หกขอฐานานมตังกู้เต่งตั้งเหมือนดังดอกบัวหลวงมือได้ย่อนได้ยานวานเถอะข้อทวนเจ็ดขอฮือเส้นผมดำสนิทเหมือนสีปีกแมลงแมงต้อมคลองข้อทวนแปดขอฮือปีผิวพันวรรณะเปล่งปลั่งเหมือนดังทองคำธรรมชาติข้อทวนเก้าขอฮือข้าเจ้ามีอำนาจปลดปล่อยนักโทษที่ถูกตัดสินประหารและข้อทวนสิบขอฮือได้เป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินผู้ครองนคร4 ปีก็สมทุกอย่างนิตัสปรกันเก่าศรัทธาทั้งหลายเนอะก็ขอฮือได้พาธนาเอาอย่างพนางพุทธดีนะเปิ้นเป็นเทวดาอยู่บนชั้นฟ้าสวรรค์ชั้นฟ้ามดบุญเนี่ยเทวดาจะมุดบนนี่เหื่อออกและร่างกายมีกลิ่นนะครับเพราะนั้นก็จะได้หมดบุญจากเมืองฟ้ามาก็ขอพร10 ประการจากพญาอินทร์ผู้เป็นผัวนะครับก็คือพร10 ประการมาเกิดในเมือง4 ปีหรือกรุงสนพระเจ้ากรุงสนใจมาเป็นมเหสีของพระเจ้ากรุงสนใจนะครับดังที่กรรมอาราธนาพระบุญเลิศพระครูบุญเลิศได้แต่งไว้ที่ได้รายให้ฟังนะครับอันนี้ก็เขียนไว้เหมือนกันว่านามาสการย่อมือสานหวานไหวยังลูกศิกพักเอาไทยเมตตาเทศนาธรรมมหาเวสสันตลาจาทากังนิโมลูกศิษย์พระพุทธังเตสนายังตัสสะปอนกันเก้าเมื่อป้าบางเมื่อพุทธดีแม่เจ้าจุติจากสวงสวรรค์ฝากฟ้าสู่แหล่งลาจอจมปูนขอสุมาเนสัตตาขอสุมาพี่น้องศรัทธาเนอะพุทธเกิงพุทธกลางโทรศัพท์เข้ามาประธานกรุงสาวจังหวัดเชียงใหม่โทรมาเพราะนานประมาณศพทุกเจ้าครับศพที่ไหนบ่ฮู้เนอะบ้านล่างจะเป็นวัดบุคคหลวงไงก็ฮะบ่ได้ไปนะครับ
ราะนั้นก็มาเอาบุญพญาเวสสันตละอยู่ที่วัดสันทรายหลวงนะครับกำลังรอท่าจุจักรพามนี่อยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าการจุจกนี่เป็นการม่วนการงานเป็นการคลายเครียดไปในตัวแล้วก็ตุเจ้าที่จะเทศนาธรรมนี่สมัยก่อนเอาฟังตุลุงทองแม่ริมเป็นประจำปัจจุบันนี้มีหลายวัดหลายวาติเตศจุจกะตุจกนะครับกันทวนห้ากำเดียวนะครับท่านพระครูเจ้าท่านเจ้าที่จะได้เทศนาธรรมก็จะได้เดินทางมาถึงนะครับเพราะว่าวันนี้ได้กราบอาราธนากันตุจกนี้เดียวกันเนอะพอลายจามลายชื่อก็สุมาเตอมีหลายอันหลายแผ่นสูนกันไปสูนกันมาอยู่เนี่ยนะครับพี่น้องศรัทธาอยู่ทางบ้านอยู่เย็นเป็นสุขเนอะฟังพระธรรมเทศนาตอนนี้กำลังรอท่านเจ้าองค์เทศนาธรรมท่านเจ้าพระครูโสพลจริยาภิรัตน์นี่เมื่อก่อนโสพลปุญญาพรอันนั้นตุลุงทองนะครับนี่ก็โสพลเหมือนกันถ้าจะม่วนอย่างเดียวกันนะครับพระครูโสพลจริยาวัดจริยาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลต้นเป่าอยู่วัดไหนจ้ะครับท่านเจ้าเป็นเจ้าคณะตำบลต้นเป่าคงจะเป็นวัดต้นเป่านะครับบวกเป่าก็มีต้นเป่าก็มีพนานคอสุมาตุยที่ท่านเจ้าได้พิมพ์วัดไว้เจ้าคณะตำบลต้นเป่าจะได้มาเทศนาธรรมกันจุจกะพามผีบ้านะครับจะได้ฟังได้เต็มตัวแบบขอบคุณครับโอ้รัตนมหาบาสิกาก็น้ำขิงมาฮือนะครับช่วยเติมเสียงนะครับรอสักคำหนึ่งวันนี้กลางควงแก้วตังสามของวัดสันทรายหลวงเฮามีของติบเกิดขึ้นเนอะก๋วยเตี๋ยวติบครับติบเท่านั้นนะครับเป็นได้ว่าติบเพราะว่ามีเทพบุตรเทพธิดานั่งเฝ้าหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่นพร้อมที่จะปรุงก๋วยเตี๋ยวติบลำนะอย่างประวัติเส้นทิพย์นะครับนั่นก็เทวดาเป็นคนแปลงเดี๋ยววันนี้เอามาตั้งเป็นโรงทานคือพ่อแม่ศรัทธาได้ย้ำได้กินข้าวบุญเป็นข้าวติบน้ำติบ10 ประการอย่างว่านะครับเนอะวันนั้นวันนี้เราอยู่กับสิ่งวิเศษต่างหลายในควงแก้วทั้งสามนี้ถือว่าเป็นฐานันตละอันวิเศษเป็นที่สถิตประดิษฐานอยู่เทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายเสื้อวัดเสื้อวาดวงติปวิญญาณของพระครูบาเจ้าพุทธาจารย์ตุมอนเจ้านะครับคำตันปกปักรักษาครูบาเจ้าจุตนจุองค์ที่เป็นอติตะเจ้าอธิการสมปานวัดสันทรายหลวงได้ปกปักรักษามาอนุโมทนาสาธุการในบุญกินบุญตาลตั้งธรรมหลวงของท่านพระครูสังฆรักษ์ท่านพระครูธรรมนูญสังฆธรรมนูญสังฆบริหารธรรมนูญธรรมคุณโนซึ่งก็เป็นลูกศิษย์พระพุทโธตนผ่านเผ่าได้มาสืบศาสนาพระพุทธเจ้าสืบตามกันมาว่าสุดเจนไม้ได้เจนหลัวสุดเจนผัวได้เจนเมียสุด
เจนเปียได้เจนฝ้ายนี่เจนเปียนี่พ่อนายังมหูนะเนี่ยนี่เปิ้นต่อหูกต่อฝ้ายอย่างพี่น้องสันทรายหลวงเจ้าหูสุดเปิ้นกรรมมาเก่าเปิ้นว่าไว้สุดเจนผัวได้เจนเมียสุดเจนเปียได้เจนฝ้ายนะครับวันนั้นก็สืบตามสุดเจนอุบามหาพุทธาจารย์ก็มาได้ท่านพระครูสังฆบริหารธรรมนุนธรรมคุโนได้มาสืบต่อศาสนาการกุ่งลุ่งเรืองพอทางใดเล่งทางใดก็งามหูงามตาเจนลำติดคำติดแก้วมาว่าวิหารหลวงพระธาตุเจ้าเจดีย์สมรักนะครับวันนี้มาก็จะหามหาอุบาสิกามาก่อนมีเนี่ยครับมีรูปครับมหาอุบาสิการัตนมหาอุบาสิกาสมรักเหลืองสุวรรณอันนี้เป็นโยมอุปถัมภ์ท่านพระครูเจ้าเนอะตั้งแต่เก่าแต่เงาบ่ได้ขาดได้มาสร้างบุญสร้างบารมีเป็นพระนางวิสาขามาเกิดนะครับเนอะคุณสมรักนี่นะเหมือนกับนางวิสาขามหาอุบาสิกามาเกิดนะครับมาสร้างบุญสร้างบารมีเติมแท่งต่อไปนะครับไปปางหน้าจะถึงแก่มหานิพพานเป็นที่จังแล้วก็ได้พบปะกับศาสนาพระศรีอริยเมตไตรตัวนะครับขอบุญบารมีโปกห่มรักษาบอกว่าศรัทธาทั้งหลายมาใจเป็นตาตุเจ้าองค์เตศเนี่ยเป็นตาเฮานิมนต์เปิ้นกัวเปิ้นมารอเมินนิมนต์เปิ้น11 โมงนะครับแต่มาแล้วนะครับพอขืนเปิ้นละแล้วก็เปิ้นก็ฟังมาเป็นหยังนะครับตุเจ้านี่อย่าไปไหนมันยากเหมือนคนบ้านนะพอศรัทธาเนอะน้ำเตือกของผ้าจะลงจากกุฏิมาแล้วจะขึ้นรถโอ้ศรัทธามาไหวมาสาขอมัดมือโลดคือกรรมตุลุงนะครับเนี่ยยอบมันนั่งเมตตาเปิ้นเพราะนั้นเราจะอ่านได้ว่างานบุญทั้งหลายเฮานิมนต์พระสงฆ์9 โมงมันจะได้9 โมงเกิงถ้าวัดสันต้นเปาเนาะสันบะไก่เนาะสันต้นเปานี่อำเภอเฮานี่เนาะอำเภอสันทรายเนี่ยทุกเจ้าทั้งหลายอำเภอสันทรายเป็นนักเทศเพราะว่าเก่านักเทศอยู่ที่วัดโอ้มาแล้วบ่นี่ทุกเจ้าโจกอย่างมารอเจ้าโจกนี่เปิ้นบ่งามโล นี่งามเลยท่านเจ้าพักผ่อนก่อนเป็นอย่างนักพรบุญธรรมะท่านก็เจ้าก็ก้อยอู้ไปนี่พอดีเอาเต็มที่เนอะบ่มีภาคกั้งนะวันนี้นะแสดงเต็มที่ตอนเป็นแสดงเป็นปุพามผมว่ามันไปเต็มที่ตอนเป็นนางอมิตตากับแปลงเสียงน้อยให้น้อย อยู่วัดครับเพิ่นจะเผื่อเฮ้อฐานะที่มาจ้าจะเผื่อเฮ้อโดยนะครับนิมนต์ขึ้นธรรมาสแก้วพักผ่อนสกรรมพ่อแม่ศรัทธาทั้งหลายการจะไปเอื้อนไปอย่างพ่ออาจารย์นี่นะจะไปอวดมันเนอะลุกยกนั้นยกนี้มันนั่งเวียนตานะลิ้นกาแปลกจะแห่มันอิดหายใจมาฮอดต้องตั้นเจ้าก็อย่างเดียวกันมาถึงจะเพิ่นเตศเนี่ยมาได้เนอะมันจะหายใจห้าบตันกัดเตียวขึ้นวิหารมานี่ก็อิดละนะครับวันนั้นก็ฮือตั้นเจ้าได้พักผ่อนนะครับคือได้วายลมได้ตี้ก่อนนะครับแล้วจะดูตั้งเทศนาธรรม
เพราะนั้นก็จะจิบน้ำขิงฮ้อนๆของรัตนอุมาบาสิกามายื่นมาโยงเฮือนี่เนอะเข้าท่าสำหรับพระธรรมเทศนากันนี้นะครับมีท่านเจ้าภาพนะครับรัตนมหาอุบาสกรัตนมหาอุบาสิกาของวัดสันทรายหลวงเฮานี้กันจุจกะนี่คุณสุปราณีตะการเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยคุณจัญญาวงจักรคุณสุมาลีชัยอิสระเสรี3ตระกูลใหญ่แห่งเมืองสันทรายจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับดังนี้จะได้อาราธนายังตนเมตตาคือท่านพระครูโสพลจริยาอุปเจกาโสพลจริยาพิรัตน์เมื่อก่อนก็โสพลบุญญาพรวัดโสพนารามที่เราฟังกันมาและปัจจุบันนี้ตนแตนมีแล้วเนอะเกิดที่วัดสันต้นเปาเนาะสันต้นเปาเฮานี้นั่งบนธรรมะและปนะเป็นน้อยปนานทั้งหลายเล็งพ่อดีๆเนอะตุเจ้าเพิ่นจะอายไปพ่อกรรมตุโจกนี่บ่อายเนอะศรัทธาทั้งหลายเปิ้นแสดงเมื่อก่อนนี้เปิ้นเทศบนธรรมาสหลวงโลมีพระกังโดยปัจจุบันนี้โชว์กันเต็มที่นะครับก็จะได้อังคาจอาราธนายังปารมีธรรมของท่านพระครูโสพลจริยาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลสันต้นเปาได้เมตตาเทศนาธรรมกันจุจกพามคือการตุจกเมืองเฮาว่าตุจกนะครับจุจกะนะครับโจจังกาปาปังการทวนหาจ้าโดยพามถอยจ้าผู้จังลายเมียด่าขับจำไปขอคาเท่าถอยจ้าภาคเลือนไปหลงหนต่างกายพนาลัยดงมืดสาวแม้ไล่คบปุเท่าจะแม่นตายนับกาถากฎหมายว่าได้79 บาทอุดมขอลูกศิษย์ประโคดมตนศักดิ์สวัสดิ์คือนางธรรมาศแก้วเมตตาเทศนาธรรมบ่ใจว่าผู้ขาน้อยแข่งขับและนอแข่งจำพ่อขอท่านพระครูเจ้าได้ใส่ละบำทำไปสัก2 3 4 5 6 7 8 9บางกันว่าอิดหิวนายนิมนต์ยอบยังฉันน้ำแล้วก้อยตังนะโมไป1 ทลาอนุกัมปิมังปัญจังอาราธนังกะโลมาสุนันโตโหนโตฟังละจงฟั
ถิตอยู่โกวิมานบนตังอินตาเตปทะเอโตสักสวัสตังนานาไทยเอียทอละเนียอันหักษายังสาสนาวัดสันทรายหลวงติเนจงได้มาปัตตาโนโมตนาตาติเนจงจับได้มาอภิบาลหักษายังสมณะสัทธาและโมละสัทธาใหญ่น้อยตั้งปออาจารย์ปอนานปน้อยสัทธาใหญ่น้อยโจวะละคนได้มาปั๊มเป็นเอาวาละส่วนกุศลฟังราชธรรมเทศนามหาจัดการใหญ่กว้างโจจักพรามตาช่วยการกุศลอนุรักษ์ประเพณีดีงามนานเล่าช่วยกันฟังธรรมมหาชาติเจ้าเป็นลำดับมาลอถึงการนิทลาปางเมื่อพรามปาลาปูเท่าจักได้ของเอาสองนัตตากุมารน้อยแล้วเล่าจากพระเวสสันตระเจ้าโอก้อยไต่เต้าหนอเดินโดงก้อยฟังเอาเตอเป็นบุญกุศลได้ปกห่มเป็นมงคลกับสัทธาโจโพเดชลา10 นิ้วไว้สารูปเจ้าปิมปาปะทะพนาตั้งไว้ที่วิหารหลวงวัดสันทรายหลวงที่นี่ขอถวายความเคารพนับถือมาตั้งด้านหลวงพ่อท่านพระครูอภิมลสุตากรท่านเจ้าคณะตำบลสันทรายหลวงท่านเจ้าอาวาสวัดปารานถวายความเคารพนับถือมาตั้งด้านท่านเจ้าอาวาสวัดสันทรายหลวงที่นี่ตลอดถึงศรัทธาสันนิบาตตันเข้าหมู่เฮาท่านทั้งหลายโจวละคนอาตมาภาพผู้เจ้าว่าสันตนเป่าจะได้เทศนาธรรมในวันนี้
เป็นการที่ห้าเป็นการชูชกบ่เคยเทศกำเตือพี่น้องสถาบันเฮาที่นี่บ่เคยเทศกำเตือต่างกุเตือทุเจ้าจะเทศทำกันมหาราชกันดวนที่11จะเทศทำกันนครกันที่13อย่างตาหน้าขันนี่ก็เคยเทศอยู่ตาหน้าขันนี่นะนอกนั้นก็ยังโชว์โชคนี้บ่เคยเทศกำเตือแต่ก็จะเทศให้เป็นน้องศรัทธาบ้านเฮาได้สดับรับฟังดีพ่องบ่ดีพ่องก็มาเป็นอย่างแต่พ่องเล่นพ่องเพื่อเฮาเป็นการอนุรักษ์รักษาประเพณีวัฒนธรรมเอาไว้มหือมันสูญมันหายมหือลบลายหายสูญไปการเทศนาธรรมเพื่อครบ13กันนั้นก็ได้พระอานิสงส์นักเป็นน้องศรัทธานาบุญหมู่เฮาท่านทั้งหลายเป็นบุญเป็นกุศลก็เฮาไปตั้งหน้าวันนี้ฟังของเก่าพ่องของเตื่อเฮาฟังของใหม่ไม่ใจว่าของใหม่จะดีเสี่ยงประตกปัดอันกุอันปัญญังก็บ่ใจของเก่าจะเสียหมดก็บ่ใจของเก่าที่ยังดีอยู่ก็ยังมีอยู่ก็ถามพี่น้องศรัทธาบ้านเฮาว่าประเดี๋ยวนี้เฮาอยู่ไหนอยู่บ้านก็ตีเก่านะตีป่อตีแม่ตีป่ออุ้ยแม่อุ้ยเปิดละไว้เฮือก็อย่าไปซ้อสตางค์ที่ไหนมาซื้อที่ดินใหม่ตารางวาละต่อใดมันก็จะลำบากอันนี้ของเก่ายังของใหม่ก็ดีคนเท่าตะก่อนเคี้ยวหลอนแล้วหลอนเลยแว่นตาก็ถึงมีไส้เคี้ยวเว้าแล้วก็เว้าไปคนเท่าประเดียวก็เอามาประยุกต์เพื่อมันตันกับสมัยตาบดีนี่ก็ซื้อแว่นมาใส่มันก็หันที่หน่อยอย่างแควนหน่อยเขี้ยวบดีนี้ก็ใส่เขี้ยวเต็มปากอะแต่มันดึงมาไข่สักต่อใดมันมาปอไข่ถอบสักต่อใดแต่ก็ยังใจได้นะยังใจได้ยังใจได้ครบแค่หมูลุบเลยอยู่ก้านก็ไม่ได้กินนะคนเท่าตะกอนไม่ได้กินเนี่ยกี่กระเติ้งแค่หมูเนาะมันครบได้จิลาบมากันอย่างเขาว่าเอาคนในเข้าใส่ตัวมันประลำจะได้วะก็ตัวกินมาได้เขี้ยวตัวมีว่าจิลาบใส่คนในแล้วประลำตัวครบไปได้ต่อไปจะเทศทำกันจูชกเนาะตามความสามารถเนาะพออนุรักษ์รักษากันเอาไว้สักเล็กสักน้อยสมควรแก่เวลานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะตากาลิงกาลันเตนตุนังวิดาพระมัญนังขมาวันสิจุจโกนามาพระมัญโนปิงขาจาลิญายังกาหัมปันนาสัตตังลัมปินตวายกัสสะเมงปามาโกเลนธรรมเป็นความปุณณันทานังปาลิเยสันนันทายากาโตติฟังลาป่อออกแม่ออกศรัทธาพระมนาชูโจปุพัมเท่าในเราอันว่าปุพัมในเรามันเป็นคนหลอดหมอกสูงว่าใดเก่าศอก6 ว่าปลาย8 คือเก่า6 8 8 6 9จัดงามอ่ะพี่น้องบ้านเฮามันเมินจะบอกให้เตื้อให้มีปากกาขจดไว้เนอะสีหายมาหลายลายแล้วนะปุพามนินามันนาชานมาตังมอนา6 วกไปตังอเวจีนี่มาตังผีปะเหี่ยวอุกเดียวมาฟังธรรมที่สันสายหลวงที่นี่หาลำรถพดมาตังบ้านเฮาเนอ
ตาในกาละนั้นเราพรำเท่าโจรจะปุพามันอยู่ในบ้านตนนาวิทกามอันมีในลำวงของเขตเมืองกาลิงกาลาทะพระมันเตียนยอมไปแสวงหาขอเอาเข้าของแถมเล่ามาเพราะของนาเก่าของตนได้ร้อยกาหาปานาเกินว่าเงินคำปันหนึ่งเป็นดาราจับไว้ยังถงคำบ่ได้จับไว้เอาไว้บนหัวก็เป็นหูเป็นจ้องไว้ที่หน้าป่องก็ว่าโจรจะมาจกจะมันจึงปกเอาคำจะใจไปฝากไว้กับขกุลรามอันเป็นสาหายเป็นอุบายบ่จอบปรางกอบโดยตัณหาไปสะแหวงสอบมาแถมเราเพื่อแถมเก่าเป็นดีกาละเมื่อมีจูนจำปุพำไปเมินนานนั้นจะลำพำว่าได้หลายปีหลายเดือนมันนี่ไปหลายขวบเขาก็ใส่ใจว่าผู้พำเท่ามันตายเมื่อมอนจึงจกเอาถงทอนไข่เอาคำออกจ่ายเท่าใจไล่กับปิกคืนมาเราถามเอาคำของเก่าแห่งตนญาติจานจนจานจัดนาเป็นดังตื่นญาติเตงควรโจตนาถามหาคำร้อยกาหาปานะนันไว้จึงพรำขีไล่จุวันยามก็กุลรำนั้นมันก็กำไกอยู่จะใจจักให้นี่กะแกกะคำพำเบาใดเหตุว่ากาละนั้นเมืองกะลิงกาลาทะเป็นอันแห่งแรงฟ้าฝนแสงบ่ตกตามละดูข้ากุลรำขีไลจึงเอาคำโจกออกมาจ่ายคำเสียงใส่เลี้ยงใส่ลูกเมียตนไปเสียแล้วข้ากุลรำขีไลบ่มีสังมาใจกล้าคำพามเต้ามีแก่ลูกยิงงามจะจรเนื้อเกียงอ่อนอามิตาตาจัดขายกว่าว่าเป็นนิกาคำพามเมื่อนั้นโจรจำปุ่งพามก็เก่ากำงามเล่าลมอ่อนอ้อยว่ากับนางหนุ่มน้อยอามิตาตาไปส่งคำว่าเฮือนตนใส่ว่าเจ้าหลานไทยหัวใจปู่จักเอาเมื่อไว้แต่นตนนางเตียงเป็นแต่นขัวใดจุอันจุจองข้าจักเอาน้องไปเป็นลานนางอาเมตตาขเดียวว่าผู้พามว่าแต่ดังอันจึงขายคำว่าดีแล้วก็หนีไปอยู่กับพรำเท่าปู่โจรจะพรำนางอามิตตาบ่เคยหันพรำมันจึงจะต่อไว้นาล่อจ่านงไว้ว่าดูกาลาน้องพระลักพี่เฮยพี่ว่าเจ้าใครใดเครื่องยองผาดับอันใดกูพี่ก็จักแป่งสร้างเฮือในนาต่างใส่ตนตัวหรือว่าเจ้าใครใดแหวนธรรมะโลงใส่ก้อยไข่ใดใส่ซอยใส่แขนหรือว่าไข่ใดคำใส่แวนใส่นิ้วหรือสิวเสือนใส่ไม้คำหรือว่าจำปาเมืองเตถาจุมโปวิเศษสะเตนันตะลงจงเจ้านามักไข่ใดประสงค์สิ้นตาหลวงใหญ่กูปีจับไทยซื้อมาแก่กันยาหัวปีนาอันว่าก็จักตั้งไว้ที่นี่เป็นลานเท่าละลานละเลื่นเล่นยักหยอกเต้นนาปลายมืออึดตืออ่อยอบลมมาน้อยเป็นเมียเท่าตาเพียตาเหลือกตาเท่าตาสุกกึกเป็นขี้แมงวันหันเหงือกเกยจูม
ในเมียหนุ่มโตกสะย้อนหยอกยอกเอานอนเย่งนอนสะแกงต่อต่อยว่าเจ้าปีก็ฮักหลานน้อยปู่จุงต่อเต้าอยู่ตีคาอายุปีก็เท่าจะลาถอยเท่าได้60พวกเขาปีปลายปีเป็นใจบ่จ้าเจ้าจุงอยู่กับข้าแดดตึกแม่โสภาว่านางอามินตตาปันนาพากอบโดยวัตตาปันติบัจจูจับผู้พำเท่าคำดำเมียตนสันดีอันว่าเมียปลำตั้งลายก็ปาการเกียรติมากนางจ่าซึ่งกันไปมาว่าดูลานางตั้งลายเฮ้ยเฮามาอยู่ด้วยกันเฮิงมึนนานแต่ก่อนผัวเฮาบ่หอนจักตั้งโตดแก่เฮานี่จากตั้งแต่อีกาละกินีมาอยู่บ้านผัวเฮามาเก่าสันนี่เฮาตั้งลายก้นไปด่าหึมมันดีไปเตอะปาการจุ่มโนมในตาหน้าเพื่อเกิดด่านางงามมีตาปันนาเขาก็กระทำเสียงอุกลุกอุกนามากนางตั้งหลายพ่องก็ไข่หัวพ่องก็ด่านางอามิตาปันนาติวให้น้ำแห่งตนจะใจยะร้องไห้ก็ยะหนีไปสู่เฮือนตนโจจะโกปีส่วนอันว่าโจจะรำปูเท่าเขาอำนาจกามตัณหาได้ยินนางอามินตาลองหายโอดบ่ได้จึงถามโดยกรรมดีว่าโดลาจอมลักแก่ปีหอยเจ้าน้องไทยให้สันใดจะมีกาว่ากูไปถูกไม่เลี่ยมหรือว่ากูจักไปนาถูกจกนาแมงปูกูจักไปใครโลจริงจะถามว่านางงามพี่อยากเข้ากูจักบอกกูพี่แดดตึกนางงามมิตาจึงจากกับลำเทาว่าเมียลำดุ่มตั้งลายมาจากกรรมอย่าเป็นกรรมคำราบตนกูดูลาตันรำตั้งแต่นี้ไปนากูดึงบ่ไปตาน้ำเมียรำตั้งหลายมาหยาดยายแวดหอมตากูนางในเมื่อกลางต่างตาน้ำเมื่อมึงพรำเท่าไปเดิงคำจะลาดีจะเพ้ยนาดีจะป้อยได้มาเป็นผัวบ่สมตัวสักกะเป็นขี้เสียนขี้ขากตั้งตัวเขาตั้งลายพ่องก็ไข่หัวพ่องก็ตบมือโห่ร้องพ่องก็กำค้อนแกว่งไปมาเสียงเสียงสาสานันกองในเตต้องดอนสายและนาโจจับลำมาเก่าว่ามาเมตังอากาลำบังมาเมโดลานางอามิตาปันนานางอย่าได้กะตามกำนากำอันใดจูงอย่าได้ไปตักน้ำนางเต้าทาอาบอยู่ในเฮือนกูพี่จักไปตักน้ำมาเฮือนางอาบกูปีจะอุปถากจุคำเจ้าตึงวันโดลานางอามิตานางอย่าได้เกียรติจะสมเสียดในใจนางอามิตาจึงตอบรำว่าดุกลาปลามใจคนใดเป็นผัวไปตักน้ำมาเฮือเมียอาบหาบน้ำมาเฮือเมียกินข้าบ่เคยได้ยินสักเตืออยู่ในข่าวว่าเฮือนอ่านนั้นพิว่าเฮือหามายังข้าช่วยใจเนี่ยยิงใจดังอันจาบ่อันกูนางจะปิกไปสู่เฮือนพ่อเฮือนแม่แห่งเก่าแห่งนางและนาอามิตาปันนา
จึงกล่าวกาธรรมว่าเอหินเตหังขามานิยังดุลาปลามถอยข้าน้อยได้ยินมาจงออกมานี่กูจักจี้ให้แก่มึงพรามคนตั้งหลายเล่าไว้กูหากได้ยินมาว่ามีพญาชนใจกว้างตั้งใจสร้างโพธิญาณได้หืดตานจ้างเผือกเจ้าเมืองเยือกครับนี่ไปบวชเป็นละสีในป่าไม้ตีจิมไก่เข้าบงโกดมึงจุงอดไปขอยังสอบอลูกมาเหอใดเอามาเป็นข้าใจช่วยการสองกลุ่มมันชื่อว่าจันเลและกันหากาปาปิตาตนปอดที่นั้นหนอโปนทิญาณจักพื้นตานแก่มึงจะและนาโจจะปุกพามจึงกล่าวว่าโดลานาเมตตาเฮ้ยกูปีก็มาเท่าแกนับหลังก็พอจะดีหักหนต่างก็ไก่ตามันก็บ่ใสมืดมัวหัวก็มาปั่นหวั่นไหวหูบ่ได้ยินอันใดยินแจงแข้งขาก็บ่ดีจักเป็นจักเขียวและม่วงจ้างมือสองข้างก็มามุยจุวันยามหนตางอันจักไปสู่วงกฏไก่เลี้ยวโลดนับว่าได้60โยชน์นับว่าได้เป็นว่า980,000ว่ากึดยากนักหนาเป็นดินหินผาด้อยกว้างที่อยู่และจางเสือเป็นลานจานสีจางแค่นอนฟังแต่หนต่างกูปีก็กึดยากโดลาเจ้าน้องน่านใจน้องอย่าได้ร้องไห้เห่อแสบไม่ในใจแม่นเป็นฉันใดน้องละนางอยากกล่าวกำยออันแสบตอนแต่งใจเดชเตออมิตตาปันนาจึงกล่าวเป็นการทาวาอัตตมาทางปะการเส้นโตสัทธาอาหาตะโตโสมลมันนิญาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายในกาละเมื่อนางบินตาตามปันนางเก่ากะทานดังอันจูจะปุพามก็รีบดังดาแปงยังนะห่อเฮือนฮือเป็นหยาดยาวเลือนที่ลุที่ได้อาคำก็เฮือต่ำที่สูงก็เฮือแปงเฮือดีมีฟ้าอันพวกพังมีเสาก็ต่างกามีฝาก็พวกย่อยเมียนนะเมียมันก็ก้อยหุงเขาจูข้ามเจ้าแรงไงปุพามแขวงคงควายแปงอยู่ยังปะตูเฮือนฮือแตบตับหับไว้ดีบ่ฮือผู้อยู่ไปนอกลักจกใดพรามก็ถือเอาผ้าและควานเข้าไปสู่ดงดานป่าไม้แลนเจาะไสหาโลมากองตามที่นางนอนแล้วกาดแก้วเอาไหอันแตกวาบไปสู่ตาน้ำหากตักเอามาเต็มภาชนะจุแห่งใสหับตับเฟืองให้เล็กไฟและบอกเข็มก็บอกไว้ตังบอกไม่สีฟ้านเอาไว้เหือบัวละมวนปั้มเพลงจุอ่านพระมันก็ด่างดาไว้หลายอันหลายอย่างตามอันจ้างจุประการพระมันก็จะขะคอยสร้างเมียหนุ่มน้อยอาบิตตาก้อยขะยุยขะยายแล้วเล่าพรำเท่าก็จึงสุกเกิดนางควายแล้วสบายโถงอันใหญ่สะปะว่าของกินใส่ปอเต็ม
แม่นักหน้าเปาเอ็นจักปากเปียวเขินห่างเขียวปุ่นกลัวพรำเมามัวบับใบเมียด่าจะใจจำไปมันก็อะไรบ่สว่างได้แต่ล่างไปมาแล้วเวียนป่าตากินาเสิงนางอาเมตตาสามลอบไว้นบนอบอำลาเกิดโมหาวิปโยคร้องให้วังบกนี่ไปละนางใส่ใจร้องให้ยะกังไกกะลงไหลสร้างนางจอมใจเมียมิ่งพร้อมตุกสิ่งนานาปิยะเวงตานาจะใจยะร้องให้ก็หนีลงเฮือนไปว่านั่นแหละนาปีกำเวนโดนลาปีกูต่างลายอันว่าพรามขี่ไล่เมียมันใจจำไปมันอะไรกามมาละเท่าอำนาจแห่งตันหาถือเอาไม้เต้าตั้งผงห่อเข้าเครื่องปูจาไฟเข้าไปสะเวยตุกยากในหนทางฟากฟ้ากิริป่าไม้เปื้อเสาะใสสะแวงหาเอายังข้ายิงใจมาไว้เป็นข้าใจปั้มเรือนตนมันก็ลงเข้าโจถึงเมืองเกียวกูสิวิลาศเป็นเจ้าเมือง4 ปีเจ้าปุรีมนมาจูบดุมกันม้อนบูลำเท่าปู่จริงจะทำบัดดุลใจลำหนุ่มเนาพระเวสสันดาละเจ้าเวสสันดรอยู่ดงดอนด่านดาวโคงเขตเต้าแดนใดข้าจงใจกืดขอดไข่หันเจ้ายอดองค์คำสร้างปาละมีธรรมเจนแลคนทั้งหลายมวลมาจึงออกปากจากคันไขว่าตนบุญใสเวสสันดรเจ้าอันสู่เท่าปามาเบียนคอจ้าใจจ้างเพื่อบ่ไว้ก็เตตานเจ้าเมืองละลานเกียรติเต้าขับหนีจากดาว4 ปีเอาลูกเมียหนีไปสู่ไปอยู่วงกฏกินลีสูบดีสักอยากยะหืนเจ้าลาดกูนีย้ำนั้นคนต่างลายถือไม้ค้อนลาขับไล่ตอนบุบตีเท่าตาจีใจบาปเก่ากำหยาบนานนาเท่าพลังใจบาปเทวดาหากบันดลใจหนีเข้าไปเมืองศรีวิลาศไปลอดประตูป่าไม้หิมมาปานลำดับผลต่างก็มีในกาละนั่นแหละนาในขณะยามนั้นนาพรามเจตบุตรนาเลี้ยงมา32 ตัวเล็งหันพรำเท่าหมาก็มาหอมนาล้อมพาเห่าพำเท่าจุกนาคืนวานโสโจติโกบลำบันนิยาพัมมนากามาคิทันดินาอาขันตังปฏิเสวันเนวาลามิกะกิเนดังนี้ข้าพระเจ้าว่าภิกขเวโดลาภิกขุทั้งหลายพระเวสสันดรอยู่หนใดพรามโจโจก็ถือไม้เต้าเข้าไปสู่ในดงยามนั้นพรามเจตบุตรอันเป็นนายพระตูหักษาป่าไม้มีมาได้32 ตัวมาตั้งหลายก็เอากันมาแวดล้อมเลยไล่หอมเห่าเท่ากวาดล้อมเก่ากลัวตายเพื่อมาตั้งหลายอันเลี้ยงไว้32เลยไล่ลวกบกหน้าบกหลังตัวหนึ่งชื่อว่าหมาผู้เกี่ยวหางกิดมันติดบกหน้าเป็นหมากาแกว่นเกยครบตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตูตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตาบตัวหนึ่งชื่อว่าผู้แดงหยาบหากินต
ตัวหนึ่งชื่อว่าปูตามวยปุกห่างคอยข้างไปตัวป่าเสียงตัวละลอยที่ตัวหนึ่งชื่อว่าไอหูลีหางดอกตัวหนึ่งชื่อว่าปูตอกมันจ้างซอกในล้อมหันหน้าสัตว์มาไล่ย่อมไล่เข้าไก่เป๋าเปิบเอาตัวหนึ่งชื่อว่าดาวสาเดชตัวหนึ่งชื่อว่าผู้นายยางห่างการมันหุมจ้างนายจอมลอยตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ดำมอยมาเก่ามันจ้างเห่าหาแลนตัวหนึ่งชื่อว่าผู้เป็นดำมนบุกเก้าหวกลุลามตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ห่างงอดพับจะจอดปักกาตัวหนึ่งชื่อว่าตามลามาใหญ่เท่าแล้วไล่ไปลอยแรงตัวหนึ่งชื่อว่าผู้แปลงม้าเห่าตัวหนึ่งชื่อว่าผู้เป่าไก่ใจกัดตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ปัดใจซอยหอยขอนางเป็นหมาล้ำล่างหน่อยหันพรำเท่าแล้วก็ไล่ลวกไว้หน้าเขาไก่เปิบเปล่าเอาตัวหนึ่งชื่อว่าผู้กอดหัวแวนตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตาเหลวแม่นเก่าเกลือย่อมไหลเนื้อติดไก่หันอันใดก็คบกาบกันกาบใดแล้วบ่สวะบ่วางเอาผ้าง้างกลางจึงจับออกได้ตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตอบทับกวางหูมันนาสียับนาย่อยกันบ่ปล่อยกะเล่นไหลเนื้อแก่นตันใจตัวหนึ่งชื่อว่าอีใจว่าหันอันใดก็คบหยาบเล่นกาบยำเดียวตัวหนึ่งชื่อว่าไอซับเชียวจึงเล่นแก่นลูกหอยนาก้อยหูตาเจ้ามันเรียกตัวหนึ่งชื่อว่าไอขาเล็กตีนเต้าหากเป็นมาเก่าเท่าเกิดมาเล่งมากกลางก้อยแมนใจโลแก่นหนต่างหันวะอย่างสับปลายแจ็คคบนากาบแตกนาตกย่อยตัวหนึ่งชื่อว่าอีดำมอยมนมอเป็นหมาห่อแต่หลังมาตัวหนึ่งชื่อว่ามานีห้างการหันหมูมานและเมงก็ไหลเลงหลังหยาบเท่ามาเกิดมาเล่งมักกากอยแม่นใจโดแก่นหนตางตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขาลานแข่งเต้าเป็นมาเท่าถอยลอยแรงเจ้ามันหักมันแปลงเลี้ยงไว้กับหัวคันใดหันอันใดบอกไว้กำนากันนากาบใดบอกวางตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ขังยางมาเก่าเป็นหมาหักเต้าเสมอใจหันอันใดบ่เป่าตีนมันเห่าหาแลนหน้าตามันแงนหาหางเพิงหางหอกหูมันก็ฟังเจ้ามันเลียว่าโอ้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 มาเนอตัวหนึ่งชื่อว่าผู้ตับงูหมาหมนตัวหนึ่งชื่อว่านาก้นหางกิดหันอันใดยอมไล่ติดเลยไล่หันเข้ามาไกลก็กันกาบเฮือตายตัวหนึ่งชื่อว่าแสนตาโวงไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าสายฟ้าฟาดตอนลันนีหมู่มาไป32 ตัวมาลุมเห่าพรำเท่าผู้พำนั้นเรามันก็กลัวตายขายย่อยขายใหญ่คืนต้นไม้แห้งไปขึ้นต้นลมแรงไปจับใส่กิ่งแห้งนะแล้วก็ตกลงมาวันนั้นเราพรำเท่าจังไรปับใบ
มันก็มาว่าของอันใดกูมีไว้ก็ตกไปกูอันปัญญังและนาเจตพุทโตอันว่าพรามเจตบุตรเป็นมากะลุทะกะผู้ใหญ่อันตั้งนาแปลงใจหือหักษายังประตูตะวันลาป่าไม่ได้ยินเสียงไห้แห่งปุพามเตวะนะเจตบุตรจริงล้นเข้าไก่ตาสะใจยะนาดูจะลิงใจข้าหนึ่งว่ามากุนี้เฮาอาสังลอยว่าปะบีเท่าแต่กลางเถื่อนทำดงนาบอกอันหมาก็ปะพันใส่กวางฟันได้ปัดเถื่อนหลงโดนเถื่อนปากกวางบัดนี้จะว่าจ้างก็บ่ใจก็มาเกาะกิ่งไม้อยู่ตั้งบนจะว่านกเก้าก็เหมือนหงจะว่าลิงโดงก็บ่ใจจักว่าพี่ตามอยก็ยังมีหูดังเก่าจักว่าลิงเท่าก็บ่มีหางจักว่าเป็นกวางฟานก็ยังว่าขึ้นต้นไม้ใดจักว่าไก่เถื่อนก็บ่มีคนก็ว่าเป็นคนก็ยังมาเป็นลูกดูผางลายยิ่งนักพอบ่เป็นตีหักลอยว่าเป็นผีปีศาจมันไข่ใดไข่อยากจมดงดอยจึงจักเตียวหนตั้งก่อยมาหลอดจักยับตอดเอามาหือมากินจาเลนาตาพรามนาปุเทามันก็กลัวตายพรามเจตบุตรก็มายกขึ้นสายน้ำไม่ด่าจักยิงพรามเทาว่านั่นเราแหละนาผู้พามนี่มา32ตัวขึ้นบนต้นไม้พี่น้องทั้งหลายขึ้นไปบนต้นลมแรงกิ่งแห้งมีบ่เกาะไปเกาะกิ่งตายกิ่งเบลเล่นหักน้องแควะเอาครับตกลงมาทีนี้มาก็แวดก็ล้อมผู้พามขึ้นทำไมขึ้นไปดังบนทำไมพานเจดวุฒิประหารโอ้แมงไอ้อย่างนี้อยู่ดังบนจะว่ากวางว่าฟานอย่างขึ้นต้นไม้ได้โอ้บะใจจะว่าลิงก็บะใจจะว่าแมงอย่างขึ้นดังบนขึ้นหน้าไม้ล่ะจะยิงแล้วพามเจดวุฒิกลัวตายอย่ายิงมาทางนี้โบราณพูดว่าข้าทหารข้าขุนพลแต่เพื่อนว่าข้าทูตราชสารมันกลัวตายมโหยยะจังใดขึ้นไปขึ้นมาอย่างใดหาวิธีเอาตัวรอดพานเจดบุตรจะยิงแล้วหรอกมึงตายวันนี้กูจะเฮือมากูกินพามเจดบุตรจะยิงกูพามขึ้นไปขึ้นมาความไปความมาหน้าบนเหลือบอกเกลืออยู่อันกำยึงขึ้นทางบนสวยดังขลักนี่พานเจดบุตรสงสัยไอ้อย่างอ่ะนี่คือพระราชสารสวยดังขลักพระราชสารของพระเจ้ากรุงธนชัยไม่เดี๋ยวนี้ข้านี้เป็นคนใจเป็นราชทูตเปิ้นเฮมานิมนต์พระเวสสันดรปิกเข้าบ้านเข้าเมืองพานเจดบุตรก็ฟังนึกว่าเป็นพระราชสารแต่ผู้พามมันก็สวยแล้วมันเป็นเกลือเม็ดจ้ะดังขลักอยู่ในกระบอกกันโอ้ผู้พามเจดบุตรชื่อกำอู้ของชูชกผู้พามถ้าเป็นราชทูตแต่ก็เจิญท่านราชทูตพราหมณ์ราชทูตลงมาก่อนไม่จะได้ปรึกษาหารือกันเข้าวงกฏกีรีจะได้เดินทางไปเจิญพระเวสสันดรพี่เข้าบ้านเข้าเมืองเราเนาะผู้พามมันก็กลัวตายปะลงเตื้อไม่เป็นจะได้ปะลงได้เพราะเนาะถึงดำถึงแดงถึงโก้งรอให้เป็นมุกเป็นหมู่อันขอพานเจดบุตรมัดมาก่อนเอาหมาไปมัดก่อนเดี๋ยวมันจะมาครบพานเจดบุตรก็เอาหมาไปมัดตัว
ทวนหนึ่งมัตติเก่าไม่กาสลองตัวทวนสองมัตติเก้าไม่ว่าคำตัวทวนสามมัตติเก้าไม่กี่ตัวทวนสี่มัตติเก้าไม่กาตัวทวนห้ามัตติเก่าไม่หกตัวทวนหกมัตติเก่าไม่ภาคแปดตัวทวนเจ็ดมัตติเก่าไม่กาแก่ตัวทวนแปดมัตติเก่าไม่เป่าตัวทวนเก่ามัตติเก่าไม่เสด็จตัวทวน11 12 13วันนี้วันค่ำกุมกับมัดมาเนื้อเฮาแล้วก็เจิญมาจูโจกลำนั้นเราลงจากงาไม้เก่าหนอเดินลงมาเข้าของอันใดนาอันที่จักเฮอพรามปาลาเดินต่างเข้าไปสู่ยังเวสันตาละตนนั้นก็มีหันและนาหือของฝากอันเป็นที่ปึงใจคือว่าน้ำพึงกับตังจินขาทลายสุขแห่งอันเป็นของกินกับเขาใต้เขาทงกินในดงไปนาแก่ปรำปัลลาวันนั้นเราพระยาเจ้าเวสันตาละหือยังหิตาสุเกญาโจคนขอตั้งไหลอยู่สร้างสมณธรรมอันอาสไลในอาสโลมโปติใดผู้ข้าหลานก็หากจักบอกยังผาเตเขตอาสลงโปดแก่พรามบ่อยาจะและนาจูจากะปัปปังนี่ที่ตั้งขีญาสังวันนาวิเศษจ่าห้องเหตุยังจูโจกยังไปนะพระลิใหญ่บ่อน้อยบัดนี้ตุเจ้าสันตนเป่าก็พอเหือไหลไข่ย้อยและนาอันผาดาโดยกะทานับว่าได้79 บาทประกาศาก็บางโกมสมเลสเดชอันธรรมยังสาธุกาลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุศรัทธาทั้งหลายได้สดับรับฟังยังจุจักะกันทวนห้าในเมตตาธรรมของท่านพระครูโสพลจริยาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลต้นเป่าสันต้นเป่านะครับเมตตาเทศนาจบลงม่วนนันสันเล่านักแก่เนื้อศรัทธาเพิ่นว่าจะไปตานของเหี่ยวของแห้งน่ะจังได้ผัวเท่าเหมือนอมิตตานะครับครับตานดอกไม้แห้งก็ดีอาหารที่บ่ได้อุ่นก็ดีทั้งตะวาอันนี้อูจ่าคือฟังบ่ได้เนอะพี่น้องสันทรายหลวงนี่สุดยอดอะนั่งหิ่งไฟหม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ฮั่นประเด็นนี้ครับก๋วยเตี๋ยวติ๊บครับสำหรับการนี้คุณแม่คุณสุปราณีตะการคุณจัญญาวงจัดคุณสุมาลีชัยอิสระเสรีเป็นเจ้าภาพเก่าเนอะคุณแม่ไปได้ตานไม้ดอกไม้แห้งไม้เหี่ยวอย่างเนาะนะครับได้ตานของสดๆงามๆดีๆจะได้ผัวบ่ได้ผัวเท่าเหมือนนางอมิตตาเข้านอบน้อมปูจาสังฆทานยังการเทศการธรรมกันจุจกโอ้ท่านเจ้าเสียงม่วนเสียงดังก้องกังวานนะครับทั้ง3ท่านนะครับเข้าประเคนนะครับคุณสุปราณีตะการคุณจัญญาวงจักคุณสุมาลีชัยอิสระเสรีทั้ง3ท่านสาธุเอาปอนเนอ
ยะถาวาลิวะหาปุราภริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิภเมวะสมินจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเจโตปนิธากัมมักกัมภาทนามูลสัทธามีโดยพระการฉันใดดาอันก็ดีสมินฉันตุจุงจะปันอุดมสมสารบุธิไปจุเยื่องจุปะการนั้นจุงจะมีอายุวันนะสุขะภระอติจไรอยู่ก็เฮมีใจไปก็เฮมีโจมีลาปะเปมานะข้าศึกสัตรูสัพพะอุปัฏฐวะกังวลอนทลายต่างหลายอย่าได้กาดได้กาอยู่ดีมีสุขกำจูยังวัดวาศาสนาแห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าไปเสี่ยงจีระทิฏฐิการยืนยาวนานใจนั้นจุงจักมีใจญาตุพระวังใจญะมังกลังใจญะโสถีพระวันตุโวจัตตาโลธรรมวทันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุนิจจังวัฏฏานิพพานังสุขังวัฏฏานิพพานังสาลังวัฏฏานิพพานังนิพพานังปรมังสุขังกล่าวในนามของคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดสันทรายหลวงน้อมกราบบารมีธรรมของท่านเจ้าพระครูโสพลจริยาภิรัตน์เจ้าคณะตำบลสันต้นเป่าเมตตาเทศนาธรรมกันจุจกะจบลงเจ้าศรัทธาตั้งแต่อานิสงส์นะครับตั้งแต่อานิสงส์เวสสันดรมีคุณแม่ศรีพรทรัพย์ขำตัสปรคุณยายบุญมีญาณะนางสาวกมลทิพย์ชัยอิสระเสรีการนิมปานคุณป้าละเอียดละหงสันตานาขันคุณแม่ครูพวงเพชรโตคุณมุกดาอินสมวรรณประเวศคุณแม่ครูเปรมจิตยศสุคุณเกษมระหงจุจักกะจุจกจบไปนี้คุณสุปราณีตะการคุณจัญญาวงจักคุณสุมาลีอิสระเสรีเต้าที่ประกาศมงคลนามมานี้เข้ารับของที่ระลึกจากท่านพระครูเนอท่านพระครูว่าเตดไปหลายกันกุกันจะฮือของที่ระลึกเอาหีบเงินหีบทองฮือเนอนี่นะโอ้โหสุดยอดร่ำรวยสมกับประเพณีตั้งธรรมหลวงนะครับตั้งธรรมหลวงมหาลาโภมหาโจกมหาลาภสาธุอนุโมทนากับบุญบารมีของเจ้าศรัทธาจุพลเนอะอยู่ด้วยกันเนี่ยฟังเอาจนครบ13 กันนะครับมาแจ้ของตัวเก่าแล้วจะปิกมาได้เนอะครับบอกครบ13มาได้ไปเกิดห่วมพระศรีอริยเมตไตรคือครบ13 กันนะครับต่อไปจะเป็นการทวน6นี่จุลปนนะครับการทวน5จุจักกะจุจกการทวน6นี่จุลปนจุละแปลว่าน้อยพนะนี่แปลว่าป่าน้อยนะครับศรัทธาทั้งหลายก็ถ้าจะเปลี่ยนอิริยาบถไปยืดเส้นยืดสายก็ได้อยู่กลางควงวัดฟังก็ได้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านใส่ซองว่าเนอะกันใดม่วนจะเติมกันไหนหรือว่ากันใดเป็นกันเจ้าภาพกันทวน6นะครับจุจก
จุจกะคุณสุปราณีเดี๋ยวเนี่ยจุลปนคุณอารีรัตน์สุกเกษมคุณรัตดาอุทลาเจิญเนอขึ้นมาบนวิหารหลวงนะครับ จะได้เข้าสู่โขงชะตาสืบชะตาไปที่เกิดปีอันนี้ใจเป่ายีเมาสีไส้นะครับปีสีนะครับปีไส้ปีอันนี้เป็นปีงูน้อยนะครับคุณอารีรัตน์คุณสุกเกษมคุณรัตดาอุทลานะครับเข้าสู่โขงชะตาเนอบัดนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนากันจุลปนนะครับปีมะเสงท่านเจ้าพระบดิกาวรัญยูอรินชโยเลขานุการประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสันทรายหลวงเลขาของท่านพระครูสังฆรักษ์แน่นอนพระครูสังฆธรรมนุมใจกล้าไม่ได้เป็นก็ เป็นตู้เช่าหลวงมาได้ จะได้ขึ้นธรรมาสและเนอศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายจะได้ฟังพระธรรมเทศนากันต่อไปกันตะกี้นี้ทราบซึ้งดวงใจแล้วปุพามจูชกถูกเมียพามมันนีตั้งหลายด่าที่ต้าน้ำครับจะมือปุพามไปเสาะฆ่าใจไปขอเอาจารีกันหาลูกพระเวสสันดรกำลังหลงเข้าป่าไม้เดือบจะตายจะโดนปุพานเจตบุตรหญิงแต่มันก็มีชาวนะปัญญาอยู่คนไปคนมาได้บอกเกือกำเยิงขึ้นฟั่งเตื้อยุดไว้เนาะจะไปยิงเนอะนี่คือราชทูตจะนำเอาพระราชสารไปนิมนต์พญาเวสสันดรพนางมาทีจารีกันหาปิกเข้าบ้านเข้าเมืองถ้าสู่ยิงสู่จะขอปุตเนยนะครับก่อนนี้เป็นเล่กลของปุพันชูโจกนี่มันก็มีปัญญาเหมือนกันเนอะอันมันบางงามมันนะครับต่อไปตั้งอกตั้งใจเนอพี่น้องศรัทธาที่อยู่ตั้งบ้านฟังไลฟ์สดจากสถานีของวัดเฮานี้104.5 รับวัดฝ่ายหินนะครับได้ถ่ายทอดสดไปก็หอมซองไว้บ้านนะก้อยมาหาวัดสันทรายหลวงมาหอมมาลุนด้วยกันได้เนอะเอาเป็นอย่างนะครับโยจังกังนิทิตังสุเสียงไปบ่เสบาดนี้ก็มาถึงห้องเหตุจุลปนใจมาลำไพรสนที่ถอยมากโดยหมู่นกน้อยลาบินบนสะสนต้อมดอกเท่าเว้าตอบเป็นกำนกเอียงคำและแขกเต่านกกู่เก้าและยางเฟยป่าหิมปาเลยก็มามีอีกกองโดยเสียงนกร้องจืนจมเจยเจตบุตรเลยผู้ใจหานเกียรกาจีไปตั้งนาบอกคนต่างจิกเอาธงพามมาใส่น้ำเพิงใหม่และขาดทลายจิ้งกฎหมายจี้บอกคือเท่าหัวงอกเนไปกาถาสายบ่อเศร้าสา
บาทเต้าหนอปาเลขอนิมนต์ตนจีองค์อาจขึ้นนั่งธรรมาสแก้วแล้วเทศนาธรรมอนุกรรมปิมังปัจจังอาลาธนังกะโลมาไม่ตั้งพองฟูงเป็นดอกมีขังคอกมักคาสูงไก่ตาสุดพอเหมือนดังไปจ่อไปตุงนั้นละพัมเฮยมีตังไม้เฟืองงามลมแล้วจำลูกย้อยกาญาย้อยน้อยหอมเพชรเกศนาหอมอ่อนหอมจะจอนเปิงใจไม้ตั้งหลายฟูงนั้นลำเลิศเป็นต้นเกิดแก้มดวงมีตั้งไม้สำโลงและไม้ตะแบกอ้อยจ้างแจกใบบางมีจิมข้างหนต่างตีนานตันพามไปหลอดหันก็จักได้หันดอกอัญชันเหลืองตัวคือไม้หมากงัวน้ำนาไม้หมากนาวน้ำน้อยไม้พลอยซอยผิวแดงเครือเก่าแฝงตีถอยไม้หมกน้อยดอกแก้มบายโกดซอใสแก้มกีบตาคันรีบบางงามแค่ฝอยล้ำใบตีก็มีใกล้อาสะลมละพัมเฮยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังเจตาปุตโตพระมะรังโพเจตวาปาเถยยัสสัทธายาตัทธามัตุโนตุมภะเวเจวะปะกะมิคาสัตถิจะทัตตวามัคเคทะเปตวาทักกินาหัตถังอุปิคิปิอุคิปิตัววัสโนกาสังอาจิขันโตอาหาลำดับธรรมมัตเตสนามาลอดถึงกันยอดจุลละปนปางเมื่อพรำไพรสนชื่อเจตปูใจงามยังหูจุจักะพรามผู้เฒ่าได้กินยังเข้าน้ำและอาหารแล้วเอาน้ำพึ่งหวานพงใหม่ใส่บอกไม้ดาดางจีนขากวางสุกแห้งใส่ธงแท่งปั่นพรามเจตปูใจงามบ่เศร้าจักบอกที่อยู่นอกพระพระเจ้าบุญนาก็ยกมือขวาบอกจี้หูที่ต่างไปจริงจากใครโอกาสเป็นบทบาทคาถาว่าเอสะเสโลมหาพระเมปะพะโตกัตถะมาตะโนดังนี้เป็นต้นว่าดุลาพรามเท่าอันว่าตนเต้าเจ้าบุญกวางปั้มเป็นสร้างป่าละมีในคีรีกวางใหญ่มีชื่อไว้ว่าคันธมาตนะเลิศแล้วอันประดับด้วยแก้วและหินผาเต้าบุญนายศโยถือพระหนวดเป็นจีกับปุตตาปุตตีและเมียตนกลางไพศาลป่าไม้กันพราม
ไปไกลจักหันตะตั้นจุงภายพันเตียวกว่าดันตามป่าดงควางไปตามต่างนี่เตอพรามเฮยดูลาพาไม้ดังลายมีมากตั้งต้นหากใหญ่พ่องมีลำใสสะอาดเป็นดังอากาศกลางหาวดังมีดาวแวดล้อมพ่องมีกิ่งก้านก้อมกว้างใหญ่สกุลนาไฟมาตอมพ่องมีดอกหอมหลายแหล่ส่งกลิ่นแผ่ไปไกลไม้ดงไพรปากกว้างมีมากอ้างเหลือหลายสักเขียนยายหยาดถ้อยมีบ่อน้อยยุงยางไม้หูกวางเป็นจ้อไม้สะข้อเรียงลายดูดอกอันลายเป็นหมู่ตั้งตนอยู่หิมเหวมีใบเขียวกิ่งกอมลดปั่นน้อมไปมาดังมานะวาหนุ่มเนาดูดกินเหล้าเสียงใสนั่นละนาพามเฮยเอเตสกุลนาอันว่านกต่างลายมีมากโพละดงหาคันคานเร็วละหานอยู่เป็นกู้นกเก้าอยู่เป็นจุมนกน้อยลุมล้องเศร้าในดันดาวอรัญญานกปะตาและกาป่าเสาะสอดล่าสะสนพ่องบินบนเป็นหมู่ล้องก้องอยู่เสียงใสตั้งตีไก่และไก่อันเนื้อหมู่ไม้ลูกคาถึงยามมาส่งล้องเสียงมีก้องดงดานห้องเสียงหวานใจจ้าอันดังแต่เสียงติบแห่งนางฟ้าบนสวรรค์ชื่อนันทวันผ่องแผ้วอันงามเลิศแล้วปอดตานั้นละนาพามเฮยพระเมดุลาตั้นพรามอันว่าพระเวสสันดรแก่นไทยอยู่ป่าไม้วงโกฏขันติอติทุกคำเจ้าผิวบอดเศร้าใสงามการตันพรามไปรอดสู่หันจักหันเต้าอยู่ป่าวนากับนางบุญนาราชเทวีกับเจ้าจาลีและกันหาอันเป็นปุตตาตันตาวกลางด่านดาวดงไพรถือสินใสวิเศษทะลงเป็ดละสีถือคอดียาวเยินหมวดมันหมวดผมเก้าจื่นเป็นจะดานุ่งเสือนุ่งหนังเสือหนาหยะยุนนอนเหนือฝุ่นดินทรายละนาพรามเฮยดูลาพรามปุถาวตั้นจุงเข้าใจปันโปกกะโคโคกะละนีอันประเสริฐดอกบัวเกิดแถมอุบลจักกลท่านสนกีบการมีดอกปานและบัวเครืออันหล่นตกเหนือพักบุงลดกลิ่นฟุ้งหอมไก่ตะลบไปไหลซ้ำเกิดเป็นน้ำหอมหวนดูจันดูเจียงคานใจจ้าเหมือนโบกกะละนีฝากฟ้าสวรรค์นั่นแลอาโถปการหนึ่งอันว่าลดคันธาดอกไม้มีจิมใกล้ศาลาลมพัดมาตูกสลอนลดเล่าล้อมดอกเมามัวอันนกทะเว้ามวนหมู่ร้องแล้วบินสู่ไปมาในตีไก่ก็หากดูไก่เหนือกิ่งใบนั้นหากดูงามมีไก่อารามเหลือแหล่ละไหลออกมาแต่เงาบัวโลดหวานนัวเงาใหญ่หวานแต่ใจพอดี
ก็เกิดมีในโบคละนีที่นั้นเหตุดังอันจริงได้ชื่อว่าโบคละนีนั้นแลดูลาพรามผู้เฒ่ากูจักเล่าที่อยู่เจ้าอุดมคืออาสะลมบทเจ้าจ้างอันอยู่ปากกว้างพระนาเลียงไหลไปทุกสะลอกแล้วแดนดาวดอกของหินมะวันลดปันพันไปมาบอดไล่มาตั้งมาแต่ไปใต้ทักขินาปัดไปหนปัดชิมมาใสส่องปัดขึ้นล่องตามต่างละนาประการหนึ่งมากขจับลูกใหญ่งามทวนใจปอดีบังเกิดมีวิไลสำใหญ่น้อยพร่ำมีมาละสาลิญาเข้าสาดีเม็ดมันมีหอมยิ่งเข้านั้นสิ่งควรบานเขาเกิดบานเป็นหมู่ตั้งต้นอยู่ในโปกะละนีหมู่ป่าฝามีและเต่าน้ำงูเงือกถ้ำและมังกรปูหอยนอนริมฝั่งนาคน้ำกั้งในวางป่าดุกป่ากังมีมาป่านั้นหากยินดีเงี่ยงมันมีปิดมากเต้นทะภาคในวางมันมีตังป่าตะเพียนและป่าขาดตื่นเต้นล่ายินดีก็เกิดมีในสาที่นั้นแลต่างวะนางอันว่าป่าที่นั้นหอมสนิทอันสมฤทธีด้วยกิ่งไม้และใบไม้เตรียมย่อมได้ยินดีขันทะมีหอมหืนเป็นตีจื่นเอาใจภูมิมะลาอันว่าเพิ่งดงไพรและแมงปูปีนเข้าสู่ดอกดวงหอมวนไปตอมพับรอดบินแล้วสอดไปมาสกุลนานกต่างลายมวลมากมีหลายหลากหลายประการร้องเสียงคานขับมวลมาพร้อมส่วนศาลาเหตุเกิดมาสองคาบอันเกิดมาจากต้องสกุลนาและเกิดมาจากไข่ตัวน้อยใหญ่เสมอกันมันมีวันนาหลายหลากอันพรามหากจักผันมาแล้วก็ปากันมาเกิดก้องส่งเสียงร้องซึ่งกันโมทันตีก็จมจื่นยินดีสะสู่กับนกกู้มีอันตัวเมียก็มีละพรามเฮยเจตปุตโตอันว่าพรามเจตปุตผู้ฉลาดอันเต้าเจตราชเมืองขวางหากปงวางตั้งไว้รักษาประตูป่าไม้หิมมะวันก็กล่าวพันธนาคาถาว่าดังนี้ดูลาต้านพรามปูดเท่าอันว่านกนั้นเล่ามุงหัวตีเขายินดีจมจืนเขาก็ยื่นถวายปอนว่าข้าแต่พระเวสสันดรตนพรามเงาพระราชเจ้าจุงยินดีกับด้วยสองสีลูกเต่าและนางนอนเนาเมียตนอย่ามีกังวลโศกเศร้าทุกข้ำเจ้าอยู่ป่าบานาแดดเตอบานนกหมู่นั้นจึงได้ชื่อว่านันทิกาทุติญาสกุลนานกนานาลายสัพผู้ด้วนสองหมู่บินมาจับสาขากิ่งไม้ตีดาดาวจิมใกล้อาสะลงมาถวายบังคมขับวาย
พระบาทไทยธรรมิกะราศีข้าแด่พระบุญมีวิเศษตนหมวดเก้าเกตเป็นจีขอพระราศีเจืองเจ้าจงมีอายุเตียงเต้าตีขาโอใจปาวนาในเถื่อนอยู่เป็นเปื้อนจ้างและเสือสิงจุงลักเป่าปิงลูกแก้วต่างนางเลิศแล้วเตวีแดดเตอว่าอันนกหมู่นั้นจริงได้ชื่อว่าจีวปุตตาตติญะสกุณาส่วนนกต่างหลายม้วนหมู่ท่วนสามสู่บินมามีชื่อว่าปิญะปุตตาลองล่ำร้องเสียงมีก้องหินมาปานเขาก็มานมัสการตามโบราณใสสว่างเจียงจาจ้างถวายปอนบาข้าแด่พระภูธรเจ้าจ้างจุงเสพสร้างต่างบุญอย่าได้ทารุณและกำเกียรติอันจะส้มเสียใจจุงอยู่ในป่ากวางดงลีเป็นราศีอยู่ต่อเต้าตุกคำเจ้าอยู่กัดตำเปียนว่าอันเหตุดังอันจริงใดชื่อว่าจีวปุตตาปิยาจิโนจตุทัสสะจตุทัสสกุณาส่วนนกตั้งหลายพร่ำพร้อมทวนสีน้อมถวายปอนว่าข้าแด่พระเวสสันดรตนไทยอันอยู่ในป่าหินมะวันกับด้วยจอมทันเจ้าจาดีและกันหาลูกเต่าตั้งนางหนอดเนามัดทีอันอยู่ดงลีป่าจ้างอันกลางป่ากว้างดงไพรเป็นราศีใสตนสวักสวาดกินลูกไม้ฝาดหัวมันเป็นคนฉันต่างเขาเปแก่พระราชเจ้าสองพระองค์ใส่ใจจงเสพสร้างอย่าได้ละมางกัดตำผลอย่ามีกังวลเดือดร้อนลำบากค่อนหัวใจมีหอละไทยจมจืนใบนบยืนเปลวไฟแดดเตอว่าอันนกหมู่นั้นจริงได้ชื่อว่าปิญะปุตตาปิญะวันตาสกุณาอันว่านกตั้งหลายสี่หมู่บินเข้าสู่ศาลาบินไปมาสอดทะหลับข้างร้องท่องจ้างปุนฟังเขาแป่งลังพร้อมพร่ำแทบข้างฝั่งน้ำปุกขอละนีก็มีหันละนาจำมาสีตั้นนุ่งหนังเสือลายสนทีนอนเหนือตีทอละนีมาขออัญจุลีนมัสการตามโบราณแต่เก้าตุกคำเจ้าหากเป็นวัดแห่งราศีนั่นแลอันวัดตีอยู่แห่งพระราศีตนแก่นไทยพรามเจตปุตบอกไว้ดีงามส่วนจูจักะพามบับบายมันได้ยินพรานป่าไม้บอกกล่าวจีบอกข่าวไปมันก็มีใจอันฉลาดอันพรามใบบาปจักพาสลายยังกำเปิงใจมันว่าดูลาพรามเจ้าใจต่ออันเจ้าใจหม้อลานกูส่วนว่าเข้าศัตรูก้อนใหญ่น้ำเพิงใหม่ลดบานอันนางนงคานอ่อนน้อยแต่งเป็นร้อยอันเรียบร้อยแก่ปีมาตั้งขนมแต่งแตกงานและเข้าก้อนบานจิตจอนเจียงจินเป็นของกินลำแห่งข้าเท่ากูจักเอาเจ้าอันอยู่ดงควางอันบอกหนทางแก่ปู่เท่ากูปู่รู้คุณเจ้าเหลือหลายละนาว่าอันต่ำสุดตัวพ
พราหมณ์เจตปุตได้ยินกำพราหมณ์กล่าวไว้รีบจะใจถามหามีวาจาตอบตานยังกำต่อกำจอบแก่ตั้นพราหมณ์ว่าตุมเหวะสัพพะสังโหตุดังนี้ศัตรูย่อมกินได้ก้อยแรงมาตั้งเข้าหนมบุญจาเข้าก้อนน้ำอ้อยบานจื่นจ้อยถนัดใจกูบ่เอาถงในตั้นใดเราจักไว้แก่ตั้นผู้เดียวอันจักเตียวไปหน้าเข้าสู่ป่าหนไม้และนาพรามเมดูลาตั้นพรามอะยังมักโคอันว่าต่างเตียวป่าไม้ปอไตได้คนเดียวกันจักเตียวเข้าสู่ที่เต้าอยู่เป็นจีเป็นหนต่างดีไปปันลอดเกี่ยวสนสอดขีดลีลายยินดีจริงบอกแม่นปู่จักออกปรากมาจากศาลาตั้นดาวพรากด่านดาวดงเขียวหนทางเส้นเดียวจื้อซื่อนักแลประการหนึ่งยังมีเจ้าละสีตนหนึ่งอยู่เสพสร้างอยู่กลางป่ากว้างดงดีชื่ออจุตตะระสีตนซักสาดฉันลูกไม้หมาดหัวมันเป็นของฉันตุกข้ำเจ้าบ่สุขเศร้าโศกากะตำเมตตาภายเผื่อศรัทธาเชื่อยินดีบวชเป็นจีเสพสร้างแฝงใส่อ้างตั้งเตียวผมบอกเขียวสักเส้นบ่ตื่นเต้นโมหามีตันตาพร่ำพร้อมเขี้ยวบ่ย้อมอันส่องแสงงามมีหัวติดตามไปด้วยฝุ่นบ่สามกลุ่มการใดทะลงสินใสวิโรธตั้นเข้าบวชสดใสด้วยใจเป็นพระองค์อาจหมวดเกล้าวาดเป็นจดาแล้วก็มานุ่งหนังเสือลายที่ทวนยาวยิ่งย้วนปอกบาสมาเตเสตินอนเหนือดินได้บ่มีศาสตร์ใบไม้ลาดเหนือดินสัทธายินจมจอบใบนบนอบกองไฟอันมีเปลวใสหลายดากนี้ก็หากเป็นวัดแห่งเจ้าระสีตั้งหลายละพร่ำเพยต้านพามจึงเข้าไปขะคดขะคาดที่อยู่เจ้าอาวาสองค์งามแล้วจุงถามตุกสรอกแดนดาวขอกอันมักกาส่วนอันว่าตาปะสาละสีตนนั้นใสจักบอกไว้แก่ตันจะละนาอิตังวัตตวาภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายมวลหมู่ทวนหน้าสัพพุอระหันตาส่วนอันว่าจูจักระพรามเท่าแก่จะเจือแต่วงพรามได้ยินกำงามอันพรามเจตปุตกล่าวไว้ที่อยู่พระเงาไทยกษัตริย์ธาปทักกินังกัตตวามันกลมกัตตำปัตตักศีลมันมีใจยินดีจมจื่นนบนบเนนบน้อมยืนอันจุดีอันว่าเจ้าอจุระตะระสีปุ้นกวางอยู่เสพสร้างแดนใดมันก็เข้าไปฐานะที่นั้นก็มีหันละนาจุลวะนะวันนะนานิทิตาขิญาอันกล่าวด้วยเหตุจุลปนอันปดาปดาด้วยคาถาว่าได้35ประกาถาก็บังคมสมเลสเดอันธรรมยังสาธุกาลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุ
จุลปนป่าน้อยกันทวนหกจบลงในเมตตาธรรมท่านอาจารย์พระบดีกาวรัญยูอรินชโยนะครับเมตตาเทศนาจบลงจากนี้ก็เชิญท่านเจ้าภาพเนอะจบธรรมพรุ่งนี้เราจะพัก1 ชั่วโมงนะครับเนอะจะเริ่มบ่ายโมงแถมใหม่นะครับจุลปนเจิญคุณอารีรัตน์สุกเกษมและคุณรัตดาอุทลาได้ประเคนเนอะนะครับคุณสมรักอันนี้รัตนาอุมามหาอุบาสิกาสมรักเลืองสุวรรณประเคนตัวเนอะอันนี้ได้ร่วมบุญกับผู้มีบุญมีบารมีเป็นนางวิสาขากับจัดมาเกิดนะครับมาสร้างบารมีอันเลิศล้วนเจียงคานณที่วัดสันทรายหลวงเฮาเนอเจิญประเคนเนอเจิญประเคนอารีรัตน์สุกเกษมคุณรัตดาอุทลาแล้วก็รัตนะมหาอุบาสิกาสมรักเลืองสุวรรณสาธุสาธุหับปอนแล้วก็พักชั่วโมง1 บ่ายโมงวันนะครับนะจะได้เริ่มหับปอนก่อนหยาดน้ำรับปอนก่อนปอนเนอยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาใจยสิทธิฐานังลาพังโสธีภคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุธีจะยัสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตะละโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุสาธุสาธุใจยมังกลังใจยมหาสุขังใจยมังกลังจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังหยุดพักกับบ่ายโมงจะเริ่มทำไมมหาปนนะครับกล่าวในนามของคณะสงฆ์คณะสัทธาวัดสันทรายหลวงขอกราบในเมตตาธรรมของท่านอาจารย์พระบดีกาวรัญยูอรินชโยเลขานุการประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสันทรายหลวงเมตตาเทศนาธรรมการสุดท้ายภาคมาตอนนี่ไม่ได้ครับเจ้าต่อไปจะเริ่มบุญเนอะบ่ายโมงเนอะตอนนี้ก็เดินไปกินข้าวติบน้ำติบพักผ่อนก็เนอะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ผู้จุคน
สมิง